มาเป็นเครื่องอบรมหล่อหลอมทางด้านจิตใจโอ้โลกใบนี้เราก็จะหาความสุขไม่ได้ในสมัยพุทธกาลนะญาติโยมนะในสมัยพุทธกาลคนที่ปฏิบัติธรรมคนศึกษาธรรมคนปฏิบัติธรรมในสมัยพุทธกาลเนี่ยในสมัยพุทธกาลคนปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่แบบไม่มีทุกข์นะคนปฏิบัติธรรมอยู่แบบไม่มีทุกข์คนปฏิบัติธรรมคือคนเจริญสติเจริญปัญญาเขาอยู่แบบไม่มีความทุกข์เพราะว่าอะไรเพราะคนปฏิบัติธรรมเขาอยู่แบบมีสติอยู่ที่ไหนอยู่แบบผู้มีสติก็อยู่แบบความพอดีนะโยมนะอยู่แบบผู้ความเพียงพอจึงจะมีความสุขในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะเราก็ต้องอยู่ดูในสถานที่ที่มันเหมาะสมจึงจะทำให้ใจของเรานั้นมีความสุขอย่าลืมนะชีวิตของเรานะไม่ใช่ว่าเราต้องมีเราต้องเป็นเราจึงจะมีความสุขถ้าเราวิ่งเต้นเราแสวงหาความสุขบางทีเราจะหาความสุขไม่เจอก็ได้เหมือนกับวิ่งจับเงานี่แหละญาติโยมตัวตัณหาตัวทะเยอทะยานมันเหมือนกับเราวิ่งจับเงาถ้าเราวิ่งไปมันก็วิ่งหนีเราจะวิ่งหาความสุขในสิ่งที่มันไม่เที่ยงให้มันหยุดนิ่งมันเป็นไปไม่ได้เราจะวิ่งหาความสุขต้องยืนอยู่กับที่นะยืนกับที่มองดูนะเหมือนเราจะมองเงาในกระจกไม่ใช่วิ่งมองหาเงานะก็วิ่งก็เราก็ดูสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละมันจะทำให้ใจของเรานั้นมีความสุขความสุขความทุกข์ไม่ใช่ว่าเราต้องมีมันจึงจะมีความสุขก็มองให้ดีนะความสุขความทุกข์มันอยู่ที่ใจของเราถ้าเราไม่พอใจอยู่ที่ไหนมันก็หาความสุขไม่ได้ถ้าเราไม่รู้จักความสุขเราก็ไม่เจอความสุขแม้เราจะมีมันก็หาความสุขไม่ได้อย่านึกว่าคนมีเงินมีทองแล้วจะมีความสุขไม่แน่โยมความสุขอย่างว่าเนี่ยไม่ใช่เราไปวิ่งเต้นหาความสุขจริงๆมันอยู่ที่ความรู้จักพอนะความรู้จักพอรู้จักวางใจหรือวางอุปาทานการเข้าไปยึดไปถืออาตมาพูดทางธรรมะอยู่เสมอบอกว่าสุขทุกข์อยู่ที่ตัวอุปาทานสุขสำราญอยู่ที่การปล่อยวางถ้าเราละได้วางได้ใจของเราก็มีความสุขเนี่ยความสุขความทุกข์มันอยู่ที่ใจหลวงพ่อพุทธทาสก็ยังเขียนคติธรรมคำกลอนชอบใจที่หลวงพ่อท่านเขียนสุขทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจเราอยากได้ความสุขหรือทุกข์กันความสุขความทุกข์อยู่ที่การเข้าไปยึดไปถือถ้าเรายึดถือสิ่งใดใจเราก็เป็นทุกข์เมื่อนั้นแต่ถ้าเราละได้วางได้ใจเราก็เป็นสุขเนี่ยบางทีเราวิ่งเต้นหาความดีมันอยู่ตรงนั้นความดีมันอยู่ตรงนี้นี่ก็เหมือนกันเหมือนกับเที่ยวหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวหาแสวงหาหายเหมือนเที่ยวหาหนวดเป่าตายเปล่าฝึกให้เคยมองดีมีคุณจริงนั่นแหละนี่เกี่ยวกับเรื่องของให้ข้อคิดคติธรรมบ่งบอกแสดงออกถึงให้เรารู้ถึงบางคนเนี่ยเบื่อบ้านอยากไปอยู่วัดบางทีไปอยู่วัดมันจะทำให้เราเป็นทุกข์มากก็ได้โยมไม่แน่นะการไปอยู่วัดเนี่ยบางคนเป็นทุกข์โยมบางคนไปอยู่วัดมีความสุขเนี่ยมันอยู่ที่การวางใจอีกแล้วนะการวางใจเพราะความสุขความทุกข์มันไม่ใช่สถานที่ถ้าเราพอใจในสถานที่ใดเราวางใจได้ใจของเราก็ไม่เป็นทุกข์นะใจของเราไม่เป็นทุกข์เนี่ยถ้าเรา
เข้าใจถูกบางคนในญาติโยมเบื่อหน่ายเลยปลีกตัวแสวงหาความสุขเนี่ยบางคนก็อยากไปหาความสุขเพราะความยากจนความเบื่อหน่ายในความยากจนก็วิ่งเต้นไปหาที่มันจะอำนวยความสุขให้แก่เราเช่นไปหาสถานที่ที่เขาจะนึกว่าให้เป็นความสุขแก่เราเช่นไปหาที่ไหนโยมหนีจากบ้านดีกว่าเพราะว่าไม่มีอยู่มีกินไปอยู่วัดดีกว่าบางคนไปวัดบางทีก็ทุกข์หนักก็ได้บางคนเบื่อหน่ายบ้านไปวัดเขามีความสุขเนี่ยมันอยู่ที่การวางใจแล้วถ้าพูดอย่างนี้อยู่ที่การวางใจอาตมาอยากจะนึกถึงในสมัยพุทธกาลนะในสมัยพุทธกาลมีพราหมณ์แก่คนหนึ่งแกเบื่อหน่ายในเพศคฤหัสถ์เพราะท่านยากจนนะบารมีของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเกิดมายากจนเพราะกรรมเก่าที่เราไม่เคยบริจาคทานเกิดมาจึงยากจนยังไม่พอโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียนอีกเนี่ยคนในสมัยเก่าเนี่ยหรือสมัยใหม่คนถ้าไม่เคยทำบุญทำทานเกิดมานี่ยากจนเพราะไม่เคยทำบุญทำทานเขาจึงเกิดมายากจนเมื่อเขาเกิดมายากจนอยู่ลำบากเขาก็แต่งงานก็แบบยากจนนั่นแหละแต่มันทำยังไงขยันยังไงมันก็พออยู่ได้แต่ไม่ถึงกับสะดวกสบายเมื่ออายุมากขึ้นพราหมณ์นี้ก็เลยนึกถึงวัดยังมีบุญบารมีอันอบรมมาดีนะเนี่ยคนไม่เคยทำบุญทำทานยากจนยังไม่พอรูปร่างก็ไม่ค่อยสวยโสภาอะไรนักศีลไม่เคยรักษาก็เลยไม่สวยไม่งามเหมือนคนอื่นเขาแต่ภาวนาเนี่ยดีมีภาวนาแต่ว่าที่พึ่งอย่างอื่นคงไม่มีละบั้นปลายชีวิตขอไปนอนกับพระว่างั้นไปอยู่วัดกับพระพราหมณ์คนนี้ชื่อว่าลาทะพราหมณ์นะญาติโยมลาทะพราหมณ์นึกถึงพระแกก็เคยเกื้อกูลแก่พระบ้างไปอยู่วัดก็ได้หญ้าบ้างตักน้ำถวายพระบ้างรับใช้พระตั้งน้ำใช้น้ำฉันนะล้างถ้วยล้างจานถวายพระเนี่ยลาทะพราหมณ์ท่านเกื้อกูลแต่ท่านอยากบวชคือท่านไปอยู่วัดก็อยู่นานนะพระก็เกื้อกูลอนุเคราะห์ด้วยปัจจัยสี่อาหารเนี่ยญาติโยมคนไปอยู่วัดไม่ต้องกลัวอดหรอกอาหารการกินพระท่านมีท่านก็เอาให้นะอาหารการกินพระก็อำนวยความสะดวกก็อาหารการกินอะไรมันอร่อยพระท่านก็ได้มาท่านก็จัดอาหารบิณฑบาตนี่แหละญาติโยมนะอาหารบิณฑบาตญาติโยมที่ถวายมาพระก็แบ่งให้เอาโยมเอาไปทานกันทำนองนั้นนะแบ่งอาหารการกินท่านก็พอทนได้แล้วก็เรื่องอาหารการกินท่านก็อยู่สบายแต่ท่านก็นึกในใจว่าที่พึ่งของเราเนี่ยถ้าอยู่อย่างนี้คงไม่สะดวกแต่ความคิดลึกๆท่านอยากจะบวชคนอายุมากเนี่ยญาติโยมพระพุทธเจ้านะคนแก่ง่อนแง่นคนไม่มีที่พึ่งเนี่ยคือบวชเข้าไปจะเป็นภาระของสังคมเนี่ยบวชไม่ได้นะคนที่อายุมากเป็นภาระของสังคมเนี่ยบวชไม่ได้พระพุทธเจ้าวันหนึ่งได้พิจารณาข่ายพยานไปเห็นราทะพราหมณ์เนี่ยเข้าอยู่ในข่ายพยานของพระองค์ก็เสด็จไปสู่กุฏิหลังสุดท้ายเห็นราทะพราหมณ์กำลังทำความสะอาดไดหญ้าอยู่พระพุทธองค์ก็ถามว่าดูก่อนพราหมณ์ท่านทำอะไรหม่อมฉันกำลังทำกวาดอาวาสวิหารลานพระเจดีย์ทำความสะอาดถวายน้ำใช้น้ำฉันแก่พระภิกษุสงฆ์อยู่พระพุทธเจ้าค่ะ
แล้วก็เธอได้รับการเกื้อกูลอนุเคราะห์จากภิกษุบ้างไหมคือพูดง่ายว่าเป็นยังไงอาหารการกินพอพระท่านให้บ้างหรือเปล่าให้อยู่พระพุทธเจ้าค่ะแต่อาหารการกินแต่หม่อมฉันต้องการสิ่งเดียวเท่านั้นพระเจ้าค่ะที่ยังไม่ได้อะไรหรือพราหมณ์หม่อมฉันยังอยากจะบวชพระพุทธเจ้าค่ะแต่ไม่มีใครให้หม่อมฉันบวชพอถึงตอนเย็นพระพุทธเจ้าจึงประชุมพระภิกษุสงฆ์ว่าราธพราหมณ์ถ้าบวชแล้วจะได้บรรลุธรรมเห็นธรรมจึงประชุมพระภิกษุสงฆ์ในวัดพระเชตวันถามพระภิกษุสงฆ์ในที่ประชุมว่าภิกษุทั้งหลายมีใครลำลึกนึกถึงบุพการีของราธพราหมณ์บ้างว่าราธพราหมณ์ได้ทำคุณงามความดีเคยอนุเคราะห์แก่ภิกษุทั้งหลายมีบ้างหรือไม่ในภิกษุจำนวนนั้นทั้งหมดเป็น500เนี่ยไม่มีใครลำลึกนึกถึงเลยแม้แต่การให้ใส่บาตรสักทัพพีหนึ่งไม่มีเห็นพระสารีบุตรเห็นคนทั้งหลายพระสงฆ์ในที่ประชุมไม่มีใครเสนอก็บอกว่าครั้งหนึ่งหม่อมฉันไปบิณฑบาตนึกถึงความดีของราธพราหมณ์นี้ได้อยู่พระเจ้าค่ะอะไรหรือภิกษุครั้งนั้นหม่อมฉันไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีราธพราหมณ์ได้ถวายข้าวภิกษาทัพพีหนึ่งได้ใส่บาตรหม่อมฉันทัพพีหนึ่งพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธองค์ตรัสแก่พระสารีบุตรถ้าอย่างนั้นเธอจงยังพิธีกรรมอุปสมบทให้แก่ราธพราหมณ์ดูสิญาติโยมพระมหากรุณาธิคุณพระสงฆ์จำนวน500ระลึกไม่ได้พระสารีบุตรเนี่ยเป็นพระยอดกตัญญูเป็นพระยอดกตัญญูนะพระสารีบุตรขนาดราธพราหมณ์ใส่บาตรทัพพีเดียวท่านยังลำลึกได้ท่านก็เลยนำราธพราหมณ์นี้ไปบวชพอราธพราหมณ์นี้บวชตอนแรกก็อยู่ในวัดพระเชตวันพระอยู่เป็นพันนะญาติโยมนะที่วัดพระเชตวันมหาวิหารเป็นวัดใหญ่เศรษฐีก็ดูแลเอาใจใส่ในขณะที่พระใหม่เนี่ยเวลาอาหารบิณฑบาตพระจำนวนมากความเพียงพอต้องการด้วยปัจจัยก็พออยู่พอฉันน่ะยาปณมัตตายะนะคือหมายว่ารู้ประมาณตัวเองในที่สุดท่านพระสารีบุตรเมื่อบวชเสร็จแล้วก็พาไปอยู่วัดข้างนอกสอนกรรมฐานสอนพระวินัยว่าอันนี้ภิกษุเธอควรวางมืออย่างนี้ควรเหยียดมือออกอย่างนี้สายตาสำรวมอย่างนี้สิ่งนี้มีโทษสิ่งนี้ไม่มีโทษสอนวิธีกรรมสอนวิธีปฏิบัติรักษาพระวินัยพระสารีบุตรสอนให้เจริญพระกรรมฐานท่านบอกว่าปลีกตัวไปอยู่ข้างนอก3 วันเท่านั้นราธพราหมณ์ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เมื่อเป็นพระอรหันต์พระสารีบุตรก็พาลาพระพราหมณ์มาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงต้อนรับปฏิสันถานบอกว่าสารีบุตรลูกศิษย์ของเธอเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายไหมพระสารีบุตรกราบทูลว่าโอ้ราธพราหมณ์เป็นผู้ว่านอนสอนง่ายพระเจ้าค่ะแล้วพระพุทธองค์เลยถามว่าภิกษุถ้าเกิดว่าเธอมีลูกศิษย์อย่างราธพราหมณ์เธอต้องการอีกไหมพระสารีบุตรก็กราบทูลว่าถ้าหม่อมฉันมีอันเตวาสิคือลูกศิษย์ดีอย่างนี้เท่าไหร่ก็ได้พระองค์ก็สาธุการเนี่ยราธพราหมณ์เป็นผู้ว่านอนสอนง่ายพูดคำเดียวก็ประพฤติปฏิบัติตามนี่คนมีบารมีนะญาติโยมนะคนมีบารมีธรรมเนี่ยปฏิบัติธรรมไม่นานก็ได้บรรลุเพราะท่านเหล่านั้นอบรมอินทรีย์บารมีมันเหมือนกับน้ำที่มันจะเต็มตุ่มฝนตกมาเล็กน้อยก็เต็มทันทีฉันใด
ลาทะพราหมณ์ท่านเป็นคนขยันหมั่นเพียรนะเป็นคนขยันหมั่นเพียรในการประพฤติปฏิบัติภิกษุทั้งหลายเวลาตอนเย็นพระเนี่ยเวลาตอนเย็นท่านจะมานั่งฉันน้ำร้อนน้ำชากันนะเป็นธรรมเนียมโยมที่ประเทศอินเดียหรือประเทศไทยก็ตามพอตอนเย็นทำกิจส่วนตนเสร็จแล้วก็จะมานั่งสนทนาธรรมฟังธรรมกันเป็นปกติภิกษุทั้งหลายก็นำเรื่องท่านพระสารีบุตรมาพูดมาคุยกันโอ้พระสารีบุตรเป็นผู้ลำลึกนึกถึงพระคุณบุคคลผู้ทำคุณแก่ตนแม้น้อยถวายอาหารทัพพีเดียวยังสำนึกได้เป็นคนกตัญญูกตเวทีสำคัญนักแล้วก็พระพุทธเจ้าก็เสด็จมาถึงปรารภว่าพระสารีเป็นคนกตัญญูลำลึกนึกถึงคุณบุคคลผู้กระทำคุณแก่ตนมาก่อนเนี่ยท่านก็ยังบอกว่าพระสารีบุตรบางทีพระก็เลยพูดว่าพระสารีบุตรเนี่ยเวลาไปที่ไหนเวลาจะนอนท่านก็มองหาทิศก่อนมองไปทิศซ้ายทิศใต้ทิศเหนือบางทีก็หันศีรษะไปทางทิศเหนือบ้างบางทีนอนหันหน้าไปทางทิศใต้บ้างบางทีท่านเวลาจะนอนท่านจะหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกโอ้พระสารีบุตรเนี่ยขนาดเป็นอัครสาวกเบื้องขวายังถือทิศอยู่ยังไม่ละความเป็นพราหมณ์พราหมณ์นี่ถือทิศถือทางนะโยมนะพระพุทธเจ้าว่าภิกษุสารีบุตรไม่ได้ถือทิศหรอกสารีบุตรเนี่ยเป็นพระยอดกตัญญูที่ท่านหมุนไปทางซ้ายทางทิศขวาเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ก็พระพุทธเจ้าก็ถามพระสารีบุตรจริงหรือพระสารีบุตรเธอยังนับถือทิศอยู่จริงหรือว่าภิกษุเห็นเธอหันศีรษะไปทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกเนี่ยเวลาจะนอนจริงหรือไม่จริงพระเจ้าค่ะที่ทำหมายถึงยังไงหม่อมฉันลำลึกนึกถึงอาจารย์ของข้าพเจ้าเมื่ออาจารย์ของข้าพเจ้าอยู่ณสถานทิศใดเวลาจะนอนหม่อมฉันจึงหันศีรษะไปทางทิศนั้นพระเจ้าค่ะโอ้พระพุทธเจ้าทราบเหตุว่าสาธุสาธุดีแล้วสารีบุตรนะความเป็นยอดกตัญญูขนาดอาจารย์อยู่ทางทิศไหนเวลาจะนอนท่านจะหันศีรษะไปทางทิศนั้นก็คือพระสารีบุตรไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นทางนะเหมือนกับพระพุทธเจ้านะเป็นยังไงคือหมายความว่าไปบ้านโน้นก็เวลานอนก็ไปแบบง่ายๆแบบพระอยู่แบบนกไม่ติดที่ท่านก็ไปตามหน้าที่ของท่านท่านก็ไปอยู่หมู่บ้านนั้นมาหมู่บ้านนี้ท่านก็เปลี่ยนทิศทางที่พักที่อาศัยนี่แหละเรื่องการที่พักที่อาศัยจึงต้องนอนหันศีรษะไปคนละทิศคนละทางพระยอดกตัญญูนะเป็นผู้เลิศทางปัญญาสร้างบารมีมา1 อสงไขยกับแสนกับจึงได้บรรลุอัครสาวกบารมีญาณผู้เลิศทางปัญญานะพระสารีบุตรผู้เลิศทางปัญญาและครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ทรงอุปมาเปรียบเทียบพระสารีบุตรพระสารีบุตรเนี่ยยังไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ระลึกนึกถึงคนบอกว่าครั้งหนึ่งท่านบอกนะในอินลีนะจิตตชาดกท่านแสดงไว้พวกพ่อค้าเนี่ยพวกพ่อค้าที่เป็นอมาตย์ไปตัดไม้ในป่าแล้วไปเจอช้างเนี่ยเป็นช้างอยู่ในป่าเกิดไปเหยียบตอไม้ขึ้นมาโอ้โหนี่ช้างมันเท้ามันก็นั่นอยู่แล้วนะโยมนะพระสารีบุตรไปเกิดเป็นช้างแล้วก็เป็นพญาช้างเนี่ยไปเหยียบตอไม้เกิดเสียบเข้าในฝ่าเท้าพวกพรานป่าไปเห็นช้างแกก็ยกเท้าขึ้นมาพวกพรานป่าก็เลยไปทำความสะอาดที่ฝ่าเท้าแล้วก็ใส่ยาบาดแผลรักษาเท้าช้างหาย
ญาช้างเนี่ยจึงมอบลูกช้างให้แก่พวกอมาตย์พระรามีพระราชาเป็นต้นพระราชาเมืองกาสีในอินลีชาดกขนาดเป็นไปเกิดเป็นช้างพระสารีบุตรล้ำลึกนึกถึงคุณของพวกช้างไม้พวกนายช่างที่ทำไม้ในป่าไปหาไม้ในป่าแล้วก็ไปเจอรักษาเท้าของตนที่เป็นบาดแผลเมื่อหายแล้วเมื่อช่างไม้จะกลับพญาช้างก็เลยมอบลูกช้างชื่อว่ามาตุกะโปดกเนี่ยให้แก่พวกนายช่างไม้เพื่อจะช่วยลากไม้แก่พวกไม้เหล่านั้นนี่ขนาดเป็นช้างยังรู้จักเป็นกตัญญูนะแล้วก็วาระสุดท้ายเนี่ยพระสารีบุตรเป็นพระยอดกตัญญูท่านบวชตั้งแต่เป็นหนุ่มบวชคู่กันเลยนะพระโมคคัลลากับพระสารีบุตรบวชในยุคเดียวกันแล้วโมคคัลลาสารีบุตรอายุมากกว่าพระพุทธเจ้าไปพบพระพุทธเจ้าแล้วก็ออกบวชแล้วเป็นพระอรหันต์เมื่อเป็นพระอรหันต์พระสารีบุตรเห็นว่าน้องของท่านน่ะพระสารีบุตรมีน้อง7 คนพาน้องไปบวชหมดเลยแต่มารดาคือแม่ของท่านน่ะโกรธพระสารีบุตรว่าพระสารีบุตรพาน้องไปบวชหมดทรัพย์สินที่มีอยู่เพราะว่าเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านตำบลนาลันทาเนี่ยพาน้องไปบวชหมดแม่นี่ก็โอ้โหโกรธพระสารีบุตรเวลาพระณผ่านหน้าบ้านเนี่ยนางสาลีพรหมณีผู้เป็นมารดาว่าพระไล่พระออกจากพวกสมณะเหล่านี้พาลูกฉันไปบวชหมดโอ้ทำไมพระสารีบุตรจึงไม่โปรดโยมแม่ตอนนั้นเพราะว่าโยมแม่ยังอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าท่านรู้ท่านบวชจนพระสารีบุตรอายุ80 ปี80เลยนะท่านมาพิจารณาดูว่าโอ้ธรรมดาพระพุทธเจ้ากับพระอัครสาวกว่าผู้ใดใครหนอจะนิพพานก่อนใครพระสารีบุตรก็เห็นว่าโอ้อัครสาวกต้องธรรมเนียมต้องนิพพานก่อนพระพุทธเจ้าคือท่านอายุ80เนี่ยท่านก็ต้องนิพพานก่อนพระสารีบุตรก็เลยภาระที่เราจะต้องทำยังไม่สิ้นสุดคือยังไม่ได้โปรดโยมแม่พระสารีบุตรมาคำนึงถึงอายุตนเองว่าจะนิพพานภายใน7 วันจากนี้ไปวันที่7ท่านก็จะนิพพานท่านก็ไปลาพระพุทธเจ้าว่าหม่อมฉันมีภาระที่จะต้องทำคือไปโปรดโยมแม่พระพุทธเจ้าว่าดีแล้วสารีบุตรถ้าเธอไปจงแสดงธรรมให้เราฟังพระพุทธเจ้าน่ะให้พระสารีบุตรแสดงธรรมให้ฟังพระสารีบุตรนอกจากจะลาพระพุทธเจ้าแล้วในเมืองสาวัตถีเนี่ยคนไม่ใช่ญาติก็คือเป็นปรณาเป็นโยมอุปถากท่านพระสารีบุตรรักใคร่เหมือนกับลูกกับหลานเวลาพระสารีบุตรจะลาปณิพพานว่าญาติโยมอาตมานี่จะลาญาติโยมไปนิพพานที่เมืองนาลันทาไปโปรดโยมแม่พระสารีบุตรไปลาญาติโยมอุปถากที่เป็นญาติโยมที่อุปถัมภ์บำรุงใส่บาตรญาติโยมโอ้ยเสียใจร้องไห้บอกพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าจะจากพวกเราไปแล้วหรือนะประชาชนคนทั้งหลายทราบข่าวว่าพระสารีบุตรจะลาโยมไปนิพพานที่บ้านนาลันทาประชาชนคนทั้งหลายเสียใจร้องไห้ยังทำใจไม่ได้พระสารีบุตรก็แสดงธรรมให้ฟังปลอบโยนเมื่อลาญาติโยมเสร็จแล้วพระสารีบุตรก็ไปลาพระภิกษุสงฆ์ที่วัดเชตวันภิกษุผู้เป็นปุถุชนเนี่ยพอทราบข่าวว่าพระสารีบุตรจะไปนิพพานคนที่ผูกพันด้วยความเคารพนะทำใจไม่ได้น้ำตานี่ก็บอกว่าร้องไห้น้ำตาฝุ่มหน้าขนาดพระพุทธเจ้าก็เลยสั่งภิกษุพี่ชายของเธอจะไปนิพพานที่
หมู่บ้านนาลันทาพวกเธอไม่ตามส่งพี่ชายของเธอหรือพระภิกษุทั้งพระอรหันต์ทั้งพระปุถุชนในวัดพระเชตวันติดตามส่งพระสารีบุตรออกนอกวัดและ500 องค์นั้นเป็นบริวารพระสารีบุตรเดินทางจากเมืองสาวัตถีไปสู่นาลันทา400 กว่ากิโลนะญาติโยมนะเดินทาง7 วันเดินทางจากเมืองสาวัตถีเนี่ยไปสู่นาลันทา400ประมาณ480 กิโลนี่แหละระยะทางอาตมาไปไหว้พระก็ดูตารางการเดินทางเส้นทางโอ้โหนี่ท่านไม่ได้มีรถมีเครื่องบินมีมอเตอร์ไซค์ในยุคนั้นนะท่านอาพาธนะอาพาธด้วยพระสารีบุตรเดินทางวันที่7ก็เดินทางมาถึงที่หมู่บ้านนาลันทาไปเจอจุนทะหลานเล่นอยู่ที่หลังบ้านพระสารีบุตรก็ถามว่าโยมยายอยู่ไหมบอกว่าอยู่ไปบอกโยมยายด้วยบอกว่าหลวงลุงมาถึงแล้วบอกโยมยายด้วยว่าหลวงลุงเกิดห้องไหนให้โยมยายจัดห้องนั้นให้หลวงลุงจะเข้าไปพักมันมีเหตุผลนะที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าถ้าพระสารีบุตรไปนอนห้องนั้นมารดาเห็นจะระลึกนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆและพระสารีบุตรจะโปรดโยมมารดาได้พอไปบอกโยมยายก็นึกในใจโอ้ลูกสารีบุตรลูกเราดูสิเนี่ยไปจนอายุ80แล้วจึงจะกลับมาศึกว่างั้นแม่ก็ยังหวังว่าลูกจะกลับมาศึกนางสาลีพรหมณีก็จัดห้องให้เรียบร้อยพระสารีบุตรก็เข้าไปพักในห้องนะเข้าไปพักในห้องขณะที่เข้าไปพักในห้องเป็นเวลาเย็นท่านก็ป่วยหนักปักขันธิกาพาธอาเจียนเป็นโลหิตทายเป็นโลหิตเนี่ยดูสิเป็นพระอรหันต์แล้วกรรมยังตามสนองอยู่นะเป็นกรรมเก่าที่ทำให้เป็นไข้ลงแดงอาเจียนเป็นโลหิตทายเป็นโลหิตโอ้ยพระภิกษุสงฆ์ที่ติดตามซึ่งมีแต่พระอรหันต์ขีณาสพน้องชายท่านก็ดูแลเอาใจใส่อยู่ก็พอถึงตอนเย็นนางสาลีพรหมณีแกก็นั่งดูห่างๆเห็นคนทั้งหลายพอ6 โมงเย็นเนี่ยเท้าจตุโลกบาลมาเข้าเฝ้าว่าจะขอมาปฏิบัติวัฏฏะพระสารีบุตรก็อย่าเลยมหาบพิตรน้องชายของเราน่ะมีอยู่เสร็จแล้วก็เท้าจตุโลกบาลก็กลับไปนางสาลีพรหมณีก็ลูกเราใครหนอมาเฝ้ามาเยี่ยมตอน6 โมงเย็นพอถึงเวลา1 ทุ่มมาอีกแล้วพระอินทร์มาขอปฏิบัติขอเทกโถนขอปฏิบัติรับใช้พระสารีบุตรว่าอย่าเลยมหาบพิตรตอนนี้น้องชายเรามีอยู่พอถึงเวลา1 ทุ่มอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหรัศมีเปล่งปลั่งผู้หลักผู้ใหญ่มาเฝ้ามาขอปฏิบัติอีกพูดเหมือนเดิมบอกว่าพระสารีบุตรบอกว่าเรามาขอเฝ้ามาขอปฏิบัติวัฏฏะนำกฐินเข้ากฐินออกเช็ดเนื้อเช็ดตัวอย่าเลยมหาบพิตรน้องชายเรามีอยู่นางสาลีพรหมณีเนี่ยอยากรู้อยากเห็นว่าผู้ใดใครหนอมาเฝ้าลูกสาลีบุตรตอนหัวค่ำแล้วก็ตอน1 ทุ่ม2 ทุ่มก็ไปถามจุนทะน้องชายก็บอกว่าจุนทะแม่อยากจะถามลูกสารีบุตรได้ไหมจุนทะก็ไปถามพระสารีบุตรว่าหลวงพี่โยมแม่อยากจะเข้ามาถามมาเฝ้าเข้ามาได้แล้วหรือยังพระสารีบุตรเห็นว่าเป็นการเหมาะสมเป็นเวลาเที่ยงคืนเนี่ยโยมแม่เข้ามาเฝ้าเข้ามาถามก็ว่าลูกสารีบุตรตอน6 โมงเย็นใครมาหาลูกว่าไงอ๋อโยมแม่เท้าจตุโลกบาลนางพรหมณีก็อุทานเลยว่าเท้าจตุโลกบาลที่แม่กราบแม่ไหว้นะใช่แหละโยมแม่เพราะพราหมณ์เขาถือเท้าจตุโลกบาลถ้าอย่างนั้นลูกแม่ก็ใหญ่กว่าเท้าโลกบาลสิถูกแล้วโยมแม่เท้าจตุโลกบาลเหมือนโยมมัคคณายกของวัดโอ้ลูกของเราก็ใหญ่กว่าเท้าจตุโลกบาล
แล้วเวลา1 ทุ่มใครมาหาลูกอ๋อพระอินทร์โยมแม่พระอินทร์ที่แม่กราบแม่ไหว้นั้นนะถูกแล้วโยมแม่เพราะศาสนาพราหมณ์เขากราบไหว้พระอินทร์ถ้าอย่างนั้นลูกแม่ก็ใหญ่กว่าพระอินทร์ถูกแล้วพระอินทร์ที่ปฏิบัติรับใช้น่ะเหมือนกับคนกวาดลานวัดว่างั้นมันกวาดลานวัดแล้วเวลา2 ทุ่มใครมาหาลูกที่รัศมีเปล่งปลั่งรูปร่างสวยงามโอ้อันนี้เท้ามหาพรหมโยมแม่เท้ามหาพรหมที่แม่กราบแม่ไหว้นะใช่ละโยมแม่เท่านั้นเองนางสาลีพรหมณีนึกในใจโหนี่ขนาดเท้ามหาพรหมยังมาหาลูกยังมาขอปฏิบัติรับใช้ถ้าอย่างนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของลูกก็ยิ่งใหญ่กว่าใครละสิเท่านั้นแหละนางคิดอยู่ในใจภาษาลีบุตรก็ถามว่าโยมแม่คิดอะไรอยู่โยมแม่คิดว่าถ้าลูกสารีบุตรใหญ่กว่าพระอินทร์ใหญ่กว่าพระพรหมแล้วถ้าอย่างนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของลูกก็ยิ่งใหญ่กว่าท่านเหล่านี้สิครีภาษาลีบุตรก็อธิบายให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยยิ่งใหญ่กว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นตอนที่พระองค์ประสูติตอนที่พระองค์ตรัสรู้พวกพระอินทร์พระพรหมก็ตามดูแลแม้แต่พระองค์เวลาพระองค์ประทับอยู่ที่ใดพระอินทร์พระพรหมก็ยังมาดูปฏิบัติรับใช้ถ้าอย่างนั้นพระบรมศาสดาก็ยิ่งใหญ่ภาษาลีบุตรก็เทศเรื่องพระรัตนตรัยให้นางสาลีพรหมณีผู้เป็นมารดาได้สดับรับฟังพอเทศจบแล้วพระองค์ทรงแสดงหลักอริยสัจธรรม4 ประการเรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับทุกข์เรื่องข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์พอแสดงธรรมจบเท่านั้นเองนางสาลีพรหมณีเนี่ยได้บรรลุโสดาบันเท่านั้นเองนางก็ตบมือที่ฝาบ้านฝาเรือนว่าโอ้ลูกสาลีบุตรลูกแม่เมื่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ดีอย่างนี้ทำไมลูกแม่สาลีบุตรจึงทรมานแม่มานานถึงเพียงนี้นางเสียใจร้องไห้ว่าพระสารีบุตรไม่รักตนเองพาน้องๆไปบวชแต่ทิ้งให้โยมแม่ทนทุกข์ทรมานนานถึงหลาย10 ปีนางเมื่อได้บรรลุธรรมแล้วนางก็พระสารีบุตรเนี่ยก็เห็นว่าได้ตอบแทนปิดประตูอบายให้แก่โยมมารดาเปิดประตูสวรรค์ไปสู่ประตูพระนิพพานแล้วก็ถามน้องชายว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วน้องชายบอกว่าเวลาใกล้สว่างแล้วหลวงพี่พระสารีบุตรก็บอกโยมแม่ดึกแล้วโยมแม่ไปพักผ่อนเถิดแล้วก็พระสารีบุตรก็ประชุมสงฆ์บอกภิกษุสงฆ์ก็มาพร้อมกันท่านก็บอกท่านจุนทะน้องชายบอกว่าจุนทะช่วยประคองเราลุกขึ้นทีนี่ขันนิยมเมื่อมันแก่งอมแล้วมันบังคับบัญชาไม่เป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมากน่าจะลุกเองนั่งเองไม่ได้นี่ท่านว่าสังขาราอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้พอประคองขึ้นแล้วท่านก็ได้กล่าวท่ามกลางสงฆ์ว่าโทษอันใดกรรมอันใดที่เราได้อยู่ร่วมกันมานานอาจารย์ก็ขอขมากรรมด้วยกายวาจาใจอันล่วงเกินขอท่านจงงดอโหสิกรรมแก่เราด้วยลูกศิษย์ลูกหา500พระสารีบุตรบอกว่าท่านอาจารย์พวกผมต้องขอขมาลาโทษต่อท่านอาจารย์ว่าโทษอันใดที่ผมล่วงเกินอยู่ร่วมกับอาจารย์ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจขอท่านพระอาจารย์จงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าเมื่อขอขมากรรมเรียบร้อยพระสารีบุตรก็ได้เอนกายลงนอนผ้าคลุมศีรษะแล้วก็เข้านิโรธสมาบัติโดยอนุโลมปฏิโลมพอออกจากจตุตฌานท่านก็เสร็จปรินิพพานโยมมารดาคือนางสาลีพรหมณีเมื่อทราบข่าวว่าลูกชายนิพพานท่านก็มอบบ้านนาลันทาที่ท่านบ้านเกิดของท่านถวายเป็นที่เป็นเชิงตะกอนเผาสรีระของท่านพระสารีบุตร
นางสาลีพรหมณีเสียใจร้องไห้เรานี้เป็นบุญน้อยได้มาพบหลักธรรมคำสอนตอนบั้นปลายชีวิตนี่แหละญาติโยมทั้งหลายยอดกตัญญูต้องดูที่พระสารีบุตรกตัญญูกตเวทิตาท่านพระอัจฉริท่านเป็นอาจารย์ของท่านพระสารีบุตรท่านทราบข่าวว่าท่านพระอัจฉรินอนอยู่ทิศใดท่านก็จะหันศีรษะไปทางทิศนั้นหรือแม้แต่บุคคลผู้ให้คุณแก่ตนเช่นราธพราหมณ์ใส่บาตรแม้ครั้งเดียวท่านก็ยังลำลึกนึกถึงพระคุณนะใส่บาตรครั้งเดียวลำลึกนึกถึงพระคุณยังท่านราธพราหมณ์ให้บวชในพระพุทธศาสนาแล้วท่านก็ได้โปรดโยมมารดาของท่านจนได้บรรลุโสดาบันปิดประตูอบายภูมิพระโสดาบันเนี่ยละความเห็นผิดเพราะความเห็นผิดเนี่ยไปอบายภูมิพระสารีบุตรแสดงธรรมเรื่องคุณของพระรัตนตรัยแล้วก็เรื่องอริยสัจธรรม4ประการให้โยมมารดาฟังบรรลุโสดาบันเป็นการปิดประตูอบายเปิดประตูสวรรค์ไปสู่ประตูพระนิพพานปริญญาชีวิตของท่านก็เมื่อท่านสำเร็จท่านก็เข้าสู่นิพพานเป็นการดับไม่มีเชื้อหมายความว่าการดับที่ไม่ต้องเกิดอีกนี่แหละได้นำเรื่องพระสารีบุตรมากล่าวในวันนี้เพื่อให้เห็นว่าราธพราหมณ์ท่านเป็นคนว่านอนสอนง่ายการว่านอนสอนง่ายเนี่ยเป็นมงคลนะเป็นมงคลชีวิตของเราถ้าเกิดว่าเราได้สร้างคุณงามความดีในญาติโยมนะวันเวลาที่ผ่านไปมันไม่ได้ผ่านไปตั้งแต่วันเวลาเดือนปีเท่านั้นชีวิตเราก็ต้องผ่านไปกับการเวลาเมื่อวันเวลาผ่านไปชีวิตเราก็ใกล้จุดหมายปลายทางคือความตายทุกขณะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทกันมีโอกาสอยู่บ้านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ในบุญกุศลในบ้านนะโยมนะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ท่านแก่เฒ่า2ใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์ตามกาลเวลาอันสมควร3มีโอกาสไหว้พระสวดมนต์เราก็ปฏิบัติหน้าที่เราให้สมบูรณ์มีโอกาสนั่งสมาธิมีโอกาสเจริญวิปัสสนาอย่าไปรอโอกาสว่าวันนั้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้เมื่อวันเวลามาถึงเข้าถ้าเราไม่เตรียมพร้อมซ้อมใจเวลาถึงเวลานั้นเราจะไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมก็ได้นะคนบางคนเวลาจะปฏิบัติธรรมเดี๋ยวให้ถึงเวลานั้นก่อนถึงเวลานี้ก่อนเวลาถึงเวลานั้นจริงๆลุกไม่ขึ้นเดินไม่ไหวเราจะไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมอย่างน้อยที่สุดเนี่ยญาติโยมอุปกรณ์ที่อยู่กับตัวเราเนี่ยอย่างถ้าไม่เคยปฏิบัติสวดมนต์เนี่ยญาติโยมทำใจเกิดสมาธิสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนเนี่ยเราก็สวดมนต์การสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยมันเป็นการเจริญสมาธิเรียกว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติหรือถ้าเราสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วเราจะนั่งสมาธิก็ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี้เป็นตัวกรรมฐานเป็นอุบายเครื่องประคองจิตผูกจิตพอจิตไปเพ่งลมหายใจใจของเราจึงเกิดความสงบนะความสงบอันเกิดขึ้นในขณะเวลาหายใจเข้ารู้ครั้งหนึ่งความสงบที่เกิดขึ้นในเวลาหายใจออกรู้ครั้งหนึ่งลมหายใจเข้ามีสติรู้ลมหายใจออกมีสติรู้ถ้าเรานั่งไม่ได้เราเป็นญาติโยมเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนทำนะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเรานอนกำหนดดูลมเข้ารู้ดูลมออกรู้อันนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสังขารปกตินะสังขารปกติเราก็มีโอกาสเดินจงกรมบ้างนะเปลี่ยนอิริยาบถขวาย่างหนอเนี่ยซ้ายย่างหนอขวานี่ยกส้นขึ้นย่างเคลื่อนเท้าไปหนอแตะพื้นพอดีสติน้อมมาเท้าซ้ายว่าซ้ายยกส้นขึ้นย่างเคลื่อนเท้าไปหนอแตะพื้นพอดีสติตามดูรู้ทันหรือยกย่างเหยียบ
ยกย่างเหยียบเราบางคนไม่ชอบหนอก็เอายกย่างเหยียบหรือคนอายุมากเวลาเดินก็ขวาซ้ายขวาซ้ายมีสติตามดูนะขวาซ้ายขวาซ้ายตามดูรู้ทันหลงลืมไม่เป็นไรสติเกิดให้ระลึกรู้ดูตามความเป็นจริงการปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาจิตใจของเรามันไวต่อการรับรู้เพราะว่าชีวิตของเราไม่นานหรอกญาติโยมนะปีนี้มันก็มาครึ่งปีแล้วปี2565มาเกือบครึ่งปีก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่อีกใช่ไหมชีวิตมันไม่นานหรอกถ้าเราไปนับเป็นปีก็รู้สึกจะนานแต่ถ้านับเป็นวันเนี่ยปีหนึ่งก็365วันครึ่งปีก็150วันกว่าแล้วนี่มาครึ่งแล้วนะโยมเพราะฉะนั้นชีวิตมันไม่นานหรอกเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากวันนี้ก็เลยปรารภเรื่องความกตัญญูของท่านพระสารีบุตรต่อพระราธะมองดูเวลาก็จะเล่าต่อไปไม่ได้เพราะเวลาได้สิ้นสุดลงต้องยุติด้วยเวลานะเอาไว้ติดตามในตอนต่อไปนะโยมนะเอาล่ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะคลายทุกหมดเวลาแล้วอาตมาภาพผู้บรรยายก็ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าธรรมะคลายทุกลาทุกท่านขอผู้ฟังทางบ้านสุขหันษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพรบ้านเมืองเจริญรุ่งต้องพระดุงศาสนาศีลธรรมย่อมนำพาปวงประชาจักเจริญทินใดไม่เสริมศาสตร์ศีลพินาศธรรมห่างเหินทินนั้นย่อยยับเยินความเจริญบ่ห่อนมีขอความนอบน้อมจงมีแก่พระรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระผู้ติดตามรับชมรับฟังด้วยความเคารพขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์ก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้เราก็มาฟังพระธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องของทางพระพุทธศาสนาศาสนาหมายถึงคำสอนถ้าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าพุทธศาสนาถ้าเป็นลัทธิของคนอื่นก็ว่าไปตามนะอยู่ที่เทพเจ้าเหล่าเทวาที่เขานับถือกันศาสนาเนี่ยแปลว่าคำสั่งสอนคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าโลกวิทูรู้แจ้งโลกสัทธาเทวมนุษย์สานังเพราะพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน่ะเป็นศาสดาของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายคือจะเป็นมนุษย์เทวดามารพรหมถ้าพระองค์ตรัสแล้วไม่มีใครที่จะมาโต้แย้งคัดค้านคำสอนของพระองค์ได้เขาเรียกว่าปวัตติยังถ้าประกาศเป็นไปแล้วเนี่ยอัปปติวัตติยังไม่มีใครที่จะมาโต้ตอบหมุนเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เพราะคำพูดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัจจวาจาเป็นคำจริงแท้เป็นคำจริงที่แน่นอนที่เราได้ยินพุทธพจน์บทบาลีว่าสัจจังเวอมตาวาจาคำสัตย์แลนะเป็นคำอันไม่ตาย 2,500 กว่าปีมาแล้วไม่มีใครไปคัดค้านคำสอนของพระองค์พระองค์ตรัสว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยง
นี่ก็ไปเจอหลายๆอย่างหลายมุมหลายคนพูดนะเขาบอกว่าพระอรหันต์เนี่ยมีสัญญาเนี่ยสัญญาของพระอรหันต์เนี่ยหลงลืมเลอะเลือนไหมจริงๆเราอย่าลืมสูตรนะอย่าลืมสูตรเนี่ยหมายความว่าความเป็นไปมันเป็นอย่างนั้นขึ้นชื่อว่าสังขารเนี่ยญาติโยมสังขารแปลว่าการปรุงแต่งจะเป็นรูปก็ตามเป็นนามก็ตามสังขาราสัสตานัตถิสังขารทั้งหลายชื่อว่าเที่ยงย่อมไม่มีนะแต่เราก็ยังสวดมนต์ว่าสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงไอ้ความจำเนี่ยมันก็มีการเลอะเลือนไปตามกาลยุคตามสมัยปุถุชนเป็นเช่นใดพระอริยเจ้าก็เป็นเช่นนั้นแต่มีจุดเหมือนแต่มีจุดต่างนะปุถุชนเมื่อสัญญาหลงลืมเราเป็นทุกข์เพราะเราเนี่ยจะไม่ให้มันหลงลืมจะไปบังคับบัญชาไม่ได้แต่พระอริยเจ้าเวลาสัญญาไม่เที่ยงท่านมองเห็นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นสามัญลักษณะชื่ออะไรครับชื่อแดงชื่อขาวชื่อดำแต่หันกลับมาถามไอ้หนูชื่ออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่าวิปลาสนะโยมนะนี่คือสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงปุถุชนเป็นเช่นใดพระอริยเจ้าก็เป็นเช่นนั้นอย่าตอบแบบไม่มีหลักบางคนเนี่ยไปบอกโอ้สัญญาของพระอริยเจ้าเนี่ยเที่ยงสัญญาของปุถุชนที่อย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นเราก็ฟังถ้าเราไม่ได้เรียนมาเราไม่รู้นะไม่เรียนมาเราไม่รู้บางทีครูบาอาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านบวชกาละอายุพรรษามากท่านไม่ได้เรียนหลักการมาบางทีท่านพูดผิดได้อย่างเช่นใช้สำนวนคำพูดบอกว่าใช้สำนวนคำพูดบอกว่าพระอริยเจ้ากับปุถุชนเนี่ยไม่เหมือนกันสติปัญญาของปุถุชนกับสติปัญญาของพระอริยเจ้าเหมือนกันหรือต่างกันบางคนก็บอกว่าต่างปุถุชนเนี่ยสติยังไม่สมบูรณ์พระอริยเจ้ามีสติสมบูรณ์จริงๆเขาถามสติของปุถุชนกับสติของพระอริยเจ้าเหมือนกันหรือต่างสติแปลว่าเครื่องระลึกได้ปุถุชนเกิดขึ้นแก่ปุถุชนก็มีความไม่หลงลืมเป็นกิจในส่วนสติถ้าเกิดขึ้นแก่พระอริยเจ้าก็มีความไม่หลงลืมเป็นกิจอย่างนางวิสาขาเนี่ยสติยังไม่สมบูรณ์ก็มีความระลึกไม่ได้เป็นกิจนางร้องไห้ถึงหลานตายเห็นไหมนั่นขาดสติแต่ถ้าคนมีสติเขาจะไม่ร้องไห้พิไรลำพันธ์พระอานนท์ก็เหมือนกันเป็นอริยบุคคลโสดาบันทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าปลงพระชนมายุสังขารว่าจากนี้ไปอีก4 เดือนพระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานพระอานนท์ทนไม่ได้นะทนไม่ได้ร้องไห้เสียใจนี่สติถ้ามันไม่เกิดมันก็ความทุกข์ก็ครอบงำได้แต่สติของปุถุชนกับสติของพระอริยเจ้าเหมือนกันเกิดขึ้นแล้วก็มีการไม่หลงลืมเป็นกิจแต่ถ้าหลงลืมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อสติไม่เกิดมันก็ระลึกไม่ได้มันก็เรื่องธรรมดาตัวสติก็เป็นนามธรรมนะปฏิสติมัตตายะตัวสติก็เป็นสักว่าสภาวะธรรมตัวระลึกรู้เท่านั้นญาปณมัตตายะแม้ตัวปัญญาก็สักว่าเป็นเครื่องรู้เท่านั้นไม่ใช่ว่าเราจะไปบังคับบัญชาให้เป็นอย่างนั้นได้เป็นอย่างไม่ได้ขันธ์เนี่ยมันไม่เที่ยงปุถุชนเป็นเช่นใดพระอริยเจ้าก็เป็นเช่นนั้นปุถุชนก็มีเจ็บหัวปวดท้องพระอริยเจ้าเหมือนกันโยมเจ็บหัวปวดท้องเหมือนกันแต่มันมีจุดต่างนะมีจุดต่างปุถุชนเมื่อขันธ์เป็นทุกข์ใจเราทุกข์ด้วยเพราะว่าขาของเราก้นของเราเอวของเราหัวของเราอกของเราใครทุกข์เราทุกข์นะใจเราไปยึดขันธ์ว่าเป็นเราเวลาขันธ์เป็นทุกข์เวลารูปเป็นทุกข์ใจมันเลยทุกข์ไปด้วย
แต่พระอริยบุคคลท่านเห็นขันธ์เป็นทุกข์พอปวดตรงนั้นเจ็บตรงนี้ท่านมีสติรู้ทันว่ารูปทุกข์อย่างเนี้ยโอ้เรามาดูสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นปักขันธิกาพาธคืออาเจียนเป็นโลหิตถ่ายเป็นโลหิตไม่ใช่ธรรมดานะญาติโยมนะพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยป่วยหนักอาเจียนเป็นโลหิตถ่ายเป็นโลหิตแต่พระองค์ไม่ทุกข์ไปกับขันธ์เพราะพระองค์เห็นขันธ์มันเป็นทุกข์รูปเป็นทุกข์นามเป็นทุกข์บังคับบัญชาไม่ได้แต่ปุถุชนเนี่ยญาติโยมเวลาขันธ์เป็นทุกข์มันไม่ได้ทุกข์แต่ขันธ์ใจเราทุกข์ด้วยเพราะว่าไปยึดเอาขันธ์เอากายว่าเป็นเราเช่นขาของเราก้นของเราเอวของเราท้องของเราตัวของเราหัวของเราเมื่อกายนะมันเป็นทุกข์ใจเลยพลอยทุกข์ไปด้วยนี่เป็นธรรมโอสถถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราจะมองเห็นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเรามีโอกาสเรามีเวลาควรจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันนะอย่าละอย่าทิ้งชีวิตนี้ไม่นานหรอกญาติโยมเดี๋ยวเราก็ต้องอำลาพาจากไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้าสังขารร่างกายเนี่ยประเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงทรุดโทรมสลายไปตามกาลเวลาของมันแต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขมองเห็นธรรมชาติของขันธ์มองเห็นธรรมชาติของรูปของนามว่ามันเป็นอย่างนี้โอ้เนี่ยกฎอนิจจังแปลว่าความไม่เที่ยงกฎของทุกขังคือทนอยู่ในสภาวะเดิมนั้นไม่ได้กฎของอนัตตาก็คือบังคับบัญชาไม่ได้อย่าเจ็บนะอย่าปวดขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณ
ศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักให้ ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการมรดกธรรมกำเมืองดำเนินรายการโดยพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ ขอเจอนะพี่น้องตั้งหลายตึงยิงตึงใจตึงหนุ่มตึงแก่ป้าอุ้ยแม่อุ้ยอีป้ออีแม่ยังแวะฟังธรรมเบาบอนเพื่อเป็นหลักแห่งชีวิตฟังสุภาษิตคำสอนโดยพระครูพิสิทธิ์ศีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าอาวาสวัดวังสิงคำจะได้น้อมนำธรรมะ108ใกล้ตัวใกล้ตาล้อมแวกที่เฮาได้หันตึงวันปรมัตถ์สัตธรรมพระพุทธยังหยุดโลกโคตรโมหันมาเตือนสติหูตันแล้วจะเบิกบานโสดชื่นคนดีมีศีลธรรมเหมือนมีเงินปันเงินหมื่นมีศีลบัตุกขมขืนมีทำใจบ่อ่อนแอขาดศีลเหมือนปลานินติดเบ็ดขาดธรรมเหมือนปลาเสด็จติดแห่ฟังธรรมเอาธรรมะดูแลถือศีลเอาศีลยึดเหนี่ยวถึงโลกนี้จะวุ่นวายจิตใจภายในบ่ห่อเหี่ยวมีศีลธรรมยึดเหนี่ยวจิตใจก็จะมันคงทุกนักจะกลายเป็นเบาถ้าเฮาหูจักปล่อยโปร่งธรรมะพระพุทธถ้าองค์ยืนยงเป็นยาขนานเองก็ขอยกมือ10 นิ้วกราบนบนอบน้อมอย่างพระติรัตนแก้วเจ้าตั้ง3 ประการอันมีพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอันเป็นสรณะที่เปิ่งที่เคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตกราบคารวะแทบไตรไวยสาปารมีธรรมพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการภิกขุสงฆ์องค์เนนจุตนจุองค์โดยความเคารพขอเจริญสุขเจริญปอนปอออกไม่ออกศรัทธานาบุญพุทธศาสนิกชนติ่นจองห้องวัดจุหนุ่มเท่าใจยิงขอน้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรมกำเมืองและสารธรรมกำเมือง
ตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมคลื่นวิทยุสีขาวเพื่อเจ้าประชาส่งสัญญาณออกอากาศทางสถานีวิทยุวัดไฟหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในเมตตาท่านเจ้าอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านเจ้าอาวาสวัดไฟหินท่านผู้อำนวยการสถานีและผู้ควบคุมเทคนิคการกระจายเสียงของสถานีวัดไฟหินส่งสัญญาณออกอากาศทางคลื่นความถี่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพในเมตตาพระครูวัลลบนามวงพรหมผู้อำนวยการสถานีและมีท่านเจ้าอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ผู้ควบคุมเทคนิคการกระจายเสียงส่งสัญญาณออกอากาศทางคลื่นความถี่ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์และในคลื่นวิทยุสีขาวได้รับเมตตาจากท่านเจ้าอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมท่านรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อผู้อำนวยการตลอดจนท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นวิทยุสีขาวทุกคลื่นทุกสถานีพร้อมกันนี้ก็มีสถานีวิทยุชุมชนต่างๆที่ได้นำเทปรายการพ่องหรือลิงก์สัญญาณรายการสดนี้พ่องออกอากาศให้ญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะต่างสถานีคลื่นพระพุทธศาสนาต่างจังหวัดเชียงรายพะเยาที่ต่างผู้อำนวยการเพื่อได้นำเทปรายการไปออกอากาศในยามค่ำคืนก็ดีก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกสถานีที่ได้มอบถวายเวลาคือกับรายการพร้อมกันนี้ก็ขอยกมือ10 นิ้วกราบถวายการต้อนรับและเจริญพรต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนรจุตนจุองค์เนอพอออกไม่ออกศรัทธาทุกท่าน FC แฟนรายการกูคนที่ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางภาพและเสียงการไลฟ์สดทางหน้าจอ Facebook ไลฟ์ของวัดวังสิงห์คำ Facebook ไลฟ์ของธรรมะคลื่นสีขาว Facebook ไลฟ์ของสถานีวัดไฟหินตลอดจน Facebook ไลฟ์ของ FC ญาติธรรมแฟนรายการทุกรูปทุกท่านเนอะที่ได้เข้ามาแล้วก็ร่วมกันเผยแพร่นำธรรมคำสอนโดยการกดแชร์กดไลค์กดลิงก์รายการนี้ไปยังหน้าจอ Facebook ของกลุ่มเพื่อนของทุกท่านเพื่อที่จะได้รับฟังธรรมะแบบพื้นบ้านล้านนาตลอดจนสาระต่างๆตัวเองและแถมช่องทางนึงก็ติดตามทาง YouTube ก็ได้เนอะย้อนหลังก็ได้รายการนี้ดำเนินโดยกล่าวกับผมอาตมาภาพพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หรือตุลุงในวังเป็นผู้ดำเนินรายการนำรายการนี้มาพบปะกับทุกท่านตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปก็เบื้องต้นขอถวายการต้อนรับและเจริญพรต้อนรับครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ญาติโยมศรัทธาทางหน้าจอ Facebook กันก่อนเนาะเจริญพรต้อนรับคุณโยมจันโยมแม่จันสายแปลงหลวงเนอะที่บ้านหิมอ่อนเจริญพรต้อนรับโยมพี่หมอมัทนาอัมพันธ์เจริญพรต้อนรับคุณโยมสลินทิพย์บุญเลิศเจริญพรต้อนรับท่านดร.อินสมเตปินแต่ว่าไปประจำการอยู่พุทธมณฑลวันค่ำเนาะวันนี้จะไปทางใดงานศพตุเจ้าก็มีหลายปล่อยหลวงปล่อยล้อกันนักเนิร์ตอนนี้นะถวายการต้อนรับหลวงพ่อพระครูสาธรกิจจานันท์เนอร์กราบถวายการต้อนรับครับผมเจริญพรต้อนรับปเลี้ยงยุทธนาแห่งดงจังซอยุทธนาหายไปหมื่นละตอนนี้ถ้าจะร่ำรวยกว่าเดิมเนาะ
เจริญปอนเนอะเจริญปอนโยมเป็นอันล่าเป็นอันจรันปิยจันทร์สโลมโดยซิวเนอะเจริญปอนต้อนรับสลาไม้งิ้วต้องถามว่าป้นแปลงอย่างเนอะสลาไม้งิ้วดีนะไวสาครับผมเจริญปอนเนอะเจริญปอนต้อนรับโยมสมศรีพรหมเมืองกราบไวสาเจ้าสาธุเจริญปอนโยมชนจันทร์สอนคำกราบไวสาเจ้าตุลงสาธุเนอะเจริญปอนต้อนรับทุกท่านตัวเองเจริญปอนต้อนรับโยมพ่อสุวรรณอินใหญ่น้อมต้อนรับและเจริญปอนต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโดยพร้อมกันเนอะเดี๋ยวที่เข้ามาลุงก็ค่อยไปตักไปตายกันเนาะช่วงนี้อากาศก็จะอุ่นๆขึ้นเนาะอุ่นขึ้นมาหน่อยเมื่อก่อนนี้ก็จะเย็นกับเปิงสมเปิงกับเป็นช่วงของหน้าหนาวเมื่อก่อนนี้หนาวประเทศปีนี้ก็รู้สึกว่าจะเอาแน่หน่อยน้ำก็ท่วมหมดไปอากาศก็หนาวหน้าฝนก็ฝนตกนักก็ยังแควนหน่อยตรงตามฤดูแต่จะเป็นนักจนนักเกินไปก็บ่ไหวเนอะท่วมบ้านท่วมเมืองนะหนาวก็หนาวเกินลงไปก็บ่ม่วนเอาหมอกปอเนาะแต่จะได้ก็ตึงการตุลุงปะเงะเนอะตุลุงปะเงะนี่เผาข้าวหลามนั่งจิบกาแฟบรรยากาศชิวๆบนว่าขอบคุณครับผมเนอะที่เข้ามาบลืมกันเจริญปอนเนอะแม่เลี้ยงนวลศิริหินเขียว กำลังเข้ามากันอยู่ก็อากาศจะก็ดูแลสุขภาพร่างกายเป็นจะได้พ่องถ้าเป็นวัดเป็นยังก็หายามาดูแลร่างกายให้อบอุ่นจะหันตุลุงบางเตือก็ตุ้มผ้าใส่หมวกบางวันก็ครองเฉพาะผ้าอีวรเนาะก็เป็นไปตามการเฉพาะเวลาของมันเจริญปอนพี่อ้ายธนวัฒน์ปเลี้ยงไม่ใช่ธนวัฒน์ เดี๋ยวไม่ละกันธนวัฒน์ปิงพยอมวันนี้ตื่นเจ้าเนาะไหวสา สาธุเนอะกระจายเตรียมตัวไปส่งลูกวันนี้ไม่ละวันนี้ไปอยู่ส่งลูกไปโรงเรียนก็ดูแลสุขภาพกันไปว่ากันไปเป็นวันที่สำคัญนั่นก็คือตื่นมาก็ดีก่อนนอนก็ตามพยายามชั่งดูอย่างตุลุงชั่งระหว่างการสร้างบุญกุศลมีการฮืดตานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามีการสร้างกุศลคุณงามความดีในระหว่างที่ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนตื่นนอนมาก็ไหว้พระนบธรรมน้อมนำจิตใจให้บริสุทธิ์เตรียมการเตรียมงานเตรียมหน้าที่นึกคิดว่าวันนี้จะเนี่ยอะไรอย่างพ้องจะทำอะไรอย่างพ้องแล้วก็ในขณะที่จะเข้านอนก็พินิจพิเคราะห์ว่าในรอบในรอบวันที่ผ่านมาทำอะไรอย่างลงไปพ้องดีชั่ว อย่างนี้ปนบอกดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวไม่มีใครที่จะทำดีทำชั่วให้เขาได้นอกจากตัวของเขาก่อนนอนก็คิดพิจารณาไหว้พระนบธรรมแล้วก็นั่งสมาธินึกถึงหรือว่าจั่งดูว่าวันนี้ระหว่างดีกับชั่วอันไหนหนักกว่ากันอันไหนเบากว่ากันถ้ามันดีมันหนักก็พยายามเติมหนักขึ้นไปเรื่อยๆเอาชั่วให้มันเบาขึ้นจนกว่ามันหมดไปนี่คือหลักปฏิบัติเนอะและแถมอันนึงก็คือการดำเนินชีวิตประจำวันจะไปขาดเสียซึ่งสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอก็มีสติกำกับตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังเนี่ยอย่างอยู่ขับรถกาทำงานกาเนี่ยอย่างต่างๆน่ะคือมีสติกำกับอยู่เสมอจะบ่ได้พลั้งพลาดจะบ่ได้พลั้งเผลอแม้แต่จะจะจ๋าก็จังต้องมีสติจะอย่างออกไปดีก็บ่ดีอย่างที่ปนว่านั่นน่ะก่อนเขาเป็นนายมันออกไปมาเป็นนายเฮาถ้าเขามีสติเขาจะบ่พลาดพลั้งเผลอดังนั้นก็ขอฝากธรรมะเนอะสาระดีๆนี้ให้กับทุกท่านนำไปคิดนำไปพิจารณาจะไปอยู่ตามกระแสเดี๋ยวนี้อย่างที่ตุลุงได้บอกไปโลกทั้งโลกอยู่บนปลายนิ้วตื่นเจ้ามานี่บางพ่องนี่ลุกมา ตื่นไหมเด้อได้ลุกเด้อตื่นยังบ่ลุกเด้ออันดับแรกคุยหาโทรศัพท์ก่อนล่ะแทนที่จะโป่งบางพ่องยิ่งเขาเสพนักเท่าใดกระตุกนัก
ถ้าข่าวดีก็ดีไปข่าวบดีนะว่าหันนั่นนี่ก็จะเครียดตั้งแต่เจ้าเพราะนั้นก็โป่งวางให้พ่องบ่หูบ่หันให้พ่องเมื่อก่อนนั้นบ่มีโทรศัพท์บ่มีอย่างต่างๆนี่อยู่กันม่วนจิตใจเบิกบานประเดี๋ยวนี้ถ้าบ่ได้กำโทรศัพท์เหมือนยังมันขาดอย่างเนี้ยว่าภายตุลุงก็เหมือนกันนะบอกเปิ้นตัวเก่าก่อนยังต้องพยายามอยู่ พยายามละพ่องสวะพ่องเอาจะไปได้หูอย่างเนอะก็ฝากไว้กับทุกท่านตัวเองก็คือวันนี้เป็นวันแห่งความสุขของทุกท่านเข้าสู่หัวใจของรายการพระธรรมเทศนามรดกธรรมกำเมืองกันก่อนเนาะวันนี้ก็จะได้ฟังต่อในภูกที่14เรื่องของจันตะฟองสมุทรในตอนก่อนลำดับลำดามาถึงยังตอนที่โพธิสัตว์เจ้าจันตะฟองสมุทรดันโดนไปตามป่าไม้ไผ่สนลำเนาไผ่ตามที่พ่อฤาษีเปิ้นได้ชี้ได้แนะได้นำได้บอกเปิ้นบ่ฮือเหาะ ฮือเตียวไปลัดเลาะไปมันจะได้หันอย่างที่ตุลุงบอกตะวานะถ้าเฮาไปทางลัดบินไปกันอย่างกันมันจะไม่ได้หูเหมือนดังเฮาไปพูดง่ายๆไปเอี่ยวเท่านั้นไปเอี่ยวบ้านเอี่ยวเมืองเพิ่นน่ะทัวร์เพิ่นจะเอาไปลงที่ไหนที่เจริญเท่านั้นน่ะยกตัวอย่างสมมติมาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเพิ่นก็จะไปเอี่ยววัดพระสิงห์กาบนดอยสุเทพกาพืชสวนโลกกาหรือสถานที่ที่เป็นไฮไลท์แต่ถ้าเขาไปคนเดียวนะอย่างฝรั่งมังค่าเขาสังเกตว่าเพิ่นน่ะปั่นรถถีบพ่องขี่รถเครื่องพ่องไปตามซอกตามมุมตามอย่างถ้าเมื่อได้หูได้หันวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างมาทางวังสิงคำเนี่ยจะได้เลาะน้ำปิงไปปุ้นไปพดแถวตังไอ้อย่างก็สัมปะตองจอมตองล่องไปจะได้หูได้หันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวบ้านเพิ่นเนี่ยจะได้แต่ถ้ามาปืดมาตามทัวร์ก่อนลงเสียกับปีกเหมือนเดียวกันเนี่ยพ่อฤาษีบอกคือโพธิสัตว์เจ้าจันตะฟองสมุทรเตียวไปเนอะต้องเหาะความจริงเปิ้นเหาะไปก็ได้นะผิวเดี๋ยวก็ถึงแต่เปิ้นมือเหาะทำเพื่อได้หูได้หันอย่างในตอนที่แล้วหลังจากที่ดันด้นไปตามป่าไม้ไผ่โซนเจ็ดก็ไปถึงยังอาสโลมของฤาษีทุอุละฤาษีด่านแรกไปเจอใส่ทุอุละฤาษีไปถึงอาสโลมทุอุละฤาษีก็ไปกราบไปไหว้เนี่ยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้เนอะเพราะว่าไปบ้านเปิ้นต้องอย่างว่าไปลามาไหว้ไปบ้านภายก็ดีโดยมารยาทเข้าบ้านเข้าตามตรอกออกตามประตูเดี๋ยวนี้มาบอกอันน่ะไปเอี่ยวหาบ้านเปิ้นปะไหว้ป่อปะไหว้แม่จะโลกเขามีในห้องนอนบุล่ะกูกันอุ้มอิ่มตุลุงเยอะว่าหูก็สื่อต่างๆมันก็ออกตลอดมันถึงหูไปทันทีไปไหว้ป่อไหว้แม่เปิ้นก่อนไปรายงานตัวไว้เด้อไปลามาไหว้จะปีกกับบอกเปิ้นอันนี้จะมากับมาจะไปกับไปคำหัวคำเก้าตังโพธิสัตว์เจ้าไปถึงกับไปกราบทุกุละฤาษีทุกุละฤาษีได้หันกับบอกโอ้บุคคลนี้ไม่ใช่เป็นบุคคลธรรมดาสามัญนี่จะต้องเป็นผู้มีบุญเดินตางมาจะอีมหาบดีบ่มีไผจะเข้ามาสู่ป่าลึกดึกหนาจะนี้พอพิจารณาอีเพิ่นก็ถามฤาษีก็ถามว่าท่านเจ้าเป็นไผไปจะได้มาจะได้ลูกที่ไหนมาถึงที่นี้จันตะฟองสมุทรโพธิสัตว์ก็บอกเรื่องราวต่างๆให้พ่อฤาษีฟังประกอบกับกระถามพ่อฤาษีว่าท่านพ่อฤาษีอยู่ป่าไม้ไผ่สนนี้เป็นจะได้พ่องเหลือบกายุงกาสิงสาลาสัตกาบ่มาเบียดเบียนราวีตันกาผลละหมากละไม้อันอย่างต่างๆพอครบพอฉันก็บ่เดือดร้อนอย่างกาทุกุละฤาษีก็บอกว่าโอ้เฮาอยู่ป่านี้ปั่มเปงภาวนามาอาศัยโดยการปฏิบัติธรรมมีศีลมีสมาธิมีปัญญาพินิจพิเคราะห์พิจารณาไปสิงสารสัตว์เปิ้นก็บ่มาเบียดเบียนเฮาก็บ่เบียดเบียนเปิ้นต่างคนต่างอยู่อาสะเพิ่งอาศัยกันไป
ร่มไม้ไผ่สนป่าไม้เปิ้นฮื้อความสุขกับเฮาฮื้อความร่มรื่นเฮากับไปเบียดไปเบียนไปตัดไปหยังเปิ้นถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปมีความสุขแล้วก็ถามมาตั้นมานี่มาเนี่ยจะได้มีจุดประสงค์อะหยังโพธิสัตว์เจ้าจันทะฟองสมุทรก็เล่าเรื่องราวต่างๆฮื้อกับพ่อฤาษีทุกุละฤาษีได้ฟังทุกุละฤาษีก็บอกโอ้เฮาบ่หันเด้อไม่แย่ไม่ยิงถีนาดีมาตอนนี้มาอยู่ในเมินก็บ่หันแต่ละหันก็ตั้นเจ้าได้มา และต่อจากนั้นก็อู้กันไปอู้กันมาก็ได้ฮ้องเอาลูกเบาของอันฤาษีไม่ใช่ลูกแต่ให้เพิ่นนะลูกของฤาษีตัวนี้ก็คือเพิ่นบอกว่าในที่นั้นมีแม่งัวอุสุภะตัวหนึ่งแม่งัวตัวนี้ก็อยู่ใกล้ๆหั่นน่ะพอดีพ่อฤาษีไปทำภารกิจส่วนตัวสุมาเตอะไปนักไปเบาแม่งัวตัวนี้ก็ติดตามตัวไปแล้วก็ไปพอลิงไม่ใช่ลิงเราลิงนะไม่ใช่ลิงงานที่ห้อยไปห้อยมานะอันนี้เป็นทรัพย์ไปพอของลับไปเถอะเพื่อจะได้สื่อสารง่ายๆของฤาษีโดยจิตใจปฏิภาคยศใจฝังลึกไปด้วยกามตัณหาทำให้ก็พอบรรดาญาติโยมทั้งหลายทำให้มีต้องนี่สมัยที่นั้นเปิดเป็นบุญบารมีทุกขันเถอะจนกระทั่งมีต้องขึ้นมาแล้วก็ครบถ้วน10 เดือนเกิดออกมาก็เอาไปให้พ่อฤาษีไปบอกพ่อฤาษีว่าอันเนี้ยลูกเฮาเนอะฤาษีได้ยินสะดุ้งตกใจก็เฮามันได้มีอย่างกันสักเตื้อมันไปเปลี่ยนจะได้มันไปมีได้จะได้ว่าอันเป็นลูกกันแม่งัวก็บอกเรื่องราวว่าโอ้ท่านไปนักไปเบาเฮากับตัวไปพอมีใจปฏิภักษ์ฮักใคร่จะเยอะจนกระทั่งสุดท้ายมาก็เลยต้องมามีลูกมีเต้าขอป่อฤาษีเอามาอยู่เอามาพักโดยเถอะเพราะฤาษีบ่ฮู้จะเฮ็ดได้ก็เลยรับเอาเป็นลูกแล้วก็ใส่ชื่อคือว่าอุสุภกุมารรับเอาอุสุภกุมารมาอยู่ตัวเลี้ยงเป็นลูกเป็นเต้าดูแลกันไปแม่งัวก็ไปเสาะกินตามปกติของเปิ้นจนกระทั่งใหญ่หน้ากล้าบานขึ้นมาอายุได้ประมาณ16 ปีพอโพธิสัตว์เจ้าจันทะฟองสมุทรมาเพราะฤาษีกลัวว่าโพธิสัตว์เจ้าจะบ่มีภัยเป็นกู้เป็นกิมเดินตางในป่าเขาลำนำไพก็เลยฮ้องเอาลูกคืออุสุภกุมารเนี่ยคือมาเป็นกู้เตียวตางปากันไปจะได้มีกู้มีกิมไปแล้วก็สั่งตัวเองเพื่อวันหน้าบรรลุนเนอะได้เป็นดีมีห้างขึ้นไปก็จะไปละไปลืมกันเอากันเป็นพี่เป็นน้องเหมือนออกต้องเดียวกันมาหลังจากพักผ่อนพอควรแล้วจันทะฟองสมุทรโพธิสัตว์ก็ปากันตึงอุสุภกุมารลาพ่อฤาษีจากนั้นก็แสงเงินแสงทองส่องฟ้าลาพ่อฤาษีก็ปากันดันด้นเข้าสู่ป่าไม้ไผ่สนเพื่อที่จะไปติดตามหาแม่สามาวดีต่อไปจากนั้นก็เดินตางดันด้นไผ่สนป่าไม้ไปจนพดไปถึงยังที่อยู่ของพ่อฤาษีหรือว่าอาสลมพ่อฤาษีแห่มตนหนึ่งชื่อว่าปัณณฤาษี ปัณณฤาษีก็อยู่ในป่าเขาลำเนาไพเช่นเดียวกันไหว้พระปูชาไฟพ่อฤาษีนี้ก็มีลูกสายใจแห่มคนหนึ่งนั่นก็คือพรหมกุมารนี่ก็เป็นลูกของยักษ์ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเหมือนยังไม่งัวนั่นน่ะอยู่ใกล้อาสลมพ่อฤาษีเวลาที่ปัณณฤาษีไปทำธุรกิจไปทำธุระส่วนตัวยักษ์ก็แอบกวายด้วยใจปฏิภาคฮักใคร่แฝงไปด้วยกามตัณหาจนกระทั่งได้มีท้องขึ้นมาแหมแล้วก็เกิดลูกออกมาสุดท้ายก็ต้องไปฝากพ่อฤาษีก็บอกว่าจริงๆจะได้เมื่อเปลี่ยนมาจากนี้ก็เลยฮับเอาเป็นลูกเป็นเต้า
แล้วก็ตั้งชื่อว่าพรหมกุมารพรหมกุมารที่เป็นชนี้เพิ่นบอกว่าด้วยสัจจะวาจาในอดีตปางก่อนถึงฤาษีถึงยักษ์มุนีเมื่อก่อนก็เป็นคนหรือว่าที่เมงัวกับฤาษีก็เช่นเดียวกันก็มีใจปฏิปักษ์ฮักใคร่กันแต่บ่ได้อยู่ด้วยกันก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าจัดนี้บ่ได้ปะได้พบได้อยู่กันจัดหน้าก็ขอได้ปะได้พบได้มีลูกมีเต้าด้วยกันโดยกรรมสัจจะวาจาของพี่มีบุญเนาะสุดท้ายก็ได้มาพบมาปะกัน โพธิสัตว์เจ้าจันทะฟองสมุทรดันโดนมาถึงที่นี่ก็ได้ไปกราบเหมือนเดียวกับพิธีเกี้ยเข้าบ้านเปิ่นเข้าตามตรอกออกตามประตูก็ไปกราบไปไหว้ยังปัณณฤาษีถามสารทุกข์สุขดิบกันเหมือนก่อนนั่นน่ะพอฤาษีก็บอกเรื่องราวต่างๆแล้วก็ถามมาตั้งหันสุภาพสตรีหรือว่าไม่ยิงผ่านมาตอนนี้ก็พอฤาษีก็บอกว่าโอ้บหันตั้งแต่มาอยู่ที่นี่กับบหันไปมากำเตื้อถามจันทะฟองสมุทรว่าเจ้าจะไปจะได้ตั้นจะไปไหนโพธิสัตว์เจ้าก็บอกเรื่องราวว่าไปเสาะหาแม่นี่แหละเพิ่นก็บอกว่าบหันเนอะแต่ว่าถ้าจะไปตั้งแน่ก็ไปโดยเสาะหามาตึงปะถ้าบุญปาวาสนามีมันตึงได้หันกันพร้อมกันนั้นก็ได้มอบหรือว่าห้องเอาพรหมกุมารลูกที่เกิดจากยักษ์ตัวกันเนี่ย เอามามอบเป็นกู้เป็นจีมตัวกันเป็นเปื้อนเตียวต้าเตียวตางคนเดียวหัวหาย2 คน3 คนเป็นเปื้อนตายกันไปแล้วก็สั่งเสียว่าอยู่ด้วยกันก็ฮักกันแป้งกันเอากันเป็นพี่เป็นน้องเด้อไปหน้าไปตาได้ดิบได้ดีก็จะไปละไปขว้างกันฮักกันเหมือนอย่างกับป่อเดียวกันแม่เดียวกันเนอะจากนั้นพักพาอาศัยปอควรก็ล่ำลาพ่อฤาษี เพื่อที่จะดันโดนไปเสาะหาแม่ลาพ่อฤาษีก็บอกทางถึง2 เตียวไปเนอะลัดเลาะไปค่ำไหนก็นอนท่านเถอะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีสติสัมปชัญญะพอได้เวลาโพธิสัตว์เจ้าก็ลาพ่อฤาษีพร้อมกับนำปลาเอาพรหมกุมารไปตัวไปละสะได้3 คนได้เปื้อนเตียวต่าง2 คนไปค่ำไหนก็นอนหั่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดินทางไปถึงยังตาน้ำหรือว่าวังน้ำใหญ่ในขณะนั้นณที่หั่นก็มีลูกสาวพญานาคกำลังมาเล่นน้ำกันม่วนงันสันเล่าถึงโพธิสัตว์เจ้าหันก็นึกว่าเป็นแม่สามาวดีก็ห้องว่าแม่เฮ้ยพ่อเฮ้ยอย่างนาคกินนารีนาคทั้งหลายก็สะดุ้งปากันพรุบลงไปในถ้ำในน้ำปุ่นหมดพอมาถึงที่แม่น้ำบหันสะโคนก็แปลกใจก็บอกให้น้องตื่น2ว่าพี่หันวอบแบมนะเหมือนยังแม่ของพี่ก็บ่แล้วใจจะลงไปเมืองนาคปุ่นจะลงไปพอหรอกเป็นเมื่อแม่ลบซ่อนก็จะได้กาเลยบอกให้น้องตื่น2อยู่รอตังบนฝั่งพี่จะลงไปในตอนที่แล้วมาถึงตัดที่นี่เวลาหมดลงเวลาก็ยังพอมีเหลืออยู่กระเดียวท้ายรายการก็ก้อยมาพบมาปะในมาจ๋าในข่าวสารงานบุญประชาสัมพันธ์อย่างต่างๆณโอกาสบัดนี้นิมนต์และเจริญปอนเจิญทุกท่านเนอะสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเรื่องจันทะฟองสมุทรเป็นลำดับไปณโอกาสบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลำดับธรรมันเทศนามาหลอดจอดถึงยังจันทะพองสมุทรผูกทวน14 จักราวจี้ไข่ปาน
อันออกในธรรมพระเจ้าได้เทศนาไว้เล่าในเจตวันนะอารามเกปุถุชนังจูผู้อันตั้งใจมานั่งอยู่ว่ายายังฟังยังธรรมเทศนาพร้อมแน่ตังแม่ป่าเอาอาปู่ลุงตาเท่าแก่ตังพ่อแม่หนุ่มเท่านั้นปากันนามาจุโพได้สาระหมู่ห่อเฮือนแปลงจิตใจเรื่องสะอาดสู่อาวาสนอฟังธรรมเข้าสู่ขวังเกียวตังสามปากันจำศีลหื้อตานอย่าขาดจำศีลสั่งวาดภาวัดนาฟังธรรมกถาสอนสั่งนิทานพรำสอนใจเพื่อกำจัดกิเลสไปในกระยาเป็นตนว่ามีโลภะมากโดยเขาของโตสะจองหองขี้โคดโมหะโฉดหลงงมงายกำจัดหือมันหายหนีจากในคันทะหากตัวโตโอนจุงปากันสร้างกุศลเอาบุญไว้ไปแน่หือได้คืนจันฟ้าและตังดีย่อมจักเป็นวิถียังอย่างเกหมู่ลูกหลานปงปันผู้เกิดมาหานผู้เกิดมาที่หลังจักพันใดเอาใจใส่พระพุทธศาสนาตาตาในกาลละนันเล่าเมื่อมหาสัจเจ้าได้สั่งน้องของตนทั้งสองเสร็จแล้วเจ้าหนอแก้วเกาะดำน้ำลงไปก็ไปปะใส่ธรรมอยู่ในน้ำเจ้าก็ซ้ำเข้าธรรมไปแถมโจรไปลอดแดนนาคราชที่นั้นนายังมีนาคเสนาอันอยู่รักษาปากธรรมกันมันหันเจ้าหนอจันพดไปมันก็สงสัยแต่โสดบ่เคยหันมนุษย์โลกพดแม่มันก็มโนมานารีบเฮาไปไหว้เต้าวิรุฬหราชาว่าข้าแด่มหาราชเจ้ามีมนุษย์โลกเขาเป็นมนุษย์สาหนุ่มเดาข้าจริงเข้ามาทูลสาเจเลนาการพระญานาคหูแล้วก็ฮือเสนาเกี่ยวไปไวไปน้ำเอาตัวใจหนุ่มเดาเข้ามาหาคือมหาสัจเจ้าจันทะฟองสมุทรว่าดูราบุรุษโลกลาบัดนี้พระเจ้าฟ้าฮือเฮามามีอาจญาปงขาดฮือไปไวเต้าวิรุฬหราชราชนาการอันเป็นพญาแห่งผู้ฆ่าต่างหลายและนาเมื่อนานมหาสัจเจ้าจริงได้ไต่เต้าโดยหลังเสนาหารนาคราชไปถึงปราสาทพังกาที่เต้าวิรุฬหานั่งอยู่มหาสัจเจ้าก็เข้าไปนั่งที่อันควรแก่ตนยกมือพระโนมก้มไว้กราบแด่พระญานาคราชราชาส่วนพญาเลงหันจันทะกุมารหนุ่มเดาผิวบ่อเศร้าสดใสพระองค์จริงมีใจจื่นยาวว่าต้านหนุ่มเนาคนใจหูบคิงไผ่ผาเสดเป็นทุกมีบุญเลิศโปติญาณ
การเป็นคนสาบมานบ่หอนมาฮอดเถิงที่จอดใต้บาดาลใจผู้นี้หากมีบุญสมปานอันมากวางใดก่อสร้างมาเมินนานการเจ้าบาดาลนักขราชกึดหูขวาดในใจสันนี้แล้วก็ไต่ถามพระนอแก้วโพธิญาณว่าต้านต้องการสั่งจะว่าต้านต้องการสั่งจริงมาถึงนี่เราต้านเป็นลูกเต่านอเมืองใดที่นานเจ้าจอมไตหน่อยนาดยกมือขึ้นอภิวาทเจียนจ๋าเล่าเก้ามาแต่ตนติดสืบสนแผ่วไปได้คงควายมาฮอดถึงที่อยู่เต้ายอดลาจาเมื่อพญาวิรุลหราชตนมียศอาจสะบวยเมืองได้ยินพระบุญเรืองกล่าวแล้วโตเต้าตนเกลียวก็คุณนะว่าเจ้ามาเสาะหามันดาออกเจ้าบ่อยากเล่าสันดาเฮาจักฮือหันใส่เป่งเจงได้หูที่อยู่แห่งมันดาแล้วพญาวิรุลหราชาก็เอาแก้วลูกวิเศษออกมามอบฮือเกมหาสัจเจ้าว่าแก้วลูกนี่เราแจ้งใสเจ้าจุ่งส่องไปหาที่อยู่แม่เจ้าและนามเตนั้นพระมหาสัจเจ้าก็ฮับเอาแก้วจากมือพญาเอามาใส่ตาส่องพอหันแต่หนอแม่มันดาอยู่บนพังกาปราศาสตร์มีสุขอาจเหลือใจเจ้าก็หายเครื่องกาโศกเศร้าจริงไว้พญาบอกว่าแม่เจ้าอยู่ปราสาทพังกามีสุขมามีสุขนาบ่เหือดบ่ตุกไม่เดือดสันใดฝูงนางในแวดล้อมเห็นเหออมเป็นปริวารและนาที่นั้นพระญาเวลุลหราชอันเป็นพระญาเกศนาคตั้งหลายจริงกล่าวแก่เจ้าใส่ใจว่าเฮาบ่ฮื้อเจ้าไปในเราจักฮื้อเป็นเจ้าสะเวยเมืองจักยกนางบุญเรืองหนุ่มน้อยชื่อนางนาดน้อยแปงสีฮื้อเป็นเตวีสะเวยราชในเมืองนาคที่นี้และนาที่นั้นพระมหาสัจเจ้ายิ่งขอเล่าหลายหนว่าข้าน้อยเป็นคนมนุษย์โลกบ่อาจบริโภคในเมืองนาคาส่วนพญาก็บ่ยอมใดจริงเรียกเอานางแก่นไทยแปลงสีฮื้อเป็นเตวีเกน้อยนาดห่วมเต้นสะเวยราชในเมืองนาคและนาเตนี้จักจะถึงเล่ายังปู่บาปเศร้ากิจเสนาการหนีจากเมืองปุระนกลามาแล้วเราไปอาศัยสหายเก่าเมืองปาลาอันเป็นพญาสะบวยลาดเป็นเต้าอาจลือจะเป็นสหายกันมาแต่ก่อนเปื่อเมื่อเป็นใจอ่อนเด็กหามได้ห่วมเฮียนวิชาตะไลเป็ด
เฮียนคุณวิเศษหลายสาขาที่เมืองตะกศิลาแก้วกวางกันเฮียนจบแล้วนอนต่างก็ปิกมาสู่ยังบ้านไผ่เมืองมันและนากันกิจเสนาไปหอดถึงเมืองที่เมืองแก้วยอดปลานาเสมพญาก็ตั้งฮือมันเป็นเสนาบดีแถมเล่าว่าย้อนเป็นสหายเก่าของตนอยู่บ่เมินนานเต่าได้เล่ากิจจะเสนาบอกกิจจะเสนาบาปเศร้ามันก็เข้าไปไว้กราบสหายตนว่าข้าแด่เต้าตนองค์อาจที่ข้าหนีจากเมืองปุระนครใหญ่กว่าอ่างมาเปิ้งพระเจ้าจ้างราชาขานี้นาลำบากมีความตุกข์ยากเครื่องเขียมอันได้หนีเจียนจากได้ปัดพรากเสียเมืองมาเพราะพญาสิริมิติราชก็หากบ่อยู่ตามมาทำมีใจดำขนาดข่มเหงไพราชประจาฮือได้รับความทุกข์ลำบากเป็นพญาใจบาปอธรรมกระทำผิดจารีตแต่เก่าฮีดโบราณข้ามาเปิ้งสมปานเจ้าฟ้าก็เพราะว่าเป็นเพื่อนเดียวกันได้ติดวันมาแต่ก่อนปางเมื่อเป็นใจอ่อนเด็กขาเฮียนศิลปวิชาในสำนักเดียวกันแต่ใส่ขอจุงได้โพดคุณนาเตนานพญาปาลานะสิทธิราชก็มีพระราชองค์การฮับเอากิจเสนาหันสหายเจ้ากินตำแหน่งเก่าเป็นเสนาบดีมันก็มีความสุขีเตี้ยงมันมีอยู่วันเอิงนั้นมันก็เข้าไปทุนสารยังพญาปลาณสิทธิราชว่าข้าพระบาทขอถวายสารแด่พระผู้บานเป็นเจ้าข้าพระบาทนี้เล่าหากตุกใจเพราะคิดไปไกลถึงญาติพี่น้องอันค้างคล้องอยู่ในเมืองปุระนคราชถูกพญามิถิราชข่มขนาบนักหนาจักเอามาก็บอดใดเพราะอาจญาบาปใบจักใส่ตันตะกรรมอันใหญ่ข้าบาทไทยก็อินโดจมปูไพร่ประจานักหนาขอพระราชายกทัพใหญ่ไปลบหาบได้ไปรบภาพพญาสิริมิธิราชเจ้าเงื้อมมือจากเรื่องลือในโลกละฝูงหมู่ไพรฟ้าจากสุขสบายกันยกทัพไปภาพเราพหาราชเจ้าจักมีใจเพราะฝูงไพร่ไต่เขาใคร่โพ้นจากความง่าวโลนของสิริมิธิราชาย้อนพญาโดดโตนนานเขามีลูกสาวเจืองจันชื่อจันทสามางามโสภาสหล่อเบากันต้านเจ้าภาพมีใจมหาราชจักมีใจโจกใหญ่จักได้แฝงไฟสาวงามจะแลนา
ตีนั่นนาพญาปลาณสีธิราชเต้าหากบ่ได้พิจารณานึกว่าเป็นสัจจังแต่ใส่ก็จริงได้สั่งจุมหนุ่มยังโยธาหันและอำมาตย์เปือจักไปรบผาบเจ้าเมืองสิริมิธิราชราชาอันมีใจปาลาป่าฮือฝุ่งป่าจาเดือดฮ้อนฮือต้านตั้งลายเก็บฮือต้านตั้งลายเกียมดาฮือพร้อมจูประการตั้งโคนแห่นทับใหญ่จ้างมาไข่รถเกวียนตั้งสะเบียงอาวุธฮือพร้อมทุกสิ่งนานาเมื่อพญาสั่งแล้วอำมาตย์เกี่ยวต่างตาก็รีบจัดโยธาทุกหมู่ถือหอกดาบโกกับตนจางมงคลไข่เกวมาแต่งแล้วอ่านคำรถเกวียนนำไหลหลากตั้งหมอกนาดปืนยาเสนาหารสี่หมู่ก็พร้อมอยู่บัวระมวลจอดขบวนเสร็จแล้วเต้าตนแก้วสั่งยาตรามีพญาเป็นเก้าปูกิจเสนาบาปเศร้าตัวลางนำโยธาหารมวลมากออกไปจากปุริโยธามีหลายหมื่นล้วนเกยรบลื่นสงครามถือตามตาญากาพ่อแม่ก่อนทาพ่อแม่ยันย่อนตังกุศลลูกหลานโตนจักไปกันใหญ่วันแน่เขาจักไฟไปตังบดีหากพ่อแม่มีใจจืนปีติตื่นหุ่มตานฝูงลูกหลานก็จักตวยไตเอาใจใส่เหมือนกันฝูงหมู่ปุถุจะนังบอกวันประมาทหากพ่อแม่ทำบดดีเป็นคนเกเรเล่นพายโจรไก่เปิดบ่อนใหญ่กันพระนานเมาสุราตึงวันบอกขาดลูกหลานก็หักทำตามพ่อแม่ก็จักห้ามปรามบอดใดกันพ่อแม่ใจใส่ตั้งศีลและตั้งธรรมเข้าหาสารนางบอกขาดไว้นบกราบจุวันพุทโธอละหังไว้พระเจ้าเมื่อจักเขาหลับนอนห้องลูกหลานมาสอนนบกราบสอนกำไว้พระเจ้ากูคืนบอกขาดสายเมื่อเจ้าไงใบคำก็สอนคือเขากระทำการตั้งไปสานและตั้งไปสานและเพาะปลูกจักจูงหลานลูกคือทำงานปลูกดอกดวงบานประดับบานเที่ยวกวาดบานถูเหือนแนะนำตักเตือนเงินจุอย่างตั้งแต่ระวังเมื่อเยาว์วัยก็จะเป็นนิสัยตั้งแต่น้อยขึ้นถึงใหญ่ก็จักว่านอนสอนง่ายเป็นคนดีถ้าพ่อแม่บ่ดีแต่เก้าบ่จ้างสอนลูกสอนเต่าของตนมีแต่ซื้อข้าวนมข้าวต้มอัวลูกพร้อมกันอยากบ่ฮือลูกหลานตากแดดฝนหำบ่ฮือได้กระทำการสั่งซักสิ่งกัวลูกหักยิ่งบ่สบายลูกเอ้ยกลายเป็นคนขี้คร้านมีแต่อยู่บ้านเมื่อวันบ่เกิดการเวียกสร้างมีแต่กำอังเอวบ้านไตบ้านเนือลวดเป็นคนเหลือกำลึก
ดันป้อแม่ปากดันสั่งสอนก็ทำงอนเกียรติใหญ่บุกตีป้อแม่ไทยของตนผู้เอาเงินทองไปจ่ายใจลวดกลายเป็นคนบอดใบบ่งูกุลพาหายเพราะพ่อแม่บ่ได้ดัดนิสัยมาแต่น้อยกันใหญ่มาเรียบร้อยลวดสอนบ่ลงเหมือนบอดนานลวดกลายเป็นขี้ฟินขี้ยาไปเสียจ้อยอันนี้เรียกว่าฮักลูกน้อยบอดถูกตางในยะกาประการหนึ่งพ่อแม่เจ้าควรเข้าใจตามอันเป็นตังดีงามไปนาลูกและแม่จักเป็นคนดีการด่าตีลูกหลานนั้นแจ้งจมซ้ำเจ้าเย็นห้องแห่มากินกองบานจ่าปากดันบ่ม่วนหัวแจ้งลูกบุญโจตัวเก่าฮือฮ้อนเอาจิตใจว่าตายกลมตายภัยตายพร้อมบ่แม่นกำน้อมนองจิตใจฮือลูกหลานลายจื้นโซก็ลวดบ่มีภัยใครอยู่ตัวสักผู้ปล่อยฮือพ่อแม่อยู่คนเดียวเต้าตายบ่จ้างปากจ๋ากับลูกเต่าลวดใดเผาตินเผามือตัวเก่าเป็นคนตุกเห็นเต้าเท่าบ่มีภัยใดเล่าเยี่ยมใครใจลูกหลานจื้นโศกก็ลวดบ่มีภายใครอยู่ตัวสักผู้ปล่อยฮือพ่อแม่อยู่คนเดียวเต้าตายบ่จ้างปากจ๋ากับลูกเต่าลวดอยู่คนเดียวเต้าตายย้อนเข่าจังเท่าจังไรขี้แจงด่าไผลวดบอกไว้นะมหาเจริญนาสาธุจะนาเลยฮือว่าจะอ่อนน้อมเข่าลวดบอกใครตือพ่อแม่เป็นแก่เขาดูถูกพ่อแม่ว่าเป็นคนบ่หูสางเลยบอกใครคบยำกลมกราบจักสอนเขาหากบ่เอากำเลยนะตามาถังปะกาเซนโตสัทธาอาหะสัทธาสัพปัญโยพระพุทธเจ้าอันเป็นเก้าแก่พิคุสังฆาจริงพัลนานิยายเก่าปางเมื่อเจ้าต้องเต่าในวัฏสงสารว่าภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายมวลหมู่อันนั่งอยู่ในโรงธรรมรอฟังนิยายธรรมปางก่อนเมื่อได้เตียวต้องในวัฏสงสารได้เกิดเป็นกุมารน้อยนอลูกเทวทัตสนสอฮือปูพญาลวดได้เอาแม่มันดาไหลล่องน้ำพระตถาคตได้ทุกยากลำเกิดในพรายบ่อนานเต้าได้แม่มันดาก็มาหายจ้อยลวดเป็นตุกตำก้อยในโดโฮองได้โลโฮองหนต่างไปลอดเจ้าทุกุละฤาษีด้านก็ได้มอบลูกดีนอนเนาชื่อว่าเจ้าอุสุภกุมารเป็นกู้เตียวตังป่ากว่าอ่างก่อนไปรอดตาต่างปันนะฤาษีก็ซ้ำมอบลูกดีองค์อาจน้องฮักราชชื่อว่าพรหมกุมารเป็นเพื่อนเตียวตังไปฮอด
ที่ยังจอดโบกกรณีหันลูกสาวนาคีออกมาเล่นน้ำนึกว่าแม่จอนมันดาร้องเรียกหาก็จ้อยเป็นเหตุใดสั่งการจิงดำไปตัวหาและนาตะตาในกาละนั้นเราเมื่อมหาสัจเจ้าได้สั่งน้องของตนตั้งส่องเสร็จแล้วเจ้าหนอแก้วก็ดำน้ำลงไปก็ปะทำอยู่ในน้ำเจ้าก็ซ้ำเข้าทำไปแถมโจรไปลอดแดนนาคราชที่นั่นนายังมีนากะเศษนาอันอยู่รักษาปากธรรมกันมันหันเจ้าหนอจันพดไปมันก็สงสัยแต่โสดบ่เคยหันมนุษย์โลกพดมามันก็มโนมนารีบหาวไปไหว้เต้าวิรุลหะลาจาว่าคาเดมหาลาจะเจ้ามีมนุษย์โลกเขาเป็นมนุษย์สาหนุ่มเนาข้าจริงเข้ามาทุนสากันพญากันพญานาคหูแล้วก็ฮือเสนาเกียวไปไว้นำตัวใจหนุ่มเนาว่านำตัวใจหนุ่มเนาเข้ามาหาสัตดาเจ้าจันตะฟองสมุทรว่าดูราบุรุษโลกลาบัดนี้จะพระเจ้าฟ้าฮือเฮามามีอาจญาปงขาดฮือไปไหว้เต้าวิรุณหราชนาคาอันเป็นพญาแห่งหมู่ตูคาทั้งหลายเมื่อนั้นปหาโพธิสัตว์เจ้าจริงไต่เต้าตัวลางเสนาหานนาคราชไปถึงปราสาทพังกาที่เต้าวิรุลหานั่งอยู่มหาสัจเจ้าก็เข้าไปนั่งที่อันควรแก่ตนยกมือประนมไว้กราบเดพระญานาคราชลาจันส่วนพญาเล็งหันจันตะกุมารหนุ่มเดาผิวบ่เศร้าสดใสพระองค์มิใจจื่นยาววัดต้านหนุ่มเดาคนใจรูปกิ่งผาเสดเป็นผู้มีบุญเลิศโปธิญาณการเป็นคนสามานบ่หอนมารอดเถิงที่จอดใต้บาดาลใจผู้นี้หากมีบุญสมปานอันมากวางได้ก่อสร้างมาเมินนานเจ้ากันเจ้าบาดาลนาคราชเกิดหูขวาดในใจสั่นนี่แล้วก็ไต่ทำพระนอแก้วโพธิญาณก็มีเลยนะเนติตังขีญาสังวันนาวิเศษจากห้องเหตุธรรมเทศนาจันตะฟองสมุทรลำดับสวดเถิงผูกที่14ตอนที่1ก็บังโกมสมเร็จสะเดชพระธรรมเทศนาจันตะฟองสมุทรลำดับสุดมาถึงผูกที่14แล้วเนอะได้ไปตอน1ซึ่งตอนนี้โพธิสัตว์เจ้าและน้องถึง2ที่ปากันดันด้นมาด้วยหาแม่มาถึงยังเมืองพญานาคตอนนี้ก็หันลูกสาวพญานาคเล่นแล้วก็สะดุ้งลบไปโพธิสัตว์เจ้าก็มาแน่นใจนึกว่าเป็นแม่ก็เป็นภายกะขอลาน้องหยุดตำบลหนองรอตอนนี้ดำลงไปสู่ยังเมืองบาดาลเมืองพญานาคเรื่องราวจะเป็นจะใด
ก็ให้ติดตามฟังกันในตอนต่อไปในผูกที่14ตอนหน้าเนอะวันนี้ก็โป่งวางไว้ตัวอีก่อนวันนี้เวลาหมดเวลาขอนำรายการจากทุกท่านไปก่อนปะกันใหม่ในวันต่อไปอยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุตนจุองค์จุผู้จุคนเนอะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสมปองปรารถนาเหมือนกันทุกคนทุกท่านจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังมาไหว้พระทำบุญสุนทานสืบสานตำนานโบราณกาลนานมีวัดวังสิงห์คำอำเภอเมืองเชียงใหม่แห่งนี้และนาญาติโยมน้องพี่สามัคคีรวมทานร่วมทุนวัดวังรู้กันทั่วคอนพระครูวิสิตศรีลาภรณ์
ความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ญาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสาละถิสัทธาเตวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม ท่านสาธุชนคนดีผู้เปิดวิทยุรับฟังรายการในวันนี้ได้มอบคือตุรุงมาออกรายการขอเชิญท่านผู้เจริญในศีลในธรรมรับฟังต่อไปสำหรับตุรุงวันนี้เพราะมีคนสนใจจำนวนมากมาได้ฟังตุรุงเพื่อนอ่านว่ารายการนี้ดีมีสาระมีประโยชน์ก็เลยให้ตุลุงออกทุกวันต่อไปขอให้พอออกมาออกรับฟังและไม่ใช่รับฟังของตุลุงอย่างเดียวแม้แต่ของท่านมหาท่านพระครูท่านเจ้าคุณท่านด็อกเตอร์ออกขอยึดฟังเหมือนกันเราจะพยายามเหมือนบวชจำเหมือนน้ำคุณจะพยายามเอาธรรมะคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเสนอที่น้องทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ชาวพุทธเราได้เข้าใจว่าอันใดเป็นคำสอนของพระศาสดาอันใดแบบคำพระเจ้าคำสอนของพระศาสดาต้นในหนังสือที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมาเป็นว่าจะอันใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดย้อมใจอันนั้นพระเจ้าคำสอนของพระศาสดาอันใดเป็นไปเพื่อสงัดจากหมู่อันนั้นจะเป็นคำสอนของพระศาสดาอันใดเป็นไปเพื่อทุกทีโดยหมู่คณะอันนั้นก็พระเจ้าคำสอนในทางศาสนาเขาอันใดเป็นไปเพื่อจะให้แตกแยกอันนั้นก็พระเจ้าคำสอนในทางศาสนาเขาอันใดที่จะทำให้มีความสามัคคีปรองดองกันอันนั้นเป็นคำสอนของศาสนาเขาอันใดจะให้แตกให้แยกกันเป็นต้นเป็นเราความยินดีของต้นยินดีก็ของตัวอันนั้นก็เป็นเจ้าคำสอนของเขาเพราะคนเขานี่มีอิสระมีเสรีภาพที่จะทำอย่างที่ได้เหมือนกันหมดมูลนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเอามาสะสางกันเมื่อที่วัดโลกบุรีและทำอย่างนึงที่ต้นบงืดรับโทรศัพท์หน้าใหม่นั้นคนบอกว่าสำหรับเรื่องของการบ้านการเมืองพักการบ้านการเมืองตัวอันอย่างที่เราทำกันมาที่ล่วงเลี้ยวกันมานั้นมันไม่ใช่ทำลายมันเป็นการสร้างสรรค์ถามเรื่องหินเรื่องตามเรื่องอะไรอย่างเจ้าคุณว่าควรจะอนุโลมเปิดไฟเขียวของสันเรื่องหินเรื่องตามเรื่องบุญเรื่องตาละมีเรื่องอย่างสร้างสรรค์คือคนว่าเป็นคนดีหมู่เนี้ยว่าเราจะได้เล่าเรื่องอะไรอย่างต่างๆให้พี่น้องข้างหินตั้งหลายได้ฟังคืออัดดีเก่าตะเตะประเดี๋ยวนี้ตะกี้มานักอ่านข่าวพอดีนักเสนอเล่าการพอดีที่มาพระสุมจุ่มนมกันที่วัดโลกนาลีจะมีคนเฒ่าคนแก่ว่าบักเกิน3 คนหมู่นั้นเป็นคนหนุ่มคนสั่นทั้งนั้นแสดงว่าคนหนุ่มคนสั่นเนี่ยสนใจ
ในการอาบน้ำฟังธรรมในการสนทธรรมะของพระสงฆ์พระเจ้าสนใจอย่างนี้เขาก็เป็นที่อุ่นใจสักน้อยเพราะคนเฮานั้นสนใจในการฟังธรรมะธรรมโมแล้วมันแบบก็ล้าสมัยยิ่งฟังธรรมได้นักต่อใดยิ่งตันสมัยต่ออันคือคนนี่มันตันคนเต่าขอย้อนไปถึงเมื่อตะคืนนี้ตุลุงมีโอกาสได้ไปร่วมกับพี่น้องชาวตำบลสันติเสื้ออำเภอเมืองสันติเสื้อมีถึงมดสันมีเจ้าหมู่บ้านแล้วก็มีวัดอยู่ประมาณสัก5-6 วัดรู้สึกว่าทุกเจ้าในตำบลสันติเสื้อนี้เอาการเอางานดีจัดมีการอบรมประชาชนประจำตำบลเรียกว่าต่อขึ้นตั้งแต่วัดปะควายเหนือล่องมาปะควายใต้วัดหลวงอ้อวัดตาเดือวัดตาลุกวัดสันทรายต้นกอกไล่อบรมกันมาแล้ววันสุดท้ายมาปิดที่ลานธรรมไหว้สาบารมีพระพุทธรูปเจ้าต่างประธานพรเมื่อตะคืนนี้ฝนตกสุยแต่บรรนักหนาตาตั้งศรัทธาตานกตั้งหลายบรรยามมีมาเลยตาสัมอยู่ตั้งแต่ต้นราวกลางจนจบราวกลางเป็นต้นว่าเจ้าพระรับศีลอาบน้ำฟังธรรมเจอวัตถุมงคลเจอมอบพุทธเกียรติบัตรมอบรางวัลในการตอบปัญหาธรรมะอยู่ด้วยกันมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคือท่านนายธวัชวงศ์จัดแม่นายกิ่งการณเชียงใหม่พร้อมกับโดยท่านทุกพงศ์นายอำเภอเมืองนาตุนสักขีพยานตอนในตำบลสันติเสื้อนี้ประกอบไปด้วยธรรมะเรียกว่าโสวัตกตาการเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายแต่ว่าผู้นั้นจะเป็นพ่อหลวงเป็นกำนันจะเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลที่เฮาอ้างกันว่าสอบต.หรือจะเป็นประธานสภาเป็นปลัดองค์การบริหารเป็นนายกเป็นรองนายกเป็นสมาชิกตลอดถึงต้นหนามต้นน้อยตัวอุ้ยมาอุ้ยมาร่วมกันหมดเป็นละเอกละอ่อนครูบาอาจารย์กับตากันมาเป็นที่น่าภาคภูมิใจดีใจที่คนเอาสนใจธรรมะกันนักขึ้นเพราะมีความเข้าใจเรื่องศีลเรื่องธรรมที่ผู้เจ้าพระนายต้นออกวิทยุตรงวันที่ต้นนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังว่าศีลธรรมนี่มันเป็นอาหารทั้งจิตทั้งใจอาหารที่บดีเขากินเข้าไปมันก็ทำให้ท้องเสียทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมได้เรื่องอะไรที่มันบูดที่มันบดีเขาก็บอกเอาเข้าในหูแล้วบอกเอาเข้ามาพัวพันในทางจิตตั้งใจเพราะมันจะทำให้จิตใจเขาวันไหววิตกจิตใจเสียเขาฟังก็ของดีต้อนของดีเข้าในคอมพิวเตอร์เข้าในโรงงานจิตใจว่าเขาจะได้เป็นคนดีจะได้คนดีมาอยู่ตัวเขาได้ผัวที่ดีมาอยู่กับบ้านกับช่องได้เมียที่ดีมาอยู่กับหอกับเฮือน
ได้ลูกที่ดีบ่หายบ่ขาดมาเป็นลูกเป็นเต้าของเอาว่านอนสอนง่ายได้ตัวเจ้าพนายที่ดีๆมุ่งหน้าบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อศาสนานาอยู่กับพ่อออกแม่ออกได้กินได้ตามตัวเจ้าก็ได้ศรัทธาดีมั่นกินมั่นตานมั่นช่วยเหลือตัวตายทางพระพุทธศาสนาถ้าอันใดมันดีกับประตกประเทืองแล้วปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเหมือนกับเครื่องยนต์ที่มันไปไหนได้มาไหนได้ตันอกตันใจเพราะเครื่องมันดีถ้าเครื่องมันรวนก็แล้วต้นพอรับแล้วเอาเงินมาได้ถึงบ้านตัวนั้นบัดตันอกตันใจทุกเจ้าพนายมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเบอร์สุเทพเป็นต้นได้ไฟเขียวให้มือเอาช่วยสั่นสนุสนอมนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนที่มีสาระมีประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังมาเสนอมาบรรยายให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้มีความเข้าอกเข้าใจเรื่องศีลเรื่องธรรมต่อไปนี่คนเอาก็บอกหัวละเรื่องวัดเรื่องวาบอกหัวแล้วศรัทธาก็บอกหัวทุกเจ้าก็บอกหัวศรัทธาต่างคนต่างก็ตนุตนอมซึ่งกันและกันตามปกติที่ผ่านมานั้นมันหัวกันจะเข้าวัดเข้าวาก็หัวเข้าผิดหัวคนตักคนตอก็เลยจะเข้ากันก็มีหรือบางอย่างอ้างต่ออ้างการอ้างงานก็มีทั้งตัวเอาของโง่อยู่เวลาเพิ่นประชุมอ้างนั่นอ้างนี่อ้างยศสมยศอุ่นอ้างแบบสบายเวลาเพิ่นจะได้สตางค์นี่มาอ้างแล้วเวลาประชุมแบบนี้ว่าอ้างแบบสบายความดันขึ้นบ้องอย่างขึ้นบ้องเวลาเพิ่นนิมนต์ไปฮับกินนับตาลไปแต่อ้างความดันขึ้นก็อย่างมาเดียวนี้ตู้เจ้าของเฮานี้บอกให้มีละเพราะงูธรรมะธรรมโมกันสัตนักเป็นที่น่ายินดีปรีดากับนักกับโยมทั้งหลายที่ก็แสดงความคิดความหันอย่างออกมามันถูกต้องวันนี้หลังจากที่ตุลุงเล่าตำโบราณไปแล้วสัก30 กว่านาทีตุลุงจะเปิดโอกาสให้พี่น้องทั้งหลายถามเนื้อถามธรรมะเยี่ยมมาฮันเนื้อเยี่ยมมาฮันแต่บอกให้เกินเวลาเนื้อทางราชการต้นกำหนดเวลาให้ย่างต้น3 นาทีหรือ5 นาทีเพื่อราวสารมาจะได้สืบขอให้พี่น้องฟังตำกันเนื้อที่ล่วงแล้วมานี่ต้นเดือดกันว่าล้ำเวลากันตุลุงนะก็ต้นเหตุเพื่อเอาวันย่างเนื้อกับตันพอนั่นเนื้อโอ้มันโทรมาอยู่ถ้าตุลุงเป็นต้นเหตุว่าตุลุงเอาใจคนฟังนักลำเตาตอนนี้ใจเฮาจะบ่เอาใจละพอเวลาเหลือสัก5 นาที3 นาทีเฮาจะย่างละก็ตันสินตันฟอนละบอกให้เลยไปแล้วขอให้ผู้ฟังทั้งหลายได้ปฏิบัติตามนี้ตัวเลิศเรียกว่าโสวัตตตาการเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายตุลุงจะได้นำเอาข้อส่วนอกส่วนใจมาเล่ามาบรรยายมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังต่อไปถึงได้เสนอไปแล้วเมื่อวันก่อนเพราะวัดตะคืนนี้ไปเทศที่บ้านป้าบ้านร้องที่สาวบางงานไปหัวพอดีตังวิทยุต้นต่อท้าวทอดคุณเงินสาวจังหวัดราวสารรถด่วนขบวนพิเศษไปตามเมื่อหดทีนี้พอจะจันได้ท่องเขาก้าที่ว่าอย่าเห็นแก่ตัว
อย่ากลัวลำบากอย่าอยากของเขาอย่ากล่าวหาเรื่องอย่าเรื่องความจริงอย่าอิงผู้อื่นอย่าตื่นข่าวลือและตุลุงยังบอกว่าอย่าถือตัวเก่งมาจะอธิบายจริงข้อเจ็ดข้อแปดพร้อมกันบัดตามก็กันเมาอธิบายไปตึกอย่าตื่นข่าวลือมันงาไปน้อยลงงานอย่าไปงั้นแล้วมีโทรศัพท์มาหาหลังเราบอกว่าโอ้ตุลุงวันนี้เล่าได้ดีเนอะอธิบายได้ดีเนอะตามว่าจะตื่นข่าวลือมันมีทำร้ายอย่างอยู่ยังแบบได้เล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังวันนี้จะมาลืมทำตามนึงตามที่ว่าอย่าตื่นข่าวลือที่ป้นลือหั่นลือนี่ตั้งไปล่งไปหลงตัวเจอเหาะแบบเจอเหาะแบบงูตัวกรณีอันอย่างต่างๆบางทีก็ใส่ร้ายเท้าสีกันก็มีทำให้สั่นตัวผู้ตัวขวงเขาก็ฟังไว้ฮะนะเพราะธรรมชาติเปิดหูไว้สองอันที่คนโบราณเป็นว่าฟังหูไว้หูเอาฟังตื่นตัวฟังอย่างมีสติปัญญาแล้วก็แล้วเอาก็เชื่อลงไปมันจะได้ตุ่มทอดตุ่มตื่นคนบาปคนบาปถ้าเอาไปตื่นข่าวอันข่าวนี้บางทีก็มีมันการแจ้งฝันเมื่อรูนปุ่นป่ามาแก้ไขมาได้แล้วรู้อันอย่างก็บ้างฟังได้เหมือนกันจะไปเชื่อง่ายๆพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนาคนว่าปัญญารู้ยิ่งพูดคนรู้ในหลักของพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นประธานว่าปัญญาแปลว่ารู้สิ่งที่คนรู้อันใดบอกควรหูก็จะไปหูมันอันใดที่มันเป็นข่าวเล่าข่าวลือก็อย่าไปหูมันทำเป็นหมูเหรอเชื่อเขาฟังยับมันเคยได้ยินว่าเขาบอกว่ามันเคยได้ยินแต่ว่าคนเก่าเอาตัวคนเคยฟังก็ได้ยินว่าถ้าแบบคนเก่าเหรอเพราะว่าเงาเก่าเขานี่เอาอย่างมาบรรทุกไว้นักเข้ามันก็ล้มละลายอย่างที่ตัวเจ้าพนาต้นออกวิทยุว่าธรรมะนี่แบบเป็นคิดแบบเป็นเท้ากระเท้ายิ่งปฏิบัติเท่าใดยิ่งได้ผลเท่าอันบางคนไปนั่งปฏิบัติเป็นบ้าเป็นก็มีก็เพราะเหตุว่ามีความสงสัยเอานักลำเตาเอาแบบเนี้ยตามที่พุทธประวัติว่าพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามหลักของมัชฌิมปฏิปทาเดินสาวกลางเนี่ยเอาไปเดินสาวกลางเอาเข่งมันลำเตาจนไปกินน้ำกินข้าวนั่งวันพัดหัวมันตื่นขึ้นมากับโลดเป็นบ้ากรรมฐานตัวก็มีความจริงพูดถึงกรรมฐานนี่ธรรมะนี่บ่มีคิดมันมีเท่ากระเถาแต่เป็นโลกคิดโลกอย่างสว่างลองสังเกตพอที่ต้นมีธรรมะที่นั่นคงถาวรต้นบอกเป็นบ้าเป็นวออย่างเล่งเมินก็เล่งดีคนที่เป็นบ้าเป็นวอก็เพราะว่าก็มีมัชฌิมปฏิปทาต้องถึงกันเตาแล้วก็ถามอย่างชอบเอาไปคนอื่นบุตรเตานั่งภาวนาหันเตาอยู่กับหลวงปู่หัน7 วัน8 วันอันนี้มันเข้าทำนองบ้าไปอย่างไรแต่ต้องเอาไปให้เขาฟังเอาปฏิบัติกับปฏิบัติอย่างอ่านนั่งสมาธิการเดินจงกรมการท
ถ้าจะอู้สำหรับคนที่มันจดฟังได้คนที่ฟังแบบได้จดแบบว่าจดฟังอ่ะต้นว่าเขาเป็นผีบ้าเป็นอย่างไรจะไปเล่าไปลือจะไปตื่นข่าวอันที่ว่าให้ฟังเมื่อวันนั้นแล้วข้อต่อไปเป็นข้อที่แปดว่าอย่าถือตัวจริงอย่าไปตื่นข่าวลือจะไปอย่าไปถือตัวจริงอันนี้ก็ทราบสำคัญเนอะนี่ระวังเนอะพี่น้องทั้งหลายยกมือไหว้เนอะก็ลุงจะปั่นปอนนะเนอะอายุวัตโสธนะวัตโสสุรุวัตโสนัสสะวัตโสพละวัตโสวันะวัตโสโอตุสัพพตาตุขะโลกาภงาเวลาสุขาสันตุจุปตวาอเนกานปะโรงาภิวินาสันตุจตุโกสาพุทธาปจามิโนปตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพระดวงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต วัดยานเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม บรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 8 เรื่องสวดมนต์เป็นเรื่องใหญ่สวดกันทำไมต้องรู้ให้ชัดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องชีวิตประจำวันของพระแล้วก็เกี่ยวข้องไปถึงพุทธศาสนิกชนทั่วไปด้วยก็คือเรื่องสวดมนต์เรามาทำวัดเช้าทำวัดค่ำก็มีเรื่องสวดมนต์นี่แหละแล้วนอกจากทำวัดเช้าทำวัดค่ำก็ยังเวลามีพิธีกรรมจะทำบุญในวัดก็ตามนอกวัดก็ตามก็มีการสวดมนต์เป็นหลักถ้าเป็นงานมงคลก็เรียกว่าเจริญพระพุทธมนต์ถ้าเป็นงานอวมงคลงานอวมงคลก็คืองานเกี่ยวกับคนตายนะเกี่ยวกับงานศพไม่ว่าจะเป็นเรื่องล่วงแล้วหรือเป็นเรื่องปัจจุบันก็เรียกว่าสวดพระพุทธมนต์ใช้ต่างกันเจริญพระพุทธมนต์กับสวดพระพุทธมนต์แต่ถ้าเป็นเรื่องการสวดมนต์ทั่วๆไปก็ใช้แค่ว่าสวดมนต์เฉยๆทีนี้การสวดมนต์นี้เดิมเป็นเรื่องของการสาธยายคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการทรงจำด้วยปากเปล่าเพราะว่าสมัยก่อนเดิมทีเดียวนั้นการที่จะรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรก็ใช้ท่องแล้วก็มาสาธยายพร้อมกันซึ่งเป็นวิธีรักษาคำสอนที่แม่นยำมากเพราะว่ามาสวดพร้อมกันอย่างนี้นี่ผิดตัวเดียวไม่ได้ถ้าผิดคำหนึ่งก็เข้ากับพวกไม่ได้ตกหล่นคำหนึ่งก็ไม่ได้เกินก็ไม่ได้เนี่ยต้องเหมือนกันต้องสวดพร้อมกันไปด้วยกันได้ดีก็เลยเป็นวิธีรักษาคำสอนที่อย่างที่บอกเมื่อกี้แม่นยำมากยิ่งกับตัวหนังสือสมัยก่อนนี่ตัวหนังสือต้องคัดลอกพอคัดลอกทีก็ต้องมีหล่นมีตกมีพลาดทุกครั้งไปนะอย่างที่เขาลอกตำรายากันเขาบอกว่าลอก7 ทีก็กินตายพอดีอันนี้
ก็เลยต้องระวังมากท่านถือเป็นเรื่องสำคัญมากคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เพราะหลักพระศาสนาเนี่ยนี่ก็ธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้บัญญัติไว้เนี่ยเป็นเหมือนพระศาสดาเพราะพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วอะไรเป็นตัวแทนของพระองค์แล้วก็โคสิ่งที่พระองค์สอนเพราะฉะนั้นเมื่อจะปรินิพพานพระองค์ก็ไม่ได้ตั้งใครเป็นผู้แทนของพระองค์เป็นหัวหน้าเป็นประธานเป็นประมุขของคณะสงฆ์แต่ตรัสว่าเมื่อเราล่วงลับไปแล้วธรรมและวินัยที่เราแสดงไว้แล้วและบัญญัติไปแล้วนี้จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายยิ่งพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ก็ยิ่งถือเป็นเรื่องสำคัญพระเถระสมัยนั้นก็เลยว่าทำไงจะรักษาคำสอนให้แม่นยำที่สุดเนี่ยการที่จะมาทำให้คลาดเคลื่อนนี่ถือเป็นเรื่องร้ายแรงมากเพราะนั้นก็เลยต้องมีการรักษาซึ่งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็รักษาอยู่แล้วในพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ยิ่งต้องมาประชุมกันอย่างที่เรียกว่าสังฆายนามารวบรวมมาประมวลมาตกลงกันในที่ประชุมแล้วก็เมื่อตกลงกันอย่างนี้แล้วก็สวดท่องกันได้เลยสวดพร้อมกันเรียกว่าสังฆายนาสังฆายนาแปลว่าการสวดพร้อมกันหรือสังคีติภาษาบาลีนิยมใช้สังคีติมากกว่าแปลว่าการสวดพร้อมกันก็สวดพร้อมกันก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันทำให้คงอยู่อย่างเดิมแน่นอนเปลี่ยนแปลงคลาดเคลื่อนเพิ่มเติมไม่ได้ทั้งนั้นอันนี้ก็เพื่อให้รัดกุมยิ่งขึ้นก็แบ่งคณะกันนะพระเถระองค์นี้มีลูกศิษย์ลูกหามากเป็นผู้ใหญ่ก็มอบหมายว่าท่านเป็นผู้ฉลาดชำนาญในด้านนี้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าในส่วนนี้ชำนาญมากอธิบายได้เก่งให้ท่านรับผิดชอบกับหมู่คณะของท่านเนี่ยทรงจำส่วนนี้ไว้เช่นทีฆนิกายส่วนองค์นี้เป็นหัวหน้ารับผิดชอบส่วนมัชฌิมนิกายองค์นั้นรับผิดชอบส่วนอื่นต่อไปแล้วท่านก็สวดพร้อมกันอย่างเงี้ยมีการสวดอยู่เสมอนี่ต่อมาพศใกล้ๆ500ปีเนี่ยที่ลังกาก็มีการจารึกพุทธพจน์ลงเป็นลายลักษณ์อักษรต่อจากนั้นก็การสวดรักษาพุทธพจน์ก็ถือเป็นเรื่องที่ว่าเหมือนกับหมดความจำเป็นใช่ไหมไม่ใช่เป็นกิจจำเป็นอีกก็เลยการสวดมนต์สาธยายคำสอนก็ค่อยๆน้อยลงไปก็เอามาเป็นเรื่องของลายลักษณ์อักษรต้องมากำชับกันว่าจะคัดลอกอย่างไรไม่ให้ผิดพลาดนะก็ถือกันว่าเนี่ยถ้าหากว่าได้สร้างพระธรรมหนึ่งอักษรนี่มีค่าเท่ากับสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์นะโบราณถืออย่างนั้นเลยให้ความสำคัญมากถ้ามองในทางมุมกลับก็คือว่าถ้าทำลายให้เสียหายหนึ่งอักษรก็เท่ากับทำลายพระพุทธรูปหนึ่งองค์เหมือนกันนะแต่เขามองไปในแง่บวกว่าสร้างพระธรรมหนึ่งอักษรเท่ากับสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์นะมีบุญมากได้บุญมากเดี๋ยวนี้น่าจะเอามาพิจารณาแง่นี้เพราะว่าไปสร้างพระพุทธรูปกันมากเกินไปแทนที่จะมาสร้างพระธรรมใช่ไหมซึ่งมีค่าอักษรหนึ่งก็เท่ากับสร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่งแหละคนเดี๋ยวนี้กลับไม่ค่อยเอาใจใส่เพราะว่าธรรมได้มีค่าในแง่กันตัวธรรมะคำสอนที่เอามาใช้ปฏิบัติได้เป็นตัวพุทธพจน์ที่เป็นพระศาสดาของชาวพุทธนี่เราก็รักษาสืบต่อกันมาทีนี้ต่อมาก็เกิดมีประเพณีเรื่องการสวดมนต์การสวดมนต์ในสมัยหลังนี้ก็เมื่อความหมายในเชิงของการรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าลดน้อยลงไปก็มาใช้ในความหมายอื่นคือใช้ในความหมายเช่นว่าเป็นเครื่องสำรวมจิตหรือนำจิตโน้มจิตเข้ามาสู่ความสงบสมาธิหรือเป็นเครื่องนำศรัทธาปัสสาทะใช่ไหมแต่ก็ยังเป็นประเพณีว่าในแง่หนึ่งก็เป็นการสาธยายคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ประชาชนได้ฟังเอามาบางส่วนก็ยังดีเป็นสิริมงคลเวลามีงานพิธีอะไรก็มาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ากันนะแต่นี้ส่วนหนึ่งนั่นก็จะมาในแง่ว่าเป็นเครื่องโน้มจิตให้เกิดศรัทธาปัสสาทะมีปิติอิ่มใจน้อมไปสู่ความสงบเป็นสมาธิ
บางทีก็ใช้เป็นส่วนนำสมาธิก่อนที่จะเจริญจิตภาวนานั่งสมาธิกันก็มาสวดมนต์กันก่อนนะจิตของเราที่วุ่นวายกับเรื่องต่างๆมาถึงมันนั่งสมาธิทันทีมันยังฟุ้งก็สวดมนต์กันซะพร้อมเพรียงกันเนี่ยจิตก็โน้มเข้ามาสู่ความสงบใช่ไหมมาอยู่กับถ้อยคำที่เป็นพุทธพจน์คำบาลีที่ท่านร้อยกรองว่าอย่างดีจิตก็จะมาสัมผัสกับเรื่องของความงดงามของถ้อยคำหรือจังหวะทำนองที่ดีเนี่ยทำให้จิตใจสงบก็เป็นเบื้องต้นของการที่จะเจริญสมาธิอันนี้ก็มาทำเป็นกิจกรรมส่วนรวมก็เลยมีความหมายในเชิงของกิจกรรมของหมู่คณะของชุมชนเป็นโอกาสที่จะได้มาพบปะพร้อมเพรียงกันก็เป็นวัดขึ้นมาวัดก็คือเป็นข้อปฏิบัติประจำเช่นประจำวันนะก็เลยต่อมาก็การสวดมนต์นี้ก็เป็นกิจวัตรนะมาทำวัดเช้าทำวัดค่ำก็หมายความว่ามาทำข้อปฏิบัติหรือกิจกรรมประจำวันในส่วนภาคเช้าภาคค่ำโดยมีการสวดมนต์เนี้ยเรียกว่าทำวัดวัดแปลว่าข้อปฏิบัติประจำอันนี้ก็เป็นโอกาสให้ได้มาประชุมพร้อมกันเพราะพระสงฆ์อยู่ในวัดเดียวกันก็ควรจะมีโอกาสได้มาพบปะพร้อมกันบางวัดนี่ก็ไม่ได้ฉันพร้อมกันแต่ก็มาสวดมนต์พร้อมกันมีสัญญาณตีระฆังว่าเอานะมาพร้อมกันสักทีในวันหนึ่งก็ได้พบกัน2 หนนะประธานคือเจ้าวาดมีเรื่องอะไรจะบอกจะแจ้งข่าวคราวความเป็นไปของหมู่คณะก็จะได้ถือโอกาสแจ้งตอนนี้แล้วมีอะไรเกิดขึ้นเป็นไปในวัดของเราควรจะแก้ไขปรับปรุงก็จะได้มาปรึกษาหารือแล้วก็จะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับความประพฤติได้เกิดขึ้นในวัดเราที่มันไม่เหมาะสมหรือควรจะปรับปรุงให้ดีขึ้นก็จะได้มาแนะนำใช่ไหมแล้วก็อาจจะได้มาฝึกปฏิบัติกรรมฐานอะไรกันด้วยก็ได้หรืออาจจะมาอธิบายธรรมะอะไรกันอย่างที่เราทำกันนี้ก็ได้นะก็เป็นโอกาสเป็นเวลาที่จะมีกิจกรรมของหมู่คณะแล้วก็สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นกล้าความคุ้นเคยความสนิทสนมนะของพระที่อยู่ร่วมกันก็มีขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมของสังคมมีความหมายหลายอย่างแต่นี้นอกจากว่าในหมู่พระแล้วก็ญาติโยมก็อาจจะได้มาร่วมด้วยใช่ไหมประชาชนก็ได้มีโอกาสได้รับผลอย่างเดียวกันที่พระได้รับอย่างนั้นทั้งในแง่ของการได้มาพบปะมีกิจกรรมร่วมกันได้มาใกล้ชิดกับพระสงฆ์ได้มาฟังธรรมได้มาร่วมสวดมนต์ได้ทำจิตให้สงบเป็นฐานเป็นบาตรเป็นเครื่องเตรียมจิตให้สู่สมาธิอะไรก็ได้ประโยชน์ไปด้วยหมดทีนี้มาพูดถึงเรื่องบทสวดมนต์บทสวดมนต์โดยทั่วไปในปัจจุบันเนี่ยจะแยกได้3 ประเภทที่1ก็เป็นเรื่องแต่เดิมก็คือว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นเอามาจากพระไตรปิฎกถ้าเป็นประเภทคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ต้องเอามาจากพระไตรปิฎกไปเลือกคัดเอามาเช่นบทสวดมงคลสูตรอเสวนาจะพาลานังอย่างเงี้ยนะหลายบทเลยเอามาจากพระไตรปิฎกก็เป็นคำสอนดีๆท่านก็คัดเลือกมาชื่อก็ดีเหมาะเอาไปใช้สวดในงานมงคลก็สอดคล้องกับสถานการณ์ด้วยแล้วก็เนื้อหาก็ดีมงคลที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แต่เป็นมงคลเกิดจากการประพฤติปฏิบัติการพัฒนาชีวิตนะ1ก็เป็นประเภทคำสอนของพระพุทธเจ้าพุทธพจน์จากพระไตรปิฎก2ก็เป็นประเภทบทสวดสรรเสริญพระรัตนตรัยสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะเรียกว่าอิติปิโสอย่างนี้ใช่ไหมบทสวดธรรมวัดโดยตรงเนี่ยก็จะเป็นบทประเภทสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยโยโสภควารังสัมมาสัมพุทโธอะไรบทสวดอย่างนี้ก็เยอะพอสมควรนะก็จะให้น้อมจิตเข้าไปสู่พุทธคุณเอาพุทธคุณมาเป็นอนุสติแล้วก็เมื่อระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็น้อมจิตไปสู่ความดีงามหรือแม้แต่ใช้เป็นเครื่องระลึกในการกำหนดจิตให้เป็นสมาธิก็ใช้ได้ทีนี้บทสวดประเภทที่3ก็จะเป็นบทประเภทอวยชัยให้พรนะตั้งจิตปรารถนาดี
บทสวดประเภทนี้มักจะเป็นบทสวดประเภทที่เรียบเรียงขึ้นภายหลังเช่นอย่างสวดบทที่เราสวดกันมากที่สุดเลยนะเพราะว่าตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาเนี่ยสวดแทบทุกครั้งเลยเวลามีงานพิธีบทนี้เป็นบทที่เกิดภายหลังไม่มีในพระไตรปิฎกแล้วตอนหลังๆนี่บทที่มาหรือเหนือจากอวยชัยให้พรอีกตั้งจิตปรารถนาดีนะมันชักจะเลยไปทางคล้ายๆเกือบจะอ้อนวอนซะแล้วนะบทสวดประเภทนี้เกิดทีหลังเท่านั้นนะก็แต่งกันขึ้นมาก็ไปอ่านว่าครบและ3ประเภทนะ1ประเภทคำสอนของพระพุทธเจ้าส่วนมากมาจากพระไตรปิฎก2ประเภทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยแล้วก็3พวกอวยชัยให้พรก็จะเป็นประเภทที่ส่วนมากเกิดขึ้นภายหลังพระอาจารย์ภายหลังเรียบเรียงรจนาขึ้นถ้าเป็นพุทธพจน์โดยมากก็จะพูดถึงเรื่องการประพฤติปฏิบัติดีก่อนซึ่งเป็นเรื่องคำสอนแล้วก็จะบอกว่าการประพฤติปฏิบัติงั้นก็จะเกิดผลดีอย่างนั้นเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของผลดีเกิดจากการประพฤติปฏิบัติตามแต่บทสวดอวยชัยให้พรนี่อึกอักขึ้นมาก็ให้พรกันนะตั้งจิตปรารถนาดีต่อกันก็ตามหลักพระศาสนาก็ถือว่าเป็นการแสดงความปรารถนาดีตั้งจิตเมตตาก็ดีแหละใช้ได้นะแต่ว่าอาจจะต้องระวังบ้างว่าถ้าไม่คุมกันไว้เนี่ยมันจะออกไปเฉียดกับศาสนาโบราณนะเดี๋ยวจะใกล้ลัทธิอ้อนวอนไปนะเอาละครับก็เป็นความรู้ทั่วๆไปทีนี้มาพูดถึงหนังสือสวดมนต์ของเราหนังสือสวดมนต์ที่ใช้ประจำของเราเนี่ยก็มาจัดเป็นบทสวดประจำวันบทสวดประจำวันนี่ขอทำความเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่จัดขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ในสำนักเท่านั้นไม่ใช่ว่าเขาสวดประจำวันกันอย่างนี้นะคือหมายความบทสวดมีมากมายทีนี้บางบทในพระเราก็สวดอยู่เป็นประจำแล้วก็ควรจะมาทบทวนหรือบางบทก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ควรจะจำไม่ได้ด้วยนี่เรามีเวลา7วันบทสวดก็มีมากมายในวันเดียวนั้นจะสวดหมดก็ไม่ไหวทำไงดีก็มาจัดกันใน7วันนี้สิเอาบทสวดมนต์นั้นมาทบทวนกันบ้างหรือมาจัดเพื่อให้มีโอกาสได้สวดบ่อยๆจะได้จำให้แม่นบ้างท่านก็จัดของท่านแล้วแต่ท่านจะเห็นสมควรอีกทีนี้ของเราก็จัดก็มาดูว่าตอนนั้นพระก็มีไม่กี่องค์ก็พระมาจากพระเก่าซึ่งสวดบทสวดมนต์ต่างๆก็ได้มามากแล้วนะก็เลยมาจัดว่าวันอาทิตย์วันจันทร์นี่เอาบทสวดที่ใช้ในงานมงคลทั่วๆไปนะซึ่งเป็นบทสวดที่ใช้มากแต่ทีนี้วันอาทิตย์นี้เป็นบทสวดที่ใช้มากที่สุดใช้ประจำเลยอย่างมงคลสูตรอะไรอย่างนี้นะแต่นี้หลายบทที่ใช้กันมากใช้ประจำบ่อยได้คล่องอยู่แล้วแต่ตอนนั้นก็เป็นระยะแรกๆก็บทสวดมีเยอะก็ตัดออกซะบ้างเพราะฉะนั้นบทสวดวันอาทิตย์เนี่ยที่จริงไม่ครบบทสวดที่ใช้ประจำยังมีอีกแต่เพราะเห็นว่าพระที่มาสวดกันอยู่เป็นพระเก่าหลายบทนี้จะคล่องจนเหลือเกินไม่จำเป็นอะไรจะต้องมาสวดอีกก็เลยไม่เอามาใส่เพราะนั้นเรื่องมันก็เลยยังค้างอยู่ว่าบทสวดนี่ไม่ครบนี่เป็นเรื่องของความเป็นมาของสำนักนะเอาบทที่ใช้น้อยหน่อยนะให้จำไว้นะวันจันทร์นี่เป็นบทที่อย่างเดียวกับวันอาทิตย์นั่นแหละคือใช้ในงานมงคลแต่เป็นบทที่ใช้น้อยหน่อยนะหรือน้อยกว่าทีนี้ต่อไปวันอังคารก็เป็นบทสวดพิเศษบทสวดพิเศษก็เช่นบทสวดงานมงคลในพระราชพิธีในวังเนี่ยก็อาจจะอยู่ในประเภทอันที่1ที่2แต่ว่าเพราะใช้เฉพาะในวังข้างนอกไม่ใช้บทอรหังสัมมาสัมพุทโธโลกานังอนุกัมปโกหรือบทยังเทวมนุษสานังเนี่ยใช้แต่ในวังนะเป็นบทสวดพิเศษก็แล้วกันทีนี้ก็น้อยไปก็เลยเพิ่มมาอีกเอาบทปัพพชิตาอภินหาปัจจเวคขณะ
ข้อที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ10ประการซึ่งเป็นของเหมาะสำหรับพระสงฆ์เพราะเป็นข้อพิจารณาชีวิตของตนเองการประพฤติปฏิบัติไว้เตือนใจบางวัดท่านสวดเป็นประจำเลยทุกวันเลยทีนี้เราก็เอามาแทรกไว้ในวันอังคารเป็นบทสวดพิเศษด้วยต่อไปก็จะเพิ่มอีกนะที่คิดไว้น่าจะเพิ่มอีกเยอะเช่นบทสวดเกี่ยวสังฆวัตถุซึ่งก็เป็นบทสวดพิเศษที่ทั่วไปก็ไม่ได้สวดกันนะนี่ก็วันอังคารแล้วต่อไปวันพุธนี่เอาละก็เปลี่ยนมาเป็นงานอวมงคลบ้างเป็นงานศพวันพุธนะเป็นบทสวดมาติกาเป็นบทสวดอภิธรรม7คัมภีร์นะนี่ใช้ในงานศพวันพุธแต่ว่าเราไม่ต้องถือที่จริงความจริงเนี่ยที่เขาเลือกเอาบทสวดอภิธรรมไปสวดในงานศพเนี่ยเพราะเขาต้องการสิ่งที่เป็นหลักคำสอนสำคัญเลยเพราะว่างานศพเนี่ยมักจะเป็นงานศพบิดามารดาแล้วคนจัดงานศพนี่ที่สำคัญที่สุดก็คือจัดให้บิดามารดาที่บิดามารดานี่เป็นยอดของผู้มีพระคุณนี่ก็ต้องเอาที่ดีที่สุดนะโบราณก็ถือกันว่าพระอภิธรรมเนี่ยเป็นคำสอนที่ยอดสุดนะโบราณถือกันว่างั้นนะเหมาะสำหรับใช้ตอบแทนคุณบิดามารดาเพราะฉะนั้นเวลาสร้างคัมภีร์ก็นิยมมาสร้างพระอภิธรรมนี้ตอบแทนคุณบิดามารดาอันนั้นเวลามาใช้ในงานศพก็สวดคัมภีร์หรือบทสวดที่ถือว่าเยี่ยมยอดก็คืออภิธรรมใช่ไหมนอกจากนั้นอภิธรรมก็เป็นหลักธรรมกว้างๆด้วยนะสำหรับให้พิจารณาความจริงของธรรมชาติรวมทั้งชีวิตด้วยและได้ทั้งสองแง่ทั้งแง่ตอบแทนพระคุณทั้งได้หลักธรรมที่แสดงสัจธรรมความจริงของธรรมชาติและชีวิตทีนี้ก็ผ่านไปวันพุธต่อไปวันพฤหัสก็เนื่องกันในงานศพงานอวมงคลนั้นบทสวดอภิธรรมนั้นก็จะใช้ในพิธีเช่นมาติกาสวดอภิธรรมตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้นะทีนี้เวลาสวดพระพุทธมนต์ที่คู่กันกับเจริญพุทธมนต์เจริญพุทธมนต์ฉันเพลงานอวมงคลก็มีสวดพระพุทธมนต์ฉันเพลอันนี้ก็เลยเอามาอีกชุดหนึ่งบทสวดพระพุทธมนต์สำหรับงานอวมงคลก็ไปอยู่วันพฤหัสเนี่ยสวดพระพุทธมนต์ก็มีบทยถาปิเสลาอะไรต่ออะไรเป็นบทเตือนใจให้ระลึกถึงความจริงของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายเช่นบทยถาปิเสลาก็บอกว่าเปรียบเหมือนภูเขาหินเป็นแท่งทึบกลิ้งมาจากทิศทั้งสี่บทขยี้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีทางหนีรอดไปฉันใดอะไรต่างๆความแก่ความตายก็บทขยี้สรรพสัตว์ทั้งหลายฉันนั้นอะไรนั่นนะเป็นคติเตือนใจแล้วก็มีบทอื่นๆที่ว่าคนใดที่ว่าได้เจริญธรรมะ5ประการมีศรัทธาศีลสุตจาคะปัญญาท่านเรียกว่ามีชีวิตไม่ว่างเปล่าเท่ากับว่าคนที่ตายไปแล้วก็ถ้าได้มีธรรมะเหล่านี้ก็เป็นชีวิตที่มีค่าให้เราทั้งหลายนี่ประพฤติปฏิบัติโดยเจริญธรรมะเหล่านี้ต่อไปเราก็ต้องตายเหมือนกันจะได้มีชีวิตที่ไม่ว่างเปล่าไม่เป็นโมฆะอะไรก็เป็นบทสวดเตือนใจให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทได้สร้างสรรค์คุณงามความดีได้รู้ความจริงของชีวิตอะไรนี่นี่เป็นบทสวดพระพุทธมนต์ในวันพฤหัสบดีเป็นบทสวดพุทธมนต์ในงานอวมงคลโดยปกติจะใช้ตอนสวดมนต์แล้วก็ฉันเพลต่อไปวันศุกร์ทีนี้วันศุกร์ก็เป็นที่รวมของบทอนุโมทนาบทอนุโมทนาให้พรแล้วทีนี้เวลาพระสวดมนต์แล้วฉันเสร็จแล้วทีนี้ก็มีการอนุโมทนาทั้งงานมงคลและว่างานอวมงคลก็เอาบทสวดอนุโมทนาไปอยู่วันศุกร์ก็มีหลายบทยังไม่หมดหรอกเอาไว้เฉพาะที่ควรจะใช้ก่อนเพราะว่าเยอะแล้วทีนี้ต่อไปเพราะว่าตอนนี้มาเป็นวัดมีพระมากขึ้นมีโยมเกี่ยวข้องมากขึ้นต่อไปอาจจะต้องใส่ให้เต็มให้ครบซะตอนวันเสาร์ก็เหลืออยู่วันแล้วเป็นนั้นว่าบทสวดที่จะใช้ประจำทั่วไปนี่ครบพอแล้ว
ก็มาบทพิเศษบทใหญ่ก็เลยเอาไว้สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรวันเสาร์นะฮะพอธรรมจักรบทเดียวก็พอแล้ววันนั้นนะยาวบทสวดธรรมจักรนี่เดี๋ยวนี้นิยมใช้ในงานวันเกิดใหญ่ๆก็จะไปแทรกเสริมเข้าไปในบทสวดวันอาทิตย์บทสวดอาทิตย์ที่เป็นบทสวดเจริญพุทธมนต์ในงานมงคลวันเกิดก็ต้องใช้ด้วยแต่เสร็จแล้วงานใหญ่ๆก็นิยมเอาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเข้าไปแทรกเพิ่มอีก1สูตรความจริงงานศพเขาก็มีนะบทสวดใหญ่ๆเรียกว่า7 วันให้สวดบทนี้50 วันสวดบทนี้อะไรเงี้ยนะก็มีบทตอนนี้เรามาใช้แต่ธรรมนิยามสูตรที่จริงเขามีอาทิตตปริยายสูตรอนัตตลกนัสสูตรแต่เดี๋ยวนี้ไม่แทบจะไม่มีงานไหนสวดแล้วก็สวดธรรมนิยามสูตรที่มีอยู่แล้วในวันพฤหัสบดีเป็นพื้นอันนี้ก็เป็นอันว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบทสวดที่มีอยู่ในหนังสือที่เรามาสวดกันเป็นประจำวันในตอนค่ำหลังจากทำวัดค่ำเป็นบทสวดมนต์ต่อท้ายทำวัดค่ำก็เป็นเรื่องชีวิตประจำวันส่วนหนึ่งก็เอามาเล่าถวายให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เราเกี่ยวข้องนะประจำวันเพราะว่าเดี๋ยวผ่านไปแล้วไม่รู้อะไรก็สวดจบกันไปแล้วก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ตนทำใช่ไหมนี่ถ้าสงสัยอะไรก็นิมนต์นะจะได้ถามให้รู้นะนี่เป็นตัวอย่างของการบอกสิ่งที่เราเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันถ้าบางทีผมนึกอะไรไม่ออกก็ท่านก็เก็บเอามาถามอีกทีทำไมบางวันต้องมีชุมนุมเทวดาด้วยวันงานเจริญพุทธมนต์งานมงคลก็จะมีการชุมนุมเทวดานะเพราะนั้นวันอาทิตย์ก็เป็นเจริญพุทธมนต์เป็นวันงานมงคลก็ชุมนุมเทวดาแล้วก็วันจันทร์ก็ชุมนุมเทวดาวันอังคารก็อยู่ในบทสวดพิเศษที่บทสวดในวังใช่ไหมก็ยังเนื่องอยู่ในงานมงคลก็เอาชุมนุมเทวดาด้วยพุธพฤหัสไม่ต้องงานอวมงคลทีนี้ศุกร์นั้นเป็นวันเป็นศุกร์นั้นเป็นบทสวดอนุโมทนาก็ไปเนื่องอยู่กับงานมงคลเป็นส่วนมากก็เลยเอาชุมนุมเทวดาซะด้วยแล้วก็แม้จะมีบทสวดงานอวมงคลก็แทรกอยู่นิดเดียวนะอนุโมทนามีงานอวมงคลด้วยอัฏฐาสิเมงนะแล้วก็ไปวันเสาร์วันธรรมจักรก็บทเจริญพุทธมนต์โดยเฉพาะก็วันเกิดใช่ไหมก็ไปแทรกอยู่ในงานมงคลเหมือนกันก็ชุมนุมเทวดาด้วยชุมนุมเทวดาเคยอธิบายแล้วนะบอกว่าให้โอกาสเทวดาชวนเทวดามาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยท่านจะได้เอาธรรมะนี้ไปประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลสของตนเองนะพัฒนาชีวิตของท่านให้ดีขึ้นนะเป็นงานอวมงคลไม่สวดชุมนุมเทวดาก็เป็นประเพณีนะประเพณีไม่อยากให้เทวดามายุ่งมั้งท่านหรือว่าไม่ต้องให้เทวดาจะไม่ค่อยชอบงานแบบนี้นะแล้วเอกสารชิ้นนี้มันทองที่แต่งเองแต่งภายหลังนานเป็นของยุคหลังตอนแรกที่คล้ายๆว่ามาค้นพบกันใหม่เพราะว่าหลังจากเลือนลางเป็นนานเนี่ยก็เข้าใจเป็นของสมเด็จโตสมเด็จพุทธาจารย์โตวัดระฆังเข้าใจกันว่างั้นต่อมาปรากฏว่าอ้าวในลังกามีนี่ไปเจอก็ทีหลังในลังกามีเก่ากว่าแสดงว่าเข้ามาจากลังกาอีกทีแต่ว่าไม่ทราบว่าแต่งเมื่อไหร่ยังบทสวดงานศพก็ยังมีสวดพระมาลัยอันนั้นก็เป็นประเพณีเรื่องพระมาลัยนี่ก็เป็นเรื่องหลังพุทธกาลนานเกิดในลังกาเขาเรียกมาลยชนบทในลังกาทวีปก็เป็นตำนานพาหุงก็เป็นบทที่เอาเนื้อเรื่องความในสมัยพุทธกาลตำนานเรื่องประวัติความเป็นไปในพุทธประวัติเนี่ยเอามาเรียบเรียงแต่งขึ้นมาภายหลังแต่นี้อิงอาศัยเหมือนเขาแต่งเรื่องอิงประวัติศาสตร์อันนี้ก็เป็น
เป็นการสรุปประมวลเรื่องราวที่เกี่ยวกับการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงมีชัยชนะบุคคลหรือว่าอะไรหรือบุคคลหรือว่าแม้แต่สัตว์ใช่ไหมต่างๆที่เป็นผู้ร้ายเข้ามากลับให้เป็นดีไปใช่ไหมก็เลยถือเป็นบทชัยชนะก็มาตั้งเป็นบทเรียกกันง่ายๆพาหุงเพราะว่าเริ่มต้นสวดว่าพาหุงขึ้นนำหน้าก็เรียกบทพาหุงจะเรียกกันว่าบทถวายพรพระถ้าถวายพรพระก็มีบทพาหุงนี่เป็นหลักนะแต่ว่ารวมบทสวดที่สวดในพิธีอย่างนั้นสั้นๆไม่ต้องการเจริญพุทธมนต์บทเต็มก็เอาแค่ถวายพรพระนะการสวดที่ดีนี่อย่างที่ว่าแล้วก็น้อมนำศรัทธาประสาทะเพราะว่าเสียงสวดเนี่ยมันเป็นของเทียบเคียงกับเรื่องการร้องเพลงศัพท์ก็ใช้ศัพท์เดียวกันคีตะแปลว่าเพลงนะการสวดก็ใช้คีตะคีติเหมือนกันอย่างสังคายนาสังคีติสังคีติแปลว่าสวดพร้อมกันตัวสังนั้นแปลว่าพร้อมกันคีตะก็เพลงคีติก็การสวดนี่ก็ตัวศัพท์ภาษาบาลีก็เลยเป็นสวดศัพท์เดียวกันสังคายนาสังพร้อมคายนาแปลว่าการสวดสังคายนาก็การสวดพร้อมกันทีนี้ตัวคายนาเองก็แปลว่าการร้องเพลงก็ได้ทีนี้ร้องเพลงของชาวบ้านนั้นในหลายกรณีจะเป็นการร้องเพื่อยั่วยวนล่อเร้าในเรื่องกามารมณ์แต่ก็มุ่งความไพเราะแต่ความไพเราะนั้นจะสื่อไปถึงเรื่องของกามนะมากแต่ว่าเพลงบางอย่างก็จะมีลักษณะที่โน้มมาสู่ความสงบหรือทำให้จิตใจเนี่ยได้ระลึกถึงสิ่งที่ดีงามสูงส่งขึ้นไปก็มีนะทีนี้บทสวดของพระนี่มันก็จะมาเป็นฝ่ายเนี้ยที่เป็นฝ่ายที่โน้มจิตไปสู่ความดีงามความสงบมันก็มาเป็นคู่เทียบจะเรียกว่าดุลกันก็ได้กับเพลงร้องในทางกามนี่มันก็เป็นบทสวดที่มุ่งความสงบความดีงามที่ว่าเมื่อฟังสวดแล้วก็จิตใจก็จะโน้มไปสู่ความสงบนะแล้วก็เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของธรรมะก็จะมาประสานกันทำให้จิตใจเนี่ยนึกถึงธรรมะนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกก็ยังมีเลยมีบทเพลงบทหนึ่งเข้าไปอยู่ในพระไตรปิฎกเป็นพระสูตรหนึ่งเลยชื่อสักกะปัญหสูตรก็เป็นเรื่องของเทพบุตรท่านหนึ่งเนี่ยไปเกี่ยวเทพธิดาก็ขับเป็นเพลงแต่เพลงนี้มีเนื้อหาที่ประกอบด้วยธรรมะนะมีการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าเป็นต้นบทเพลงนี้ถึงก็ได้เข้าไปอยู่ในพระไตรปิฎกเป็นพระสูตรหนึ่งนะฉะนั้นก็ในทางพุทธศาสนานี่ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเพลงอยู่เช่นในอรรถกถาท่านเล่าถึงครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยแต่งเพลงให้มานพเขาจะไปเกี่ยวสาวนะทีนี้บทเพลงนี้ก็จะเป็นบทเพลงเขาแต่ก่อนเขาเรียกว่าขับใช่ไหมขับนี่ก็หมายถึงว่าร้องเพลงนั่นแหละเนื้อหาจะเป็นเรื่องธรรมะนะนำจิตไปสู่ความดีงามเพราะฉะนั้นแม้แต่ในเรื่องของกามารมณ์ทำไงจะให้ธรรมะเข้าไปแทรกเพื่อจะดึงจิตโน้มจิตของเขามาสู่ความดีงามบ้างมิฉะนั้นคนก็จะถูกดึงไปข้างเดียวล่อเร้ายั่วยวนกันแล้วก็หยาบลงไปใช่ไหมนี่เราจะปล่อยโดยไม่ไปยุ่งไปเกี่ยวเลยหรือเนี่ยในทางพุทธศาสนาจะเห็นว่าท่าทีในเรื่องนี้ก็คือการที่ว่าเราต้องไปพบกับคนในจุดที่เขาเป็นอยู่แล้วจุดมุ่งหมายของเราชัดเจนก็คือช่วยเขาด้วยเมตตาทำไงจะดึงนำเขาขึ้นมาสู่ความดีงามยิ่งขึ้นนะถ้าเราไม่ไปพบกับเขาณจุดที่เขายืนอยู่
เขาก็ไม่ยอมกระโดดข้ามมาหาเราเหมือนกันทีนี้อันนี้ก็ขึ้นต่อสภาพแวดล้อมและขึ้นต่อพื้นฐานของผู้คนเหล่านั้นพร้อมทั้งความสามารถของผู้สอนเองด้วยผู้สอนบางท่านอาจจะสามารถพูดนิดเดียวทำให้คนนี้ก้าวกระโดดมาจากจุดที่เขายืนอยู่นี้มาหาตัวเองได้แต่เราจะไปมองอย่างนั้นทั้งหมดเพราะพระในผู้สอนก็มีความสามารถไม่เท่ากันต้องนึกเผื่อไว้ด้วยอย่าเอาตัวเองเป็นคนเดียวเป็นประมาณแล้วจะให้ได้ต้องทำอย่างฉันเท่านั้นนะเราต้องนึกถึงท่านผู้อื่นด้วยคนที่รับฟังก็มีอุปนิสัยแตกต่างกันเป็นความแตกต่างระหว่างบุคคลฝ่ายผู้สอนก็เช่นเดียวกันก็มีความสามารถไม่เหมือนกันเมื่อมองกว้างๆอย่างนี้แล้วก็จึงต้องมีความยืดหยุ่นมีความหลากหลายแต่ว่าก็จะมีขอบเขตอย่างที่เคยพูดมาว่ามันมีว่าเกณฑ์อย่างต่ำจะต้องไม่เลยเถิดไปอย่างนี้นะแล้วก็อย่างสูงก็อย่างมากมันก็จะมีเกณฑ์อยู่ภายในขอบเขตเกณฑ์อย่างต่ำอย่างมากอันนี้ก็จะยืดหยุ่นให้ใช้ความเหมาะสมที่จะให้ได้ผลนะแล้วก็ขึ้นต่อความแตกต่างระหว่างบุคคลซึ่งหมายถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้ฟังฝ่ายหนึ่งและความแตกต่างระหว่างบุคคลของฝ่ายผู้สอนฝ่ายหนึ่งองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยกว่ามันจะบรรจบกันพอดีต้องนึกถึงว่ามันทำไงจะให้พอดีเมื่อองค์ประกอบเหล่านี้มันมาลงตัวพอดีก็มัชฌิมาปฏิปทาใช่ไหมผลสำเร็จก็เกิดขึ้นเวลานี้เรามักจะเห็นเรื่องของการที่ว่าจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งตายตัวเอามาตรฐานของตัวเข้าว่านะซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งด้วยแล้วก็อาจจะทำให้เสียผลที่ควรจะได้ไปนะนี่ก็เลยเป็นเรื่องที่นำมาพูดไว้ในที่นี้ด้วยนะที่จริงไม่ได้ตั้งใจพูดเรื่องนี้หรอกนะแต่ว่าพูดถึงเรื่องของบทสวดเหล่านี้ก็มีความประสงค์ที่จะโน้มจิตของคนเข้ามาสู่ธรรมะนะแม้แต่การรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นการสาธยายคำสอนก็ยังมาเป็นการสังคีติเป็นการสวดซึ่งใช้ศัพท์เดียวกับการขับเพลงนะแต่ว่าจะเป็นทำนองที่ว่าระวังอย่างที่ว่าแล้วไงคือว่าทำนองจะต้องอยู่ลักษณะที่จะโน้มนำจิตมาสู่ความดีงามและความสงบเรื่องของธรรมะแล้วก็ต้องทำด้วยความตั้งใจสำหรับพระนั้นความตั้งใจเมื่อเราสวดในพิธีก็คือความตั้งใจปรารถนาดีต่อผู้ฟังให้ประชาชนนี้ได้รับผลดีได้เกิดความผ่องใสของจิตใจสงบน้อมไปสู่ธรรมะนั่นเองนะไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนี่ถ้าเราตั้งจิตปรารถนาดีมีเมตตาอย่างนี้อยู่เสมอการกระทำมันก็จะดีไปด้วยไม่ฉะนั้นแล้วก็อาจจะไปมุ่งว่าไปสวดธรรมพิธี มีพิธีก็ทำเป็นพิธีอะไรอย่างนี้นะซึ่งคำว่าเป็นพิธีมันก็เป็นความหมายสักว่าทำไม่ได้ตั้งใจก็เสร็จไปแล้วไม่มีความมุ่งหมายอะไรแล้วก็ผลก็เลยไม่เกิดขึ้นก็ขอหยุดเรื่องนี้ไว้ก่อนก็ได้พูดถึงเรื่องบทสวดที่นำมาจัดวันเสาร์ว่าจัดบทสวดธรรมจักรเข้าไปบทสวดนี้ที่จริงก็เป็นพระสูตรเรียกว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นพระสูตรใหญ่ยาวพอสมควรนี่ได้บอกไปว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั้นนิยมใช้สวดในงานวันเกิดที่ใหญ่ๆใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวจะเผลอไปนึกว่าเหตุผลในการที่จัดเข้ามานี้เป็นเพราะเป็นบทสวดในพิธีวันเกิดเท่านั้นที่จริงไม่ได้มุ่งแค่ว่าเพราะไปใช้สวดในวันเกิดใหญ่ๆหรอกที่เอาเข้ามาในการสวดนี้คือมุ่งความสำคัญของพระสูตรนี้นะว่าพระสูตรนี้เป็นพระสูตรสำคัญมากเป็นปฐมเทศนาเป็นพระธรรมเทศนาครั้งแรกของพระพุทธเจ้านะเรียกว่าปฐมเทศนาก็คือเทศนาครั้งแรกนะแล้วก็มีชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแปลว่าพระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรมนะหมายความว่าพระพุทธเจ้าเริ่มประกาศพระศาสนาหรือประดิษฐานอาณาจักรธรรมก็ได้เนี่ยเป็นครั้งแรกเพราะนั้นพระสูตรนี้มีความสำคัญทั้งในแง่เหตุการณ์และสำคัญทั้งในแง่เนื้อหาประกาศหลักการใหญ่ของพระพุทธศาสนา
ได้แก่มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางแล้วก็โยงเข้าไปหาหลักการที่ใหญ่กว่านั้นซึ่งครอบคลุมหมดก็คือหลักอริยสัจสี่โดยพระพุทธเจ้าทรงเริ่มด้วยมัชฌิมาปฏิปทาเป็นจุดที่มาเชื่อมต่อระหว่างลัทธิแนวความคิดข้อปฏิบัติของยุคสมัยว่าเขามีการปฏิบัติการดำเนินชีวิตกันสองแบบที่ทางพุทธศาสนาบอกว่าเป็นสุดโต่งเชื่อมโยงมาจากสภาพความเป็นจริงของยุคนั้นพวกหนึ่งก็เป็นพวกที่หมกมุ่นในกามสุขเรียกว่ากามสุขาริการุโยคแล้วก็ที่สุดอีกหนึ่งอย่างอีกฝ่ายหนึ่งก็คือว่ามุ่งไปในแง่ของจิตใจจนกระทั่งว่าละทิ้งเรื่องวัตถุเรื่องทางกายทรมานร่างกายเพื่อปลดปล่อยจิตแล้วก็เรียกว่าเป็นที่สุดแห่งการทรมานตนเองให้ลำบากเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคนี่เป็นสภาพของความประพฤติปฏิบัติและลัทธิความเชื่อในยุคพุทธกาลก่อนที่พระพุทธเจ้าจะประกาศพระศาสนาพระพุทธเจ้าก็ประกาศพระศาสนาท่ามกลางภาวะเหล่านี้คือข้อปฏิบัติและความเชื่อในความคิดที่สุดสองอย่างที่ว่ากามสุขาริการุโยคกับอัตตกิลมัฏฐานุโยคพระองค์ก็ทรงประกาศทางสายกลางที่หลีกเลี่ยงละเลิกจากที่สุดสองอย่างนั้นเกิดมัชฌิมาปฏิปทาเป็นข้อปฏิบัติในพุทธศาสนาและมัชฌิมาปฏิปทานี้ก็คือหลักปฏิบัติที่อยู่ในหลักการใหญ่อีกทีที่ครอบคลุมก็คืออริยสัจสี่พระพุทธเจ้าก็โยงจากมัชฌิมาปฏิปทาไปก็ตรัสอริยสัจสี่อีกทีแล้วก็ประกาศให้เห็นว่าที่พระองค์ได้ตรัสรู้นี้ก็คือตรัสรู้อริยสัจสี่นี้ถ้าพระองค์ไม่ตรัสรู้อริยสัจสี่นี้โดยครบถ้วนสมบูรณ์แล้วพระองค์ก็จะไม่สามารถปฏิญาณพระองค์ว่าตรัสรู้แล้วได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันเนี้ยเป็นพระสูตรที่ประกาศหลักการสำคัญของพุทธศาสนาทั้งหลักการใหญ่และข้อปฏิบัติพร้อมทั้งเป็นเครื่องยืนยันพระสัมมาสัมโพธิญาณบอกให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรก็จึงนำมาจัดเข้าเป็นบทสวดสำคัญโดยที่มาประสานกันกับการใช้ประโยชน์ในปัจจุบันก็คือว่าเป็นบทสวดในวันเกิดใหญ่ๆอย่างที่ว่าไปแล้วนะก็ได้ความหมายทั้งสองข้อแม้แต่ที่เอาไปจัดเป็นบทสวดในวันเกิดใหญ่ๆก็คงจะมองความหมายแง่ดีด้วยว่าเป็นพระสูตรที่สำคัญก็ถือว่าเอาพระสูตรนี้มาปฐมเทศนาก็เป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ใช่ไหมนี่ก็เป็นเรื่องของเหตุผลเป็นเรื่องปลีกย่อยเกร็ดๆเอามาเล่าถวายไว้ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 9 เรื่องพุทธศาสนาเกิดขึ้นมามิใช่ว่าพิธีกรรมจะไร้ความหมายเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คือว่าที่เราพูดกันมาหลายครั้งแล้วเรื่องการบูชาเครื่องบูชาเรื่องการสวดมนต์อะไรต่างๆเนี่ยพูดโดยหลักใหญ่ก็คืออยู่ในเรื่องพิธีกรรมใช่ไหมพิธีกรรมก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพุทธศาสนิกชนแล้วก็พระเราก็เกี่ยวข้องมากเพราะฉะนั้นก็เลยมาพูดถึงเรื่องพิธีกรรมกันแต่วันนี้อย่างที่ว่าแล้วอยากจะพูดน้อยๆก็เลยคงจะพูดนำเรื่องไว้เท่านั้นเองยังไม่จบในวันนี้นี่พิธีกรรมเนี่ยมีเพื่ออะไรเนี่ยก็อยากจะฟังทัศนะของท่านด้วยนะ
ว่าเรามีพิธีกรรมกันเพื่ออะไรนะอยากจะฟังท่านสุรเดชสิว่ามองพิธีกรรมยังไงนะมองแล้วเห็นความหมายหรือมีความเข้าใจอย่างไรหรือมีทัศนคติอย่างไรต่อเรื่องพิธีกรรมเป็นรูปแบบที่จะน้อมนำให้เกิดความเลื่อมใสอันนี้ก็เอานัยยะที่เคยพูดกันมาแล้วมาหรือเคยพูดไปแล้วเลยอ๋อแต่ว่ายังไม่ได้พูดเรื่องพิธีกรรมโดยตรงใช่ไหมทีนี้ท่านจักรพันธ์เป็นการแสดงศรัทธาอย่างหนึ่งแล้วท่านโอรัตว่าไงก็ดีที่ได้คือหนึ่งเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพิธีกรรมนั้นแล้วก็สองเพื่อโน้มนำเข้าสู่ธรรมะครับแล้วก็ข้อที่สามในพิธีกรรมคือถ้าเกิดเป็นพิธีกรรมพิธีงานก็อาจจะพูดยากมาดูลองมองดูในสายตาของประชาชนทั่วไปสิอย่างชาวบ้านเนี่ยมีความเข้าใจต่อพิธีกรรมว่าอย่างไงว่าเป็นอะไรยังไม่ต้องเอาตัวเองเอาชาวบ้านนี่ถ้าเราเอาตัวเองเราก็จะพยายามพูดให้เป็นเหตุเป็นผลนะเอาความเข้าใจของชาวบ้านเขารู้สึกอย่างไรเขามาหาพระมาทำพิธีอะไรเงี้ยไหนเลยปลอบประโลมใจนะฮะคลายทุกข์อันนั้นมันคล้ายๆเป็นจุดหมายเอาอย่างนี้ได้ไหมพิธีกรรมเนี่ยมักจะเข้าใจความหมายว่าเป็นการกระทำให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพิธีกรรมจะมีความหมายเชิงนี้หรือเปล่าสำหรับคนจำนวนมากทั่วไปนะพิธีกรรมนี่มีขึ้นมาทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องทำให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะเป็นอย่างนี้มากทีนี้พอขลังศักดิ์สิทธิ์แล้วเสร็จเนี่ยก็ได้ผลกันสิใช่ไหมเพราะว่านี่ขลังศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถมีผลมีอำนาจโดนบันดาลนะทำให้เรานี่พ้นจากปัญหาพ้นจากความทุกข์หรือแก้ไขปัญหาแก้เคราะห์ของเราได้ทำให้เรามีโชคดีได้ลาภได้อะไรใช่ไหมนี่คืออำนาจที่เกิดจากความขลังถูกไหมนะพิธีกรรมก็เป็นเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์นี่แหละฮะนี่ความหมายที่มองกันทั่วๆไปเป็นการกระทำให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์ตัวพิธีกรรมเองที่จริงมันมาจากคำว่าวิธีบวกกับกรรมวิธีเนี่ยก็แผลงวอเป็นพอมันก็เป็นพิธีใช่ไหมแล้ววิธีแปลว่าอะไรล่ะวิธีก็เราจะเห็นได้ในคำว่าวิธีการใช่ไหมก็เป็นเรื่องของปฏิบัติการที่จะนำไปสู่จุดหมายที่ต้องการใช่ไหมอันนี้กรรมก็แปลว่าการกระทำเพราะฉะนั้นวิธีการที่แผลงเป็นพิธีการก็ขออภัยวิธีกรรมที่แผลงเป็นพิธีกรรมมันก็คือการกระทำที่เป็นวิธีการหรือเป็นเครื่องมือที่จะนำไปสู่ผลหรือจุดหมายที่ต้องการทีนี้จะมีจุดหมายอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งทีนี้จุดหมายที่เป็นมาในศาสนาต่างๆแต่เดิมเนี่ยมันมักจะเป็นจุดหมายที่เป็นเรื่องของผลในเชิงอำนาจบนดลบันดาลใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยไปสนองจุดหมายนั้นเมื่อไปสนองจุดหมายในเรื่องของอำนาจดลบันดาลก็ต้องมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์นั้นความหมายของพิธีกรรมมันก็เป็นเรื่องความขลังความศักดิ์สิทธิ์นี้ต่อมาเรื่องความหมายทางขลังศักดิ์สิทธิ์นี่มันชักจะเลือนไปเช่นอย่างในยุคที่คนนี่มานิยมวิทยาศาสตร์มากนะในยุคหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนเนี่ยจะดูถูกเรื่องของลัทธิเรื่องขลังศักดิ์สิทธิ์เรื่องศาสนาทั่วๆไปหันไปเรียกว่าคลั่งวิทยาศาสตร์ใช่ไหมยุคนั้นก็ไม่เห็นความสำคัญกับเรื่องพิธีกรรมที่ติดเหลือมาก็จะเป็นเรื่องศักวธรรมจนกระทั่งกลายเป็นว่าคนเนี่ยมองพิธีกรรมเป็นเรื่องศักวธรรมทำไปใช่ไหมเพราะมันเรื่องติดกันมาแต่เดิมไอ้ความหมายที่ขลังศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่มีแล้วนะก็เลยไปตรงข้าม
ความหมายหนึ่งก็เป็นเรื่องขลังศักดิ์สิทธิ์อีกความหมายหนึ่งเมื่อเลือนลางไปก็เลยไม่มีสาระอะไรทำพอเป็นพิธีคือว่าเรื่องพิธีกรรมนี่สักว่าทำไปอย่างนั้นนั้นเวลาทำอะไรแต่อะไรถ้าทำไม่เอาจริงเอาจังเราก็เลยเรียกกันว่าทำพอเป็นพิธีใช่ไหมกลายไปว่าคำว่าเป็นพิธีนี่ไม่ดีซะอีกทั้งที่เดิมมันตรงข้ามเพราะว่าเรื่องขลังศักดิ์สิทธิ์ก็คือเอาจริงเอาจังใช่ไหมมันตรงกันข้ามเลยรำให้หนักแน่นเวลาเข้าพิธีนี่โอ้โหต้องเตรียมใจเอาจริงเอาจังกลัวเลยนะถ้าทำผิดพิธีนี่กลัวว่าเดี๋ยวเทพเจ้าจะมาหักคอหรือจะเกิดเคราะห์ร้ายอะไรต่างๆยังไม่ได้เลยต้องตั้งใจทำให้ดีเลยเนี่ยมันสุดโต่งสองอย่างนี่ว่าความหมายสุดโต่งสองอย่างนี้น่าจะไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของพุทธศาสนาพุทธศาสนานั้นก็หลักการก็บอกแล้วว่าเราไม่ได้มุ่งในแง่ของอำนาจโดลบันดาลของสิ่งเร้นลับภายนอกนะหรือหวังพึ่งอำนาจภายนอกมาโดลบันดาลช่วยเหลือหลักการพุทธศาสนาไม่ใช่อย่างนั้นนี่ในพุทธศาสนาจะมีพิธีกรรมหรือเปล่าก็เกิดเป็นคำถามขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่ามีนักปราชญ์หลายท่านเช่นอย่างนักปราชญ์ฝรั่งเนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้องเขาไม่เคยเห็นวัฒนธรรมไทยในหมู่ชาวพุทธเขามาศึกษาพุทธศาสนาโดยตรงจากคำสอนในคัมภีร์หลายคนบอกว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ไม่มีพิธีกรรมว่างั้นเอาไปโน่นเลยนะแล้วก็บางคนก็เลยไปถึงก็บอกว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาคือไม่ใช่ศาสนาในความหมายของประเทศเขาในความหมายของอารยธรรมของเขาคือในความหมายของตะวันตกเพราะตะวันตกเขาจะมองศาสนาในความหมายที่เขาใช้ศัพท์ว่า religion ก็จะมีความหมายของเขาซึ่งเขาเองเขาก็จำกัดความยากเต็มทีจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังหาลงกันไม่แต่ว่ามันมีอันหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็น religion เนี่ยมันจะต้องมีความผูกพันกับสิ่งเร้นลับเหนือธรรมชาติเขาเรียกว่า supernatural นะซึ่งมนุษย์เนี่ยไม่สามารถจะเข้าใจได้อยู่นอกเหนือความสามารถของตนต้องไปผูกพันกันนั้นทีนี้พุทธศาสนาไม่มีความผูกพันอันนี้เพราะนั้นไม่เป็นศาสนาในความหมายของเขานะไม่ใช่ความหมายของเราในความหมายของคำว่า religion เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ถกเถียงกันมากเราก็กลับมาสู่เรื่องพิธีกรรมนี่หันกลับไปดูศาสนาโบราณต่างๆก็มีเรื่องพิธีกรรมนี่เป็นเรื่องสำคัญนะพิธีกรรมนี่อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยความหมายอย่างหนึ่งที่สำคัญรู้จะเป็นความหมายหลักก็คือเรื่องการที่ทำให้เกิดความรู้สึกขลังและศักดิ์สิทธิ์นะซึ่งจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องยกตัวอย่างนะเรื่องพิธีกรรมเช่นอย่างพระพุทธเจ้าวันหนึ่งเมื่อพระองค์ประทับอยู่ในเมืองราชคฤห์ตอนเช้าตรู่ก็เสด็จออกมานอกเมืองก็พบได้ทอดพระเนตรเห็นมานพคือหนุ่มน้อยวรรณพราหมณ์คนวรรณพราหมณ์ที่เป็นคนหนุ่มเขาเรียกว่ามานพผู้นี้ซึ่งเป็นคนวรรณะสูงและเป็นพราหมณ์นี่ก็ออกมาจากเมืองราชคฤห์แล้วก็อาบน้ำลงน้ำมาจนเปียกทั้งตัวทั้งเสื้อทั้งผ้าทั้งผมเนี่ยเปียกอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วก็มายืนไหว้ทิศเนี่ยเริ่มได้ไหว้ทิศตะวันออกก็คือทิศพระอาทิตย์ขึ้นก่อนแล้วก็ไปทิศเขาเรียกว่าทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องขวาทิศเบื้องซ้ายแล้วก็ทิศเบื้องหลังนะก็คือทิศตะวันออกแล้วก็ทิศใต้แล้วก็ทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่าง6ทิศพระพุทธเจ้าก็เข้าไปตรัสถามว่านี่เธอทำอะไรเขาก็บอกว่าไหว้ทิศแล้วทำไมเธอทำล่ะบอกว่าบิดาของข้าพเจ้าเมื่อตอนที่อยู่บนเตียงที่จะตายก็คือหมายความว่าเมื่อนอนใกล้จะสิ้นใจเนี่ยได้สั่งข้าพเจ้าไว้คือฝากฝังสั่งเสียว่าถ้าเคารพพ่อแล้วนะเมื่อพ่อสิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยให้ไหว้ทิศทั้ง6เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเนี่ยต้องการปฏิบัติตามคำสอนของท่านด้วยความรักเคารพบิดาก็ต้องทำตามนั้นหมายความว่าถึงไม่เข้าใจก็ต้องทำเพราะเคารพบิดาก็มาไหว้ทิศนี่เห็นไหมพิธีกรรมก็เลยเป็นเรื่องที่ว่ามันเป็นความหมาย
ที่สื่อไปถึงอะไรอย่างหนึ่งที่เร้นลับซึ่งเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าเราไม่เห็นความหมายชัดเจนในตัวมันที่เกี่ยวกับประโยชน์ใช้สอยหรือเรื่องของเหตุผลในชีวิตประจำวันมองไม่เห็นใช่ไหมว่าทำไมไปไหว้ทิศตะวันออกทิศเหนือไปอาบน้ำมาเปียกทั้งตัวแล้วก็มายืนไหว้ทะโน้นทีทะนี้ทีนะถ้าคนต่างวัฒนธรรมมามองก็เป็นเรื่องแปลกนะอาจจะเป็นเรื่องขำไปเลยก็ได้แต่ว่าคนพวกอื่นอาจจะเห็นว่าไม่มีความหมายแต่พวกที่ทำนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมทีนี้ความหมายนี่ก็คือขั้นที่หนึ่งก็คือความศักดิ์สิทธิ์ความขลังอันนี้เป็นตัวยึดไว้แต่ไอ้ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังนั้นเขาไม่เห็นเหตุผลที่แท้จริงในเชิงที่เป็นชีวิตประจำวันหรือเหตุผลที่จะเข้าใจได้นะอันนี้ว่าอาจจะเป็นได้ว่ามันมีเหตุผลที่แฝงอยู่เบื้องหลังแต่เหตุผลเหล่านั้นเป็นเหตุผลที่ซ่อนเร้นซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลด้วยความปรารถนาดีต่อผู้กระทำแต่ว่ามันยากที่จะสื่อสารในระยะยาวเพื่อจะให้ข้อปฏิบัติที่เป็นพิธีกรรมนี้สืบต่อไปได้นานๆใช่ไหมก็กำหนดให้ทำกันไปแล้วเอาความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาเป็นจุดกำหนดมาเป็นอำนาจมาเป็นตัวที่ทำให้ผูกมัดจิตใจคนต้องทำเพราะกลัวเป็นต้นใช่ไหมถ้าไม่ทำแล้วเกิดผลร้ายเกิดเคราะห์อะไรถ้าทำแล้วได้ผลดีมีโชคลาภนี่ก็มาสนองกิเลสของคนเอากิเลสของคนมาช่วยผูกมัดถ้าขืนไปอธิบายกันอยู่แล้วพิธีกรรมข้อปฏิบัติมันเยอะแยะไปหมดอธิบายกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วคนไม่เอาใจใส่ก็เอากันในเรื่องอำนาจได้รับแกทำไปก็แล้วกันแล้วแกก็ได้โชคได้ลาภไม่มีเคราะห์อะไรใช่ไหมถ้าแกไม่ทำก็จะเกิดเคราะห์ร้ายคนก็ตั้งใจทำทั้งที่ไม่รู้เรื่องศาสนาต่างๆก็เลยมาในลักษณะเนี้ยที่เขาเรียกว่าเกิดด็อกมาข้อปฏิบัติความเชื่อที่ตายตัวกันที่ต้องทำอย่างไรอย่างหนึ่งตายตัวก็ศาสนาพวกศรัทธานี่ก็จะอยู่ด้วยลักษณะนี้ก็พิธีกรรมก็จะอยู่ในลักษณะนี้ด้วยนี่ก็มาในพุทธศาสนานี่เราไม่มีข้อกำหนดตายตัวแบบนั้นก็เลยฝรั่งเขาเรียกว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ไม่มีด็อกมาแต่เมื่อไม่มีด็อกมาให้ปัญญาเป็นตัวกำหนดพุทธศาสนานี่มุ่งที่ปัญญาทีนี้ถ้าคนไม่ศึกษาไม่ใช้ปัญญาก็รักษาศาสนาไม่อยู่ส่วนศาสนาที่ใช้ศรัทธาเขาว่ามีข้อกำหนดตายตัวไม่ต้องถามทำไปก็แล้วกันเชื่อไปก็แล้วกันอย่างนี้กลับอยู่ได้ดีใช่ไหมอยู่ได้ง่ายเลยเพราะว่าลูกเกิดมาพ่อแม่ก็บอกทำอย่างนี้กันแล้วกันไปวัดทำอย่างนี้กันแล้วกันก็ไม่ต้องถามกันมันก็อยู่ได้ข้อปฏิบัติงั้นเชื่ออย่างนี้กันแล้วก็อยู่ไปเรื่อยนี่พุทธศาสนานั้นต้องอาศัยปัญญาถ้าไม่มีปัญญาไม่รู้ไม่เข้าใจต่อไปก็เพี้ยนหมดเพราะนั้นพุทธศาสนานี่จะอยู่ได้ต้องมีการศึกษาตลอดเวลาไม่เหมือนศาสนาทั่วไปที่เขาอยู่ในศรัทธาที่เอาข้อกำหนดทางความเชื่อและการปฏิบัติมาบังคับตายตัวอันนั้นอยู่ได้เลยนะนี่เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งจะว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียของพุทธศาสนาก็แล้วแต่ทำให้พุทธศาสนาเนี่ยรักษาได้ยากทีนี้ก็ย้อนกลับมาเรื่องพิธีกรรมอีกนะพูดไปเดี๋ยวก็คอยจะเลยนอกไปเรื่อยทีนี้ก็มาเรื่องพิธีกรรมเนี่ยก็ศาสนาต่างๆก็จะใช้กำหนดเป็นข้อปฏิบัติเช่นพราหมณ์ก็จะบอกว่าเนี่ยนะบูชาไฟไฟมีกี่ชนิดที่จะต้องจุดบูชาเขาก็จะกำหนดไว้เช่นไฟบางชนิดนี่ต้องบูชาตลอดจะให้ดับใช่ไหมรักษาไว้ชั่วลูกชั่วหลานจากพ่อแม่ก็ส่งต่อให้ลูกก็คอยดูแลไฟเนี่ยไม่ให้ดับแล้วอันนี้ก็เป็นไฟชนิดหนึ่งหรือพิธีบูชายันก็จะมีข้อกำหนดเช่นเอาสัตว์ชนิดนี้แพะแกะแพะ500วัว500แกะ500อะไรอย่างนี้นะแล้วพิธีกรรมจะทำตัวคนที่จะมาทำนั่นเช่นสามีกับภรรยาสามีจะต้องแต่งตัวอย่างนั้นภรรยาจะต้องแต่งตัวอย่างนั้นจะต้องมาอยู่ในที่ที่กำหนดไว้แล้วก็นอนอย่างนั้นเป็นเวลาเท่านั้นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยข้อกำหนดเหล่านี้ก็เป็นพิธีกรรมซึ่งเรามองไม่เห็นเหตุผลชัดเจนออกมาหรืออย่างที่ว่าเมื่อกี้ไปไหว้ทิศก็เหมือนกันก็เราก็ไม่เห็นเหตุผลอะไรออกมาทีนี้เหตุผลอย่างหนึ่งก็บอกว่าอย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความปรารถนาดีของผู้ที่ริเริ่มมาแต่ว่าไม่ต้องมาโมเสียเวลาอธิบายให้เขาได้ประโยชน์นั้นไปเลยโดยการปฏิบัติธรรมไม่ต้องเข้าใจเหตุผล
โบราณก็เป็นอันว่าเป็นข้อปฏิบัติที่สืบกันมาไม่ต้องถามเหตุผลเรามองดูเราก็ไม่เห็นเหตุผลในเชิงปฏิบัติในชีวิตประจำวันหรือที่ผู้คนจะเข้าใจได้ก็เป็นเหตุผลพิเศษนะที่เร้นลับอย่างที่ว่าทีนี้อาจจะเกิดจากความปรารถนาดีของผู้ที่วางขึ้นมาก็ได้นะเช่นอย่างไหว้พระอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีเหตุผลต่างๆแต่ว่าอย่างง่ายๆก็จะทำให้ต้องตื่นแต่เช้าอย่างนี้เป็นต้นนะทันพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะก็ไม่ต้องมาบอกกันเสียเวลาคุณปฏิบัติไปก็แล้วกันมาไหว้ทิศเนี่ยเพื่อจะไหว้ทิศให้ทันมันก็ต้องไหว้พระอาทิตย์ขึ้นนะไม่ใช่หมายถึงไหว้ตอนเที่ยงเอาไว้ให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ไหว้ก็ต้องรีบตื่นแต่เช้าอย่างนี้เป็นต้นนะหรืออาจจะเป็นเหตุผลที่เป็นความปรารถนาร้ายของผู้ที่วางก็ได้เช่นเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองพราหมณ์อาจจะวางข้อกำหนดนะเพื่อจะได้ลาภมากๆใช่ไหมก็ทำให้มีซับซ้อนอะไรขึ้นมาก็ได้นะก็ว่ากันไปแล้วก็ไม่ปลอดภัยถ้ามนุษย์จะพัฒนากันจริงๆก็ต้องรู้เหตุรู้ผลเหตุผลที่แท้จริงแต่คนจะต้องไม่ขี้เกียจไม่คร้านเกินไปต้องใช้ปัญญาพิจารณาและตั้งใจศึกษานะอันนี้อย่างเรื่องของมานพที่ว่ามาไหว้ทิศเนี่ยพระไตรปิฎกก็เล่าไว้ขนาดนั้นอัตถกถาคือคัมภีร์หรือหนังสือที่อธิบายพระไตรปิฎกก็เล่าเพิ่มเติมบอกว่าความจริงนั้นบิดาของมานพคนเนี้ยซึ่งเป็นพราหมณ์เนี่ยเป็นพุทธศาสนิกชนนะเป็นโสดาบันด้วยซ้ำนะทีนี้ตอนที่แกอยู่เนี่ยแกก็เอาใจใส่อยากจะให้ลูกเนี่ยได้รู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าชักนำยังไงลูกคนนี้ก็ดื้อไม่เอาใจใส่นะบอกว่าเอาไปวัดกันบ้างสิเขาก็ไม่ยอมไปบอกไปแล้วไปต้องไปไหว้พระต้องไปนั่งหลังขดหลังแข็งเมื่อยว่างั้นนะแล้วก็เดี๋ยวไปรู้จักกับพระเขาอีกคุ้นเคยกันขึ้นมาเดี๋ยวก็จะต้องนิมนต์ไปบ้านจะต้องถวายอาหารสิ้นเปลืองยุ่งว่างั้นเลยไม่ยอมไปวัดสักทีไม่เข้าใกล้ชิดพระพุทธเจ้าพระสงฆ์นี้พราหมณ์ก็อยู่มาแก่จะถึงแก่กรรมจะทำยังไงเราจะได้ช่วยให้ลูกของเราเนี่ยได้รู้จักธรรมะได้รู้จักพระสงฆ์ไปวัดก็เลยทำเป็นอุบายสั่งลูกให้ไปใช้พิธีไหว้ทิศเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องเจอกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จะต้องตรัสถามแล้วก็จะเป็นอุบายที่จะนำลูกเข้าสู่พุทธศาสนาได้นี่อัตถกถาเล่านะฮะจะจริงไม่จริงก็แล้วแต่พระอัตถกถาจารย์ท่านว่าอย่างนั้นนะเอาละครับแต่ยังไงก็ตามไปอันว่าตัวเรื่องการไหว้ทิศเองเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่มีเหตุผลชัดเจนในตัวนี่พระพุทธเจ้าเมื่อได้พบกับมานพนี้แล้วพระองค์ก็เลยตรัสว่าการไหว้ทิศอย่างนี้ไม่ใช่การไหว้ทิศในอริยวินัยนี่นะในอริยวินัยก็คือแบบแผนอริยะของอริยชนมานพก็เลยมีได้เลยการไหว้ทิศในแบบแผนของอริยชนอย่างข้าพเจ้านี่ไม่ใช่ไหว้ทิศแบบอริยชนแล้วนี่ใช่ไหมก็เลยถามว่าแล้วยังไงล่ะที่เขาเรียกว่าเป็นการไหว้ทิศในแบบแผนของอริยชนพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสแสดงว่าทิศต่างๆเนี่ยก็คือผู้คนที่อยู่ในสถานะต่างๆกันที่เราต้องมีความสัมพันธ์นะเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมเราจะต้องมีความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในสถานะแห่งความสัมพันธ์ต่างๆกันซึ่งจัดแยกได้เป็น6ประเภทแล้วปฏิบัติหน้าที่ต่อบุคคลเหล่านั้นให้ถูกต้องนั้นเรียกว่าการไหว้ทิศนี่พระองค์ก็ตรัสอย่างนี้แล้วพระองค์ก็ตรัสถึงทิศที่หนึ่งทิศตะวันออกทิศเบื้องหน้าแก่บิดามารดาจะต้องปฏิบัติต่อกันระหว่างบิดามารดากับบุตรอย่างนั้นนะเนี่ยเมื่อทำอย่างนี้เรียกว่าไหว้ทิศไปเรื่อยๆนะจัด6ทิศอันนี้จะไม่มาพูดกันในที่นี้เพราะต้องการอธิบายเรื่องพิธีกรรมนะก็เกิดมีความหมายขึ้นมานะพระพุทธเจ้าก็ให้ความหมายใหม่กับเรื่องทิศ6และการไหว้ทิศก็เป็นเรื่องเป็นเหตุเป็นผลเป็นการใช้ประโยชน์ในเรื่องของชีวิตและสังคมมนุษย์แต่ว่าพิธีกรรมในความหมายเดิมเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์เป็นสำคัญเหตุผลเร้นลับมองไม่เห็นอาจจะเป็นเหตุผลที่เป็นประโยชน์อยู่เบื้องหลังก็มีหรือเหตุผลนั้นไม่จริงไม่จังหรืออาจจะเป็นเหตุผลพ้นสมัยไปแล้วก็ได้อาจจะตอนบัญญัตินั้นมีเหตุผลที่เป็นประโยชน์แท้จริงอยู่เบื้องหลัง
แต่ว่าเพราะว่าไม่รู้อะไรตามสืบกันมาผลนั้นอาจจะสำหรับชีวิตในยุคก่อนซึ่งสมัยนี้ไม่เกี่ยวแล้วก็ได้ใช่ไหมก็กลายเป็นว่าถือปฏิบัติกันไปตามความเชื่ออาจจะเป็นความหลงความงมงายก็ได้นี่ในยุคเดิมนั้นที่นักปราชญ์เขาบอกเขาศึกษาแล้วเนี่ยพุทธศาสนาไม่มีพิธีกรรมก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะทรงปฏิบัติในเรื่องประโยชน์ที่เห็นกันจริงๆจังเป็นเหตุเป็นผลกันไปเลยใช่ไหมฉะนั้นมาเทียบกับยุคนี้แล้วจะเห็นว่าในสมัยพุทธกาลไม่มีพิธีกรรมอย่างยุคนี้อย่างพระฉันข้าวก็จะมีพิธีใช่ไหมอย่างการรับศีลพิธีทำบุญเนี่ยจะมีจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยมีการไหว้การกราบวางเป็นแบบเป็นแผนมีการอาราธนาศีลรับศีลที่เรียกว่าสมาทานศีลแล้วก็มีเจริญพระพุทธมนต์อะไรต่างๆเหล่านี้นิมนต์พระไปฉันกว่าจะได้ฉันนี่ว่ากันตั้งครึ่งค่อนชั่วโมงใช่ไหมแล้วฉันเสร็จแล้วก็มีการสวดอนุโมทนาสวดอนุโมทนาเสร็จก็กลับบางทีแทบไม่ได้พูดได้จากันเลยกับเจ้าภาพก็เป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าพิธีกรรมไปหมดแล้วก็ความหมายก็ไปอยู่ที่สองอย่างเนี่ยหนึ่งเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องไปถึงอำนาจเล่นลับอะไรบางอย่างที่จะบันดาลผลสำเร็จให้ปัดเป่าภัยอันตรายเคราะห์กรรมแล้วก็ให้โชคลาภเป็นต้นนะหรือไม่ก็มองเป็นเรื่องของศักดิ์แต่ว่าทำเป็นพิธีไปเลยเนี่ยมองเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งทีนี้ความหมายที่แท้จริงอยู่ที่ไหนเราหันกลับไปดูว่าพระพุทธเจ้านี่เมื่อมีผู้นิมนต์ไปบ้านก็จะไม่มีพิธีกรรมเหล่านี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราจะเห็นได้ในพระไตรปิฎกจะเล่าไว้เมื่อพระพุทธเจ้าฉันเสร็จอย่างที่เขานิมนต์ไปฉันทรงได้ไปเสวยที่บ้านของเขาแล้วพระองค์เสวยเสร็จพระองค์ก็จะตรัสธรรมกถาก็จะมีลงท้ายบอกว่าพระผู้มีพระภาคได้ยังบุคคลนั้นให้เห็นแจ่มแจ้งสันทัสเสตวาให้มีจิตน้อมรับคำสอนของพระองค์สมาทเปตวาแล้วก็สมุตเตชนาสมุตเตเชตวาทำให้เขานี่มีจิตใจแกล้วกล้าเกิดกำลังใจคึกคักที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์แล้วก็สัมปหังเสตวาทำให้ร่าเริงยินดีจิตใจเบิกบานสดชื่นเพราะว่าธรรมยากถายะด้วยกถาถ้อยคำที่ประกอบด้วยธรรมะว่างั้นนี่เวลาพระพุทธเจ้าฉันเสร็จนี่ก็จะมีอันเนี้ยลงท้ายแล้วจึงจะเสด็จกลับเพราะเนี่ยคือจุดท้ายก็ลงด้วยธรรมยากถายะสันทัสเสตวาสมาทเปตวาสมุตเตเชตวาสัมปหังเสตวาแล้วก็เสด็จกลับนี่เห็นไหมจะเห็นว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติเป็นเรื่องเนื้อหาสาระก็คือจบแล้วก็คงทรงแสดงธรรมสอนเขาแล้วให้เขาเกิดความเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งมีกำลังใจที่จะประพฤติปฏิบัติจิตใจร่าเริงเบิกบานแล้วก็เสด็จกลับถ้าทีนี้เรามาดูว่าพระสมัยปัจจุบันนี้ไปประกอบพิธีไปสวดมนต์เสร็จกลับแล้วเราดูว่าสองอย่างนี้อันไหนมีคุณค่าในเชิงประโยชน์คุณค่าในเชิงจิตใจอะไรต่างๆต่างกันอย่างไรหรือว่ามันสื่อถึงกันอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่อยากจะพูดต่อไปตอนนี้ก็มาเริ่มไว้นะให้เห็นว่าแล้วพิธีกรรมมันก็เข้ามาสู่พุทธศาสนาในปัจจุบันใช่ไหมถ้าพูดว่าในยุคพุทธกาลพระพุทธเจ้าไม่เห็นทรงมีพิธีกรรมอะไรเนี่ยก็ทรงเอาเรื่องการปฏิบัติกันจริงๆให้เห็นประโยชน์ชัดเจนไปเลยทีนี้มาในปัจจุบันในพุทธศาสนาก็ชักจะไปคล้ายๆศาสนาทั่วๆไปที่มีพิธีกรรมเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความหมายทางขลังศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ว่าทำให้คนไปนึกถึงอำนาจเล่นลับอะไรจะมาบันดาลผลให้เขาตามที่ต้องการทั้งในเชิงปัดเป่าภัยอันตรายทั้งในเชิงที่บันดาลผลสำเร็จเนี่ยทีนี้พิธีกรรมเหล่านี้เข้ามาสู่พุทธศาสนาอย่างเรา
จะทำอะไรเดี๋ยวนี้จะมีการที่งานมงคลก็ให้พระเจริญพุทธมนต์มีการทำน้ำมนต์มีสายศีลนะแล้วบางทียังจะต้องมีกำหนดอีกว่าจะต้องเอาใบเงินใบทองใบนาคมาใส่ด้วยอะไรอย่างนี้นะถ้าคนที่จะเคร่งครัดพิธีก็อาจจะมีเรื่องรายละเอียดยุ่มยิ้มอีกเยอะเลยนะแล้วก็อย่างวางศิลาฤกษ์พระก็อาจจะเดี๋ยวนี้เข้าไปเกี่ยวข้องที่จริงเป็นพิธีพราหมณ์นะก็จะมีเรียกว่าแผ่นทองแผ่นเงินแผ่นนาคอะไรอย่างนี้แล้วก็มีข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องไม้อะไรต่างๆนะไม้ชนิดไหนที่จะมาใช้นะเอามาตอกคล้ายๆเป็นเสาหรือเป็นหลักอะไรเงี้ยนะแล้วมีก้อนอิฐอะไรพวกเนี้ยอิฐทองอิฐเงินอิฐนาคอะไรอย่างงี้เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเรื่องพิธีกรรมเราจะเห็นว่ามีข้อกำหนดซึ่งเรามองไม่เห็นเหตุผลชัดเจนนี้เรามาดูว่าตอนนี้พิธีกรรมก็เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในพุทธศาสนาพิธีกรรมมีความหมายอย่างไรความหมายอะไรควรเป็นความหมายที่แท้จริงที่ต้องการในพุทธศาสนานี่ผมขอฝากไว้เป็นเรื่องที่เราจะพูดกันต่อไปตอนนี้ก็พูดเกริ่นนำไว้ให้นะแล้วก็ความหมายที่เข้ามาในแบบของศาสนาโบราณกับความหมายที่แท้จริงที่ต้องการในพุทธศาสนาเนี่ยจะมาโยงกันได้ประสานเข้าด้วยกันอย่างไรนะจุดที่ต้องการก็คงจะเป็นความหมายที่แท้ที่เป็นของพุทธศาสนาถ้าเราไม่สามารถโยงถึงอันนี้ได้ก็พุทธศาสนาก็จะต้องคลาดเคลื่อนจะต้องเพี้ยนออกไปเพราะว่าไม่สามารถรักษาสาระไว้ได้ใช่ไหมนี่ตอนนี้ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงพอสมควรว่าการกระทำพิธีกรรมนั้นก็เป็นการกระทำในความหมายแบบศาสนาโบราณไปซะมากก็ได้สองอย่างที่ว่าหนึ่งก็ความหมายเชิงขลังศักดิ์สิทธิ์หรือมิฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการทำสืบกันมาพอให้เป็นธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเป็นเรื่องของวัฒนธรรมสักแต่ว่าธรรมไม่ได้มีความหมายเหตุผลอะไรพิเศษนะเรามาดูว่าสาระที่ต้องการคืออะไรนะก็วันนี้ก็คิดว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณ วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 10 เรื่องถ้าไม่ถือแบบงมงายก็อาจใช้พิธีกรรมมาสื่อธรรมให้ถึงคนก็พูดเรื่องพิธีกรรมที่ค้างไว้ก็ได้พูดถึงการที่ว่าความหมายของพิธีกรรมมันได้เป็นไปแบบสมัยโบราณศาสนาโบราณคือมองในแง่ของความขลังความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสื่อกับอำนาจเร้นลับที่มองไม่เห็นอย่างหนึ่งแล้วก็อีกพวกหนึ่งก็เลยมองไปในแง่เป็นเรื่องที่สักแต่ว่าทำไปไม่มีความหมายอะไรเนี่ยอันนี้เวลามองพิธีกรรมในปัจจุบันเนี่ยความหมายเดิมเนี่ยมันมาครอบงำซะทำให้บางทีก็ไม่เห็นประโยชน์ของพิธีกรรมแล้วก็เลยมามองว่าพุทธศาสนาปัจจุบันนี่ไม่ค่อยเห็นมี
เรื่องเนื้อหาสาระเป็นแต่เพียงพิธีกรรมแสดงว่าพุทธศาสนาเสื่อมก็เป็นการมองที่ทำให้ไม่รู้จักใช้ประโยชน์จากพิธีกรรมคล้ายๆว่าพิธีกรรมนี่ในแง่หนึ่งเหมือนกับเป็นเครื่องหมายว่าพุทธศาสนานี่จะหมดแหละซึ่งมันก็มีความจริงอยู่ถ้าหากว่าพิธีกรรมเป็นไปในลักษณะที่ไม่มีความหมายไม่สื่อเนื้อหาสาระแต่ว่าถ้าเรามองในทางกลับกันแม้แต่ว่าพิธีกรรมที่กำลังจะหมดความหมายนี่แหละในแง่หนึ่งมันก็ยังเป็นรูปแบบที่แสดงว่าพุทธศาสนานั้นยังไม่ถึงกับหมดเมื่อมันยังเหลืออยู่ตัวจริงมันจะหมดไปเหลือรูปแบบที่ทรงไว้ก็เท่ากับยังเป็นโอกาสให้เราเนี่ยฟื้นฟูได้ง่ายขึ้นถ้าลองคิดดูว่าถ้าไม่มีเหลือแม้แต่รูปแบบคือพิธีกรรมแล้วจะยิ่งแย่ใหญ่นะเพราะเนื้อหาสมมติว่าเนื้อหาหมดจริงแล้วรูปแบบก็หมดอีกทีนี้ละลำบากละฟื้นยากการที่ยังมีพิธีกรรมเป็นรูปแบบเหลืออยู่แม้เนื้อหาจะหมดไปก็ยังเป็นโอกาสว่ามันยังไม่สูญสิ้นหมดโดยสิ้นเชิงเราก็ใช้พิธีกรรมที่เป็นเหลือที่เป็นส่วนเหลือเนี่ยเป็นช่องทางที่จะฟื้นฟูตัวพุทธศาสนากลับมาก็คือฟื้นเอาเนื้อหาสาระกลับมาใส่ในรูปแบบนี้เสียใช่ไหมไม่ใช่ว่าเหลือพิธีกรรมแล้วจะหมดแล้วก็เลยทิ้งไอ้ตัวรูปแบบนี้ซะอีกเนี่ยก็เท่ากับว่าไม่รู้จักใช้ประโยชน์จากมันเหมือนกับว่าเป็นป้อมปราการสุดท้ายของพุทธศาสนาเนี่ยเราจะทิ้งป้อมปราการสุดท้ายนี่อีกหรือเนี่ยเราก็ควรจะเอามันมาใช้ประโยชน์เพื่อจะได้กลับฟื้นกำลังเนี่ยก็ถ้าใช้มันเป็นก็น่าจะได้ประโยชน์มีคุณค่าอยู่ทีนี้ความหมายของพิธีกรรมที่ว่าสื่อสาระเนี่ยเป็นยังไงเราอาจจะไปติดอยู่กับความหมายของพิธีกรรมในแง่ที่ว่าเมื่อกี้ คือศาสนาโบราณเป็นเรื่องของความขลังศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เลยพอไม่เห็นความหมายนั้นก็เป็นเรื่องของการสักวัฒนธรรมไปซะอันนั้นก็เรามัวไปติดความหมายเดิมความจริงนั้นพิธีกรรมมันก็มีความหมายอื่นอยู่แล้วถ้าเรามองกว้างออกไปเราจะเห็นว่าเรื่องราวกิจการของส่วนรวมที่เป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันของมนุษย์เป็นกิจกรรมในทางสังคมนั้นปกติต้องมีพิธีกรรมทั้งนั้นเมื่อเราจะมีการแม้แต่การประชุมก็ต้องมีพิธีก็ว่าเริ่มตั้งแต่ว่าจะมีการประชุมนะพอมองว่าเป็นการประชุมก็คือการที่ว่าเราต้องจัดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแหละไม่ใช่ว่าอยู่กันยังไงกันได้การที่จัดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานั้นคือการทำเป็นพิธีแหละเราพิธีก็คือวิธีนั่นเองพิธีก็มาจากคำว่าวิธีพิธีพอก็แผลงมาจากวออันนี้กรรมก็คือการกระทำหรือกิจกรรมเพราะฉะนั้นพิธีกรรมเรียกว่ากิจกรรมที่เป็นวิธีการเป็นวิธีการที่จะนำไปสู่ผลที่ต้องการอันนี้ว่าถ้าเราจะมีการเราต้องการที่จะพูดจาเรื่องอะไรขึ้นมาเพื่อจะปรึกษาหารือกิจการของส่วนรวมอะไรก็ตามถ้าไม่มีการประชุมมันก็หาโอกาสหรือจะพูดกันได้เรื่องได้ราวยากไปพูดคนโน้นทีคนนี้ทีเมื่อไรจะได้เรื่องได้ราวก็ให้มีการพบปะพร้อมเพรียงกันการที่จัดให้มีการพบปะพร้อมเพรียงกันนั้นเป็นพิธีแหละเริ่มว่ามีการประชุมนะวันที่เท่านั้นเวลานั้นนี่ก็ทำให้เราได้มาพบปะกันพอพบปะกันก็ยังต้องมีการจัดอีกว่าจะจัดที่นั่งอย่างไรมาล้อมโต๊ะกันนี่นะไม่ใช่เป็นนั่งกันจะกระจายกันอยู่คนละห้องนั่งลำดับยังไงให้ประธานนั่งตรงไหน
เวลาจะเริ่มประชุมก็มีการเปิดประชุมถ้าเป็นเรื่องของกิจการใหญ่ๆมาประชุมกันหลายร้อยคนอย่างเงี้ยก็ต้องมีจุดเริ่มต้นเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าเอาแล้วนะจะเริ่มต้นแล้วนะคนนี้เป็นประธานก็ต้องมีการกล่าวเปิดหรือพูดแนะนำบอกความมุ่งหมายในการประชุมนี้หรือประเด็นที่ต้องการจะพูดเนี่ยล้วนแต่เป็นพิธีทั้งนั้น ก็รวมความในแง่นี้ก็คือว่าพิธีกรรมนั้นเป็นกิจกรรมที่เป็นวิธีการที่จะนำไปสู่ผลที่ต้องการของส่วนรวมให้กิจกรรมส่วนรวมนั้นดำเนินไปอย่างได้ผลเริ่มตั้งแต่ว่ามันก็เป็นเครื่องนัดหมายแหละพอบอกว่าจะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยซึ่งจะต้องมีคล้ายๆเป็นระเบียบขึ้นมาแล้วว่าเอามาพบพร้อมกันนะที่นั่นที่นั่นอย่างเงี้ยมันเป็นระเบียบขึ้นมาทันทีก็เป็นการนัดหมายทำให้คนทั้งหลายที่เกี่ยวข้องนั้นได้รู้ว่าจะไปทำอะไรเมื่อไหร่แล้วพอไปในที่นั้นแล้วนะนัดพบด้วยนะนัดพบพร้อมกันแล้วก็นัดหมายว่าเอาแล้วนะถึงตอนนี้จะเริ่มและกิจกรรมที่ว่าเนี่ยทีนี้แม้แต่ในหลักทางศาสนาเนี่ย ถ้าเราเอาความหมายในเชิงศักดิ์สิทธิ์ออกไปเราก็จะเห็นอันนี้ด้วยอย่างเวลาเริ่มพิธีเนี่ยมาประชุมพร้อมกันจะทำกิจกรรมส่วนรวมเช่นที่เรียกว่าทำบุญผู้ที่เราเรียกว่าเป็นประธานนะซึ่งเมื่อผู้เป็นประธานเคลื่อนไหวนี่คนก็จะเอาใจใส่อยู่แล้วคนที่เป็นประธานนี่ก็จะไปจุดธูปพอประธานไปจุดธูปนี่เป็นเครื่องหมายบอกนัดหมายกันเลยว่าเอาแล้วนะเริ่มต้นทุกคนที่จอกแจกจอแจเดินกันพล่านกันหยุดมานั่งกันที่คุยกันก็หยุดสงบปากสงบคำสายตาก็รวมกันจ้องไปที่เดียวกันนี่เกิดความจริงจังในการเริ่มต้นแล้วนัดหมายว่าเราจะได้ร่วมกิจกรรมส่วนรวมกันทีนี้ก็ประธานก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เพราะนั้นพิธีกรรมในความหมายนี้ก็ทำให้1เป็นการนัดพบ2เครื่องนัดหมายในการทำกิจกรรมส่วนรวม3สร้างความรู้สึกเป็นจริงเป็นจังว่าจะเอาแล้วนะเรื่องนี้ทีนี้ต่อไปยังไงล่ะต่อไปมันก็เป็นส่วนเบื้องต้นที่จะนำเข้าไปสู่งานที่เราต้องการแหละอย่างเรื่องของพระสงฆ์นี่อย่างสวดปาติโมกข์ สวดปาติโมกข์ที่เราเรียกว่าเป็นสังฆกรรมอย่างหนึ่งเป็นงานของส่วนรวมแต่จะเริ่มต้นก็ต้องมีการจัดเตรียมเวลาเริ่มสวดก็ยังมีการซักซ้อมถามสัมมัชชนีปฏิโปจะอุทกังอาสเนนะจะสัมมัชชนีการกวาดสถานที่ทำความสะอาดทำแล้วอย่างนี่ใช่ไหมปฏิโปจะตั้งจุดดวงประทีปเทียนหรือไฟส่องแล้วอย่างนี่ทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยอย่างน้อยนี่ใช่ไหมปฏิโปจะเนี่ยเวลาสวดปาติโมกข์นี่อาจจะเป็นที่มาของการที่มีการประเพณีถวายเทียนพรรษาอะไรกันด้วยก็ได้นะพระมาอยู่ร่วมกันมีกิจกรรมอย่างน้อยต้องมีการสวดปาติโมกข์ทุกครึ่งเดือนต้องอาศัยดวงประทีปอุทกังตั้งน้ำแล้วอย่างน้ำฉันต้องเตรียมไว้ให้พร้อมในกิจกรรมส่วนรวมการประชุมจะเริ่มต้นแหละอาสเนนะจะปูราชอาสนะไว้พร้อมไม่ใช่มาถึงจะประชุมอยู่แล้วยังวุ่นวายทำโน่นทำนี่กันไม่เสร็จจะหลอดจนกระทั่งจะอุตุขานังบอกฤดูภิกขุคณนานับจำนวนภิกษุนี่อะไรเนี่ยนี่ถ้าเรียกว่าบุพกรสิ่งที่ต้องทำก่อนที่ตัวการประชุมจริงคือสวดปาติโมกข์จะมาแสดงว่านี่ในพระศาสนาการทำกิจส่วนรวมนี่ให้ความเอาใจใส่ว่าเตรียมการให้พร้อมไม่ใช่มาวุ่นวายกันตอนประชุมแล้วการประชุมจะได้ดำเนินไปได้ดีใช่ไหมนี่ถ้าสวดกลางวันนะปฏิโปจะบอกว่าปฏิปะอุชรนันจะในการจุดดวงประทีปให้สว่างเนี่ยบอกว่าสุริยาโลกัสสะอธิตายะปฏิปกิจจังนัตถิเนี่ยบอกว่าสิ่งที่จะต้องใช้กิจที่จะต้องใช้ดวงประทีปไม่มีเพราะมีแสงจากดวงอาทิตย์วางอย่างนี้เป็นต้นสวดกลางวันก็บอก
นี่อย่างนี้เป็นต้นนี่เห็นไหมว่าเรื่องของพิธีกรรมเนี่ยมันเป็นการเตรียมการเพื่อจะให้กิจกรรมหรือการงานของหมู่ของสังคมสังส่วนรวมมันดำเนินไปได้ด้วยดีนะมันมีความพร้อมและทำให้เกิดความเป็นจริงเป็นจังคนที่มาร่วมก็เห็นความสำคัญใช่ไหมนี่ก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมทีนี้อะไรเกิดมาอีกประโยชน์จากนี้ประโยชน์ตามมาสิก็คือความเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาละพอจัดเป็นพิธีกรรมใช่ไหมอย่างที่ว่าคนมาก็ต้อง200-300 400-500นี่พอมีพิธีกรรมบอกสัญญาณเริ่มต้นแล้วนะต่อไปนี้เอาจริงเอาจังทุกคนต้องอยู่ในระเบียบนั่งกับที่ของตัวเองสงบปากสงบคำไปเที่ยวคุยอะไรกันวุ่นวายไม่ได้นะต้องตั้งใจทำกิจกรรมร่วมกันนี้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วอะไรตามมาอ้าวกลายเป็นการฝึกวินัยแล้วสิใช่ไหมในแง่หนึ่งกลายเป็นเรื่องของใช้เป็นวิธีการฝึกคนได้วินัยเบื้องต้นเลยวินัยก็นำไปสู่อะไรนำไปสู่ศีลใช่ไหมเราต้องการศีลนี่ในพระศาสนานี่ข้อปฏิบัติสำคัญก็มีไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาศีลเป็นเบื้องต้นศีลก็คือการรู้จักควบคุมกายวาจาการฝึกในเรื่องกายวาจาการที่สามารถทำให้กายวาจาตั้งอยู่ในวินัยได้ตั้งอยู่ในความดีงามความเรียบร้อยทีนี้พอมีพิธีกรรมนี่อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าการเคลื่อนไหวกายวาจาเนี่ยการพูดต่างๆเนี่ยจะต้องอยู่ในระเบียบไม่ใช่เธอเดินวุ่นวายอยู่หรือแม้แต่จะนั่งก็ยังมีการที่จะให้นั่งโดยอาการที่สงบเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็วาจาก็สงบนิ่งในเมื่อไม่ถึงโอกาสหรือไม่มีเหตุผลที่จะต้องใช้ใช่ไหมอันนั้นก็ฝึกกายวาจาสิทำให้คนรู้จักควบคุมตัวเองทีนี้ศีลนั้นต้องการที่จะฝึกกายวาจาอยู่แล้วถ้าฝึกในเรื่องใหญ่ๆเราไม่เคยเตรียมฝึกในเรื่องเล็กน้อยไว้ก่อนมันอาจจะทำได้ยากนี่คนในสังคมนี้เมื่อมนุษย์มาอยู่ร่วมกันต้องรู้จักสำรวมกายวาจาของตนเองที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดีเพราะนั้นพิธีกรรมต่างๆที่มีบ่อยๆกิจกรรมของชุมชนก็เป็นโอกาสให้แต่ละคนเนี่ยได้ฝึกหัดในแง่นี้ก็เป็นอันว่าพิธีกรรมเป็นส่วนหนึ่งของวินัยถือได้เลยว่าเป็นส่วนหนึ่งของวินัยในเมื่อเป็นส่วนหนึ่งของวินัยก็เป็นเครื่องฝึกในเรื่องของศีลนะฝึกกายวาจานั่นเองนะให้เราฝึกแม้แต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งเคยชินเราจะรู้จักควบคุมกายวาจาของตนเองซึ่งหมายถึงการบังคับจิตใจของตนเองได้ด้วยทีนี้ในเมื่อเรารู้จักบังคับควบคุมตนเองได้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็หมายถึงว่าเป็นพื้นฐานในการที่จะรักษาสิ่งที่เรียกว่าศีลหรือวินัยในวงกว้างออกไปในเรื่องใหญ่ๆได้ด้วยนะก็พูดได้ว่าพิธีกรรมก็เป็นส่วนเบื้องต้นของการฝึกในเรื่องศีลนะอันนี้ได้อะไรอีกนะพอเป็นเครื่องฝึกในเรื่องศีลแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือความงดงามนะความงดงามความน่าเลื่อมใสนะความรู้สึกประทับใจหรือความซาบซึ้งนะโดยเฉพาะในทางศาสนานี่จะเห็นได้ว่ามีผลมากเพราะว่าประชาชนนั้นมีจิตที่เป็นศรัทธาอยู่เป็นพื้นอยู่แล้วหรือเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาในจิตใจมันจะโน้มน้อมไปในทางของความดีงามพอมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพิธีเข้ามาเช่นว่าพระสงฆ์แม้เพียงว่ามันนั่งพร้อมกันจำนวนมากเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบแค่นี้แหละคนเห็นก็เกิดความประทับใจแหละใช่ไหมแล้วพอสวดพร้อมกันทำนองเรียบตามที่ฝึกไว้อย่างดีคนฟังนี่มีความประทับใจเกิดความปลื้มใจปิติบางทีร้องไห้น้ำตาไหลเลยใช่ไหมก็ได้ผลทางจิตใจด้วยสิไม่เฉพาะแค่ศีลนะได้ผลในทางจิตใจทำให้จิตใจซาบซึ้งได้ปิติได้ความผ่องใสของจิตใจ
นี่ได้ผลมากขึ้นอันนี้จะเห็นได้เวลามีเหตุการณ์พิเศษเหตุการณ์ใหญ่ๆเนี่ยคนเตรียมจิตพร้อมแล้วเวลามีพิธีกรรมที่ทำอย่างดีเนี่ยนะคนจะได้ความรู้สึกเนี่ยมากนะเกิดความรู้สึกแหมสู้ซ่าเลยนะผมเคยเล่าบ่อยๆถึงว่าเมื่อไปอเมริกาเที่ยวแรกนานมาแล้วพ.ศ. 2515ไปคณะเล็กๆ3 รูปแล้วไปในอเมริกาตอนนั้นเพิ่งจะเริ่มเตรียมสร้างวัดอยู่แห่งหนึ่งที่ลอสแองเจลิสก็ยังเป็นบ้านเล็กๆหลังหนึ่งเท่านั้นเองส่วนที่อื่นจากลอสแองเจลิสยังไม่มีและคนไทยที่ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยแทบทั้งหมดไม่เคยมีโอกาสเห็นพระเพราะหลายคนนี่ไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลยนี่เมื่อ3 องค์ไปทางแถบตอนออกคือตรงข้ามกับทางลอสแองเจลิสทางนิวยอร์กฟิลาเดลเฟียอะไรพวกนี้ก็พบคนไทยญาติโยมเยอะแยะญาติโยมเห็นพระก็ดีใจว่าไม่ได้เห็นมาบางคนต้อง20 ปีหรือ20 กว่าปีเนี่ยเพราะดีใจมาหาพระกันใหญ่แล้วก็จัดอยากจะให้ญาติโยมได้มาทำบุญร่วมกันนะบางแห่งก็ไปเช่าไปขอใช้ที่ของวัดญี่ปุ่นนะแล้วก็นิมนต์พระไปเลี้ยงภัตตาหารทำบุญฟังธรรมนะอันนี้ก็มันก็เป็นพิธีกรรมแบบของตามประเพณีของเราเนี่ยเวลาพระสวดปรากฏว่าญาติโยมร้องไห้น้ำตาไหลกันเพราะอะไรเสียงสวดมนต์เนี่ยมันลงไปถึงจิตไร้สำนึกเลยนะใช่ไหมคนเรานี่มันเรื่องจิตที่มันรู้สึกสำคัญเนี่ยคือสิ่งที่ฝังลึกในจิตไร้สำนึกตามปกติจะไม่รู้คือเราจะอยู่ได้จิตระดับสำนึกเราก็ว่าไปตามเคยชินนั้นออกจากจิตไร้สำนึกแต่ว่ามันออกมาแค่ว่ารับรู้แค่ระดับจิตสำนึกมันก็เลยเรื่อยๆเปื่อยๆไปทีนี้พอลงไปถึงจิตไร้สำนึกมันสื่อมันไม่รู้ตัวเรามันออกมาเองตื้นตันใจนะเพราะอะไรเสียงสวดมนต์นี่มันทำให้นึกถึงบ้านนะนึกถึงประเทศไทยนึกถึงพ่อแม่นึกถึงบรรพบุรุษปู่ย่าตายายมันหมดเลยมันสื่อมันเป็นตัวแทนมันเป็นสัญลักษณ์แทนทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกไม่ถูกเลยใช่ไหมแต่ปรากฏขึ้นมาก็คือความตื้นตันใจที่พลั่งขึ้นมาทันทีเนี่ยนะไม่ต้องอธิบายใช่ไหมนี่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมีความหมายมากมันสื่อไปถึงอะไรต่างๆมากมายเลยนะเพราะนั้นพิธีกรรมซึ่งเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าเอกลักษณ์ใช่ไหมเป็นเอกลักษณ์ไปเลยเป็นเรื่องของวัฒนธรรมมันเป็นลักษณะที่แสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะแล้วเป็นแบบหนึ่งที่ต่างหากจากอย่างอื่นนะไม่เหมือนเขาละเพราะนั้นเวลาไปทำพิธีกรรมแบบชาวพุทธของไทยมันก็สื่อความหมายอันเนี้ยที่เป็นอันหนึ่งที่ต่างหากจากคนอื่นเนี่ยไม่มีใครเหมือนใช่ไหมถ้าไม่มีอันนี้แล้วก็ไม่มีสิ่งที่จะมาสื่อได้ใช่ไหมนั่นเนี่ยก็มีความสำคัญมากและในแง่ของความซาบซึ้งประทับใจต่างๆเนี่ยมีผลมากเล่าอีกครั้งหนึ่งว่ามีลูกโยมท่านหนึ่งนะมีเพื่อนเป็นคริสต์วันหนึ่งเพื่อนของลูกแต่งงานลูกก็เลยเข้าไปร่วมพิธีในโบสถ์คริสต์ด้วยลูกมาเล่าให้พ่อแม่ฟังบอกว่าได้ร่วมพิธีได้ร่วมรับเห็นรับฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกประทับใจมากจนแทบจะอยากเปลี่ยนศาสนาเลยว่างั้นนะเนี่ยผลมีผลอย่างไรมากมายเรื่องนี้นะถ้ารู้จักจัดอย่างดีเพราะนั้นการจัดพิธีกรรมเนี่ยโดยความหมายแง่นี้ก็ต้องมุ่งไปที่จิตใจของญาติโยมหรือผู้ร่วมนะและผู้พบเห็นไม่ใช่จัดมุ่งไปความใหญ่โตสิ้นเปลืองใช้เงินใช้ทองมากเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าจุดหมายเนี่ยมันไม่ค่อยมีมันไปมุ่งเพราะว่ามันกลายเป็นว่าไอ้ความหมายที่แท้จริงนี่มันเลือนลางไปใช่ไหม
มันก็เลยมาเหลือในแง่ของความใหญ่โตจัดเอาใหญ่โตเข้าว่านะใครจะใหญ่กว่ากันให้ลือลั่นไปทั่วนะทั้งจังหวัดเลยว่าที่วัดนั้นมีพิธีกรรมใหญ่โตมโหฬารเลยนะก็ซึ่งหมายถึงการใช้เงินสิ้นเปลืองมากๆด้วยแทนที่จะคำนึงถึงคุณค่าผลทางด้านจิตใจว่าจะทำให้คนเนี่ยเกิดประสาทะเกิดศรัทธาเกิดความซาบซึ้งเกิดปีติน้อมจิตไปสู่คุณงามความดีได้เท่าไหร่ใช่ไหมนี่ถ้าเราจัดพิธีกรรมได้ดีนี่ก็น้อมจิตไปสู่ความดีงามกระตุ้นเตือนใจให้คนอยากจะทำความดียิ่งขึ้นไปเลยนี่แสดงว่าได้ผลนี่เริ่มสื่อความหมายแล้วใช่ไหมเป็นอันว่าพิธีกรรมก็มีความหมายขึ้นมาอีกนอกจากเรื่องฝึกเรื่องศีลแล้วก็ได้ความเรียบร้อยงดงามนำไปสู่ผลคุณค่าทางจิตใจอีกอะไรอีกมีผลในแง่ว่าพิธีกรรมในทางศาสนานี่เป็นการเตรียมโอกาสทำให้พระเนี่ยเริ่มตั้งแต่ได้พบกับญาติโยมแล้วต่อจากนั้นพระจะเอายังไงเมื่อโอกาสเปิดแล้วจะได้สื่อธรรมะกับญาติโยมทำหน้าที่ของพระเมื่อพบแล้วนะโอกาสให้แล้วก็ใช้โอกาสนี้ทำหน้าที่ทำกิจของตัวเองตามบทบาทของตนเองก็จะได้โอกาสสอนธรรมะจะได้พูดจาทักทายปราศัยไถ่ถามเขามีข้อสงสัยทางธรรมะยังไงก็อธิบายให้เขาฟังหรือไม่ได้สงสัยก็ไม่มีโอกาสถามก็จะได้ชี้แจงแสดงธรรมใช่ไหมเป็นโอกาสสำคัญของการแสดงธรรมนั่นเองเพราะว่าก็เป็นโอกาสที่จะให้ธรรมได้เคยพูดไปแล้วว่าเมื่อพระพบกับญาติโยมหน้าที่ตามบทบาทก็คือการให้ธรรมเมื่อยังไม่ได้พูดก็ให้ธรรมโดยไม่ต้องพูดให้โดยการปรากฏตัวของตัวเองที่ถูกต้องตามลักษณะของความเป็นสมณะที่มีความสงบเป็นต้นก็ทำให้จิตใจของโยมนี่มีความสดชื่นเบิกบานนึกถึงเรื่องทางพระศาสนานึกถึงธรรมะและนึกถึงพระรัตนตรัยจิตใจเขาดีงามและให้ธรรมะโดยไม่ต้องพูดต่อไปมีโอกาสก็พูดตัวเองมีความสามารถก็อธิบายธรรมะให้เขาฟังใช่ไหมอันนี้ก็พิธีกรรมก็กลายเป็นโอกาสให้พระสงฆ์ได้พบกับญาติโยมและจะได้ทำหน้าที่ตามบทบาทของตนเองทำประโยชน์แก่ประชาชนใช่ไหมถ้าไม่มีพิธีกรรมนี้โอกาสที่พระจะพบกับญาติโยมยากแล้วญาติโยมมาวัดก็มาด้วยพิธีกรรมซะเยอะและส่วนหนึ่งที่จะมาโดยไม่มีพิธีกรรมนี่น้อยใช่ไหมพิธีกรรมก็เป็นโอกาสได้พบญาติโยมที่วัดยิ่งนอกวัดด้วยโอกาสที่จะพบแทบไม่มีเลยก็มีพิธีกรรมเนี่ยมีงานขึ้นบ้านใหม่งานอะไรต่างๆสังคมจัดขึ้นมาอันนี้ก็อยู่ที่พระจะใช้โอกาสหรือไม่ใช่ไหมนี่โอกาสมีแล้วเตรียมโอกาสให้พระทำหน้าที่ตามบทบาทของตนโดยเฉพาะในการที่ให้ธรรมะแก่ประชาชนยังมีประโยชน์อะไรอีกล่ะก็มีประโยชน์ได้มีเยอะอันนี้ก็ต่อไปก็คือว่าสำหรับคนหมู่ใหญ่การที่พระจะสื่อสารกับคนหมู่ใหญ่เนี่ยธรรมะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นนามธรรมลึกซึ้งคนจำนวนมากโดยเฉพาะคนที่ใหม่ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงยากไม่สนใจด้วยไม่เอาใจใส่การที่จะมาพบพระก็จะมีคนน้อยคนที่จะมาใช่ไหมอันนี้พิธีกรรมนี่จะเป็นการสื่อสารกับคนหมู่มากได้นะแล้วบางทีเราให้ธรรมะในรูปที่เป็นเนื้อหาสาระเป็นนามธรรมเนี่ยพูดจายากไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่สนใจจะฟังก็ต้องเอากิจกรรมมาใช่ไหมที่เป็นรูปแบบเอารูปแบบเอากิจกรรมมาก็ช่วยให้เขามีความเข้าใจในเรื่องนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดกิจกรรมยังไงที่จะให้เขาเข้าใจไปถึงสาระที่เราต้องการที่เป็นธรรมะอย่างได้ผลนะอันนี้ก็จัดเอาสินะก็ต้องพัฒนาพิธีกรรมด้วยไม่ใช่ปล่อยเรื่อยไปสักแต่ว่าทำตามๆกันมานั่นแหละถ้าสักแต่ว่าทำตามๆกันมามันจะเข้าความหมายอย่างที่ว่าข้างต้นก็คือพิธีกรรมก็เป็นเรื่องธรรมพอเป็นสักว่าธรรมใช่ไหมอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นมาอีกอันหนึ่งแหละอันนี้
นอกจากนั้นแล้วพิธีกรรมก็มีประโยชน์อีกคือเป็นส่วนเบื้องต้นเป็นส่วนเบื้องต้นที่จะนำไปสู่สิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปเราจะให้คนปฏิบัติธรรมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างจะบำเพ็ญสมาธินั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบก็ต้องมีการเตรียมกายเตรียมจิตทำให้จิตนี่พร้อมวุ่นวายคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ออกมาจากบ้านผ่านมาในท้องถนนมีแต่อารมณ์ต่างๆที่วุ่นวายเท่านั้นเลยมาถึงจะมานั่งสมาธิทันทีนี่ใจไม่พร้อมใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ตามเข้าไปอารมณ์ที่มาจากบ้านมาจากท้องถนนก็ตามเข้าไปรบกวนก็มีขั้นตอนว่ามาเตรียมจิตซะก่อนให้พร้อมเพื่อจะได้โน้มมาสู่ความสงบก็อาจจะมีการจัดพิธีเช่นว่าสวดมนต์งี้พอสวดมนต์ก็เป็นการคล้ายๆเตรียมจิตโน้มเข้ามาสู่ความสงบให้พร้อมที่จะนั่งสมาธิหรืออย่างจะมานั่งสมาธิการเข้าปฏิบัติเป็นระยะยาวใจยังพะวักพะวงอยู่เราจะวันอยู่ตั้ง5 วัน10 วันหรือเดือนหนึ่งนี่จะเอายังไงใจชักคิดห่วงโน่นกังวลนี่นะท่านก็มีพิธีกรรมเช่นพิธีมอบกายถวายชีวิตแก่พระอาจารย์นี่เป็นอุบายใช่ไหมในบางสำนักหรือหลายสำนักหรือประเพณีปฏิบัติทางคัมภีร์ก็บอกในรุ่นหลังๆนะรุ่นหลังๆก็จะมีวิธีว่าจะมาเข้ากรรมฐานมามอบตัวหรือมอบกายถวายกายชีวิตแก่อาจารย์กล่าวคำเลยบอกว่าในการปฏิบัติเนี่ยข้าพเจ้ายกชีวิตให้เลยนะหมายความว่าจะไปพูดถึงเรื่องอื่นเลยไอ้เรื่องกังวลอะไรต่างๆที่ท่านเรียกว่าปริโภทไม่เอามาคิดแล้วตัดเต็มที่เลยตอนนี้ขนาดชีวิตนี่มอบให้เลยมันทำให้เตรียมจิตนี่มุ่งมั่นเต็มที่เลยใช่ไหมเนี่ยมันก่อให้เกิดความรู้สึกจริงจังทีนี้พอเตรียมจิตอย่างนี้แล้วก็เรียกว่ามันเริ่มด้วยความที่มีความมุ่งมั่นจิตดิ่งไปแล้วมันก็พร้อมที่จะเข้าสมาธินี่ถ้าพอปล่อยให้จิตไปกังวลอยู่อย่างนั้นนะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังอยู่เลยไม่ได้ผลเลยนั้นพิธีกรรมตอนนี้ก็เป็นตัวมาเท่ากับตัดตอนเอาไอ้ส่วนที่จะรบกวนจากข้างนอกนี่ทิ้งไปเลยนะแล้วก็ทำให้พร้อมที่จะเข้ามาสู่สิ่งที่ต้องการเพราะฉะนั้นพิธีกรรมก็เป็นตัวส่วนเบื้องต้นนะเป็นส่วนบุพภาคที่จะนำเข้าสู่สิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปนะแต่รวมแล้วมันก็คือเป็นรูปแบบที่มาห่อหุ้มไว้ซึ่งเนื้อหาสาระแล้วก็สื่อสาระมันได้ทั้งในแง่ห่อหุ้มแล้วก็ทั้งสื่อห่อหุ้มก็คือรักษาตัวหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นเนื้อหาสาระนามธรรมนั้นถ้าไม่มีรูปแบบช่วยจะรักษาไว้ได้ยากใช่ไหมสำหรับคนหมู่ใหญ่สำหรับสังคมมันก็ต้องอาศัยรูปแบบมาช่วยเหมือนอย่างการเนื้อมะม่วงหรือแม้แต่เนื้อกล้วยเนื้อผลไม้จะอยู่ได้ดียังไงต้องอาศัยเปลือกถ้าไม่มีเปลือกก็อยู่ได้ยากใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเปลือกไม่มีเนื้อหมดความหมายเลยเหมือนกับพิธีกรรมที่ว่าถ้ามันไม่รักษาไม่ห่อหุ้มเอาเนื้อหาสาระไว้ไม่มีเนื้อหาอยู่ข้างในมันก็ไม่มีความหมายนะกลายเป็นสิ่งรกรุงรังเป็นขยะไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนื้อหาก็อาศัยเปลือกช่วยรักษาไว้ที่พระศาสนาคำสอนหลักการต่างๆมาถึงเราได้ในปัจจุบันนี้อาศัยรูปแบบแทบทั้งนั้นใช่ป่ะนะรูปแบบตั้งแต่การมีวัดวาอารามมีพระภิกษุสงฆ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะแล้วก็มีกิจกรรมของชุมชนที่เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเหล่านี้รักษาตัวพระศาสนาไว้ได้อย่างที่บอกแล้วว่าในเมื่อรูปแบบยังอยู่แม้ว่าเนื้อหาสาระจะมองแทบไม่เห็นแล้วเนี่ยแต่ถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์เราก็อย่าเพิ่งทิ้งไอ้ตัวรูปแบบหรือเปลือกนี้เสียเพราะเท่ากับว่ามันเป็นจุดเริ่มให้เราได้ถ้าเราไม่มีเปลือกแม้แต่เปลือกสิเราจะแย่ใช่ไหมไม่รู้จะเริ่มที่ไหนพอนี้เรารู้จุดเริ่มแล้วเรารู้แล้วว่าโอ้นี่เนื้อมันจะไม่มีแล้วนะ
หรือแต่เปลือกต้องรีบเอาเนื้อกลับมาใส่ใช่ไหมนี่อันนี้พุทธศาสนาปัจจุบันเนี่ยถึงเวลาที่ต้องว่าพยายามเอาเนื้อกลับมาใช่ไหมแต่ว่าอย่าไปทิ้งประโยชน์ของเปลือกมันทีนี้ก็หนึ่งก็คือห่อหุ้มรักษาสองสื่อใช่ไหมสื่อก็คือว่าทำให้เนื้อหานี่สาระนี่ปรากฏแล้วก็ออกมาสู่ประชาชนคนหมู่มากอย่างที่ว่าไปแล้วใช่ไหมเวลามีพิธีกรรมก็เป็นช่องทางให้เราได้สื่อไปถึงเนื้อหาสาระหลักธรรมคำสอนอีกทีหนึ่งก็ได้ทั้งเป็นสื่อแล้วเป็นสื่อที่ได้ผลดีแล้วแต่เราจะจัดอย่างไรใช่ไหมเพราะลำพังจะเอาเนื้อหาสาระอย่างเดียวไม่ค่อยเข้าใจและไม่สนใจโดยเฉพาะสำหรับคนหมู่มากเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงคนหมู่มากอย่าไปคิดเอาแค่คน2 คน3 คนเพราะปัญญาชนเราไปบางทีเราไปมองแต่ปัญญาชนหรือคนที่เขาสนใจอยู่แล้วเอาแค่นั้นพอที่ไหนล่ะพระศาสนามีเพื่อคนส่วนใหญ่ทั้งหมดไม่ใช่มีแค่เพื่อคนแค่นั้นนั้นเราต้องหาทางแต่ขอให้พระผู้ทำหน้าที่นี้เข้าใจว่าจุดมุ่งหมายอยู่ที่ไหนอย่ามาติดอยู่กับแค่ตัวเปลือกหรือสิ่งห่อหุ้มหรือพิธีการหรือรูปแบบที่เป็นสื่อแล้วก็เลยไม่ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นี่ก็เปรียบเทียบนอกจากว่าเหมือนกับเปลือกผลไม้แล้วก็ยกตัวอย่างอื่นก็เหมือนอย่างกาแก้วน้ำนี่อุปมาบ่อยๆแก้วน้ำมีประโยชน์อย่างไรแก้วก็มีประโยชน์ที่บรรจุน้ำใช่ไหมแก้วมีประโยชน์เพราะว่ามีน้ำเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือน้ำเราไม่ต้องการแก้วแต่ถ้าเราไม่มีแก้วเราจะใช้ประโยชน์จากน้ำได้ยากใช่ไหมเราจะกินน้ำทีเราต้องเดินไปที่แหล่งน้ำเช่นว่าไปบ่อไปสระใช่ไหมแล้วก็ไม่มีแก้วก็ไม่มีเครื่องตักเราต้องวักน้ำหรือเอาปากไปก้มไปอะไรเอาปากดูดน้ำหรืออะไรทำนองนี้มันก็แสนจะยากเย็นนะทีนี้มีแก้วก็เริ่มตั้งแต่การที่จะตักน้ำรับประทานหรือฉันก็ง่ายเสร็จแล้วยังสามารถนำเอามาไว้ในที่ต้องการจะดื่มน้ำอะไรก็ใช้ได้เมื่อนั้นแล้วต้องการแก้วเล็กแก้วใหญ่ก็จัดเอาสิรูปแบบให้มันเหมาะกับประโยชน์ที่ต้องการใช่ไหมแต่เนื้อหาก็คือน้ำแต่เราจะต้องการน้ำในรูปแบบลักษณะต่างกันไม่เหมือนกันนะในกิจกรรมอย่างนี้เราอาจจะต้องการแก้วรูปร่างอย่างนี้นะแก้วปากบานแก้วก้นตื้นแก้วปากเล็กนะแก้วสูงหรือว่าแก้วใหญ่แก้วเล็กอะไรเนี่ยรูปแบบนี้เราจัดให้สนองความต้องการเฉพาะกรณีได้เลยใช่ไหมแต่ว่าเนื้อหาก็คือน้ำแต่ถ้าเราไม่ได้รูปแบบอันนี้แล้วเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากน้ำได้ยากไม่ได้ตามต้องการเพราะฉะนั้นรูปแบบก็มีประโยชน์มากน้ำเป็นสาระไม่มีแก้วก็ใช้ประโยชน์ยากแต่ถ้าแก้วไม่มีน้ำก็หมดความหมายเลยใช่ไหมไปอ่านว่ารูปแบบคือพิธีกรรมนี้ก็เป็นตัวทั้งรักษาห่อหุ้มเนื้อหาสาระไว้และเป็นสื่อที่จะทำให้เนื้อหาสาระปรากฏผลเป็นประโยชน์แก่คนทั่วไปนะอันนี้ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของพิธีกรรมนะเยอะนะต้องค่อยๆนึกมันมีมากมายนะคืออยู่ที่ว่าจับหลักให้ได้นะอันนี้ความจริงมีมากกว่านี้เอาว่าตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนนะเพราะฉะนั้นจุดสำคัญก็คือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเนื้อหาสาระกับรูปแบบนะนี้กิจกรรมในพุทธศาสนานี้เดิมเนี่ยก็ต้องการสื่อสาระพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องมีพิธีมากความจริงก็มีแล้วลักษณะการประชุมการพบปะการเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็ต้องมีพิธีแต่ว่าพิธีนั้นบอกแล้วว่ามันเป็นเพียงส่วนที่จะนำไปสู่เนื้อหาสาระใช่ไหมแล้วเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการสอนเนี่ยไอ้รูปแบบที่จะต้องใช้มันน้อยใช่ไหมเหมือนพระที่มีความสามารถก็ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องรูปแบบมากแต่นี้สำหรับพระทั่วๆไปล่ะไม่ได้มีความสามารถมากอย่างนั้นแล้วยิ่งพระศาสนานี่ดำรงมายั่งยืนนานเป็นเรื่องคนหมู่ใหญ่นะการที่จะต้องเอารูปแบบมารักษาเนื้อหาสาระก็ยิ่งมีความจำเป็นมากขึ้นเพราะเป็นกิจกรรมของชุมชนของสังคม
แล้วก็พระส่วนใหญ่ซึ่งมีความสามารถเฉลี่ยก็ต้องการรูปแบบมาช่วยมากขึ้นยิ่งมีความสามารถน้อยก็รูปแบบกิจกรรมก็ยิ่งต้องสำคัญมากขึ้นใช่ไหมเพราะนั้นต่อมานานๆเข้าพิธีกรรมก็พอกพูนขึ้นมายิ่งพุทธศาสนาไปสัมพันธ์กับศาสนาอื่นๆด้วยนะบางทีก็กลายเป็นว่าวิธีการที่จะไปสื่อกับคนที่เขานับถือศาสนาอื่นอยู่ก่อนใช่ไหมทำไงจะให้เขามาสนใจเขานับถือผีสางเทวดาเขานับถือเทพเจ้าเขามีพิธีกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นนะถ้าพระไม่มีเขาไม่สนใจพระก็มีพิธีกรรมบางอย่างขึ้นมาจูงใจเขาว่าเราไปดูท่านสินะพอพิธีกรรมเนี่ยถึงพระก็มีขึ้นมาบ้างพอเขาเข้ามาแล้วเนี่ยพระก็สามารถค่อยๆแนะนำชักจูงชี้แจงให้เขาเข้าใจความหมายใหม่ตามแบบของพุทธศาสนาถูกไหมฮะนั้นอาจจะใช้สิ่งเดียวกันกับศาสนาอื่นที่เขามีเพราะนั้นพิธีกรรมหลายอย่างของเราเนี่ยมาจากศาสนาอื่นนะหรือบางอย่างคล้ายๆกันนะแต่ว่าเราตัดส่วนที่ไม่เข้ากับหลักการของพุทธศาสนาทิ้งโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นเรื่องของการเบียดเบียนการทำลายชีวิตอะไรต่างๆเหล่านี้พุทธศาสนาจะเอาออกหมดนะส่วนที่พอรับได้ไม่เสียหายอะไรก็เอาเข้ามาไปมาเลยมีน้ำมนต์มีสายศีลมีอะไรต่ออะไรเข้ามาทีนี้ถ้าพระไม่รักษาหลักการให้ดีแทนที่จะเป็นสื่อสาระของตัวเองเลยกลายเป็นตัวเองแหละหลงไปตามกลายเป็นตัวเองไปยึดถือตามศาสนาอื่นไปเลยนี่มันเลยมีทั้งคุณทั้งโทษนะอันเนี้ยพอพระเสียหลักมายืนหลักของตัวเองไม่เข้าใจหลักการพุทธศาสนาพระถูกรูปแบบเนี่ยดึงออกไปเข้าไปจับเอาเนื้อหาสาระข้างนอกมาใส่ของตัวเองเลยใช่ไหม รูปแบบนี้อยู่จริงแต่ว่าเนื้อหามันไม่ใช่เนื้อหาของเราแล้วเป็นเนื้อหาอื่นเข้ามานั่นก็ในแง่นี้ก็มีทั้งคุณและโทษทีนี้กิจกรรมส่วนรวมที่ว่าเป็นพิธีกรรมซึ่งมีความหมายไม่เกี่ยวกับเรื่องความขลังศักดิ์สิทธิ์ตามแบบศาสนาโบราณไม่ได้สื่ออำนาจเร้นลับอะไรแล้วก็ไม่ใช่เป็นเพียงศักดิ์ธรรมเนี่ยเราจะเห็นได้ก็คืออย่างสังฆกรรมใช่ไหมสังฆกรรมก็คือกิจกรรมของส่วนรวมที่ว่าพุทธศาสนานี่ให้ความสำคัญแก่สงฆ์ก็คือกิจกรรมของสังคมถือส่วนรวมเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นก็จะมีการกระทำที่เป็นกิจกรรมร่วมกันว่าภิกษุที่อยู่ในวัดเดียวกันอยู่ในเขตหนึ่งเนี่ยเวลามีเรื่องราวส่วนรวมต้องมาประชุมพร้อมกันพิจารณาวินิจฉัยเราจึงมีสังฆกรรมมากมายสังฆกรรมก็คืองานส่วนรวมที่ต้องทำร่วมกันมาพิจารณามาประชุมกันวินิจฉัยว่าจะเอายังไงเช่นอย่างเรื่องว่ามีผู้จะมาสมัครเข้ามาเป็นภิกษุก็ต้องให้ภิกษุทั้งหลายที่อยู่ในวัดนั้นมาประชุมกันแล้วมาพิจารณามาดูคุณสมบัติของผู้เข้าบวชเป็นต้นว่าจะยอมรับหรือไม่ใช่ไหมก็นี่เรียกว่าสังฆกรรมที่มีชื่อว่าอุปสมบทซึ่งมีความหมายชัดเจนเราเรียกว่าสังฆกรรมแต่ต่อมาตัวสังฆกรรมเองเหลือแต่รูปแบบโดยที่บางทีผู้ที่มาร่วมในกิจกรรมนั้นไม่รู้ความหมายด้วยว่าที่มาประชุมเนี่ยทำอะไรกันบ้างว่ากันไปตามรูปแบบที่รักษาไว้ใช่ไหมมาประชุมกันนะมานั่งอันดับองค์นี้ก็สวดไป องค์นั้นก็ว่าอย่างงี้เนี่ยได้ยินแต่คำสวดนึกว่าเสกให้คนเป็นพระเลยใช่ไหมเลยไม่ใช่เป็นกิจกรรมที่ว่านี่เป็นเรื่องของที่ประชุมพระจะเอาไงจะรับคนนี้เข้ามาไหมมีมติยังไงใช่ไหมไม่รู้เรื่องบางทีพระไปนั่งไม่เข้าใจก็นี่แหละสังฆกรรมซึ่งเป็นพิธีกรรมที่มันมีความหมายแท้จริงที่เป็นสื่อสาระแต่ว่ามันเลือนความหมายไปเป็นความหมายแบบศาสนาโบราณเป็นพิธีกรรมแบบว่าคล้ายๆเป็นเรื่องขลังศักดิ์สิทธิ์สื่ออำนาจเร้นลับหรือไม่งั้นก็กลายเป็นสักแต่ว่าธรรมอย่างที่ว่าใช่ไหมเพราะนั้นสังฆกรรมก็เลยกลายไปมาเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็กลายเป็นเพียงพิธีกรรมในความหมายแบบโบราณหรือแบบที่คนสมัยใหม่เข้าใจว่าสักแต่ว่าธรรมไปตามปรัมปราคือตามกันมาใช่ไหมตามประเพณีเป็นเรื่องของประเพณีเท่านั้นอะไรเงี้ย
แต่ว่าถึงยังไงก็ตามในเมื่อรูปแบบอันนี้ที่เรียกว่าเป็นพิธีกรรมมันอยู่ซึ่งที่แท้ก็คือมันก็เป็นสังฆกรรมนั่นแหละมันอยู่เนื้อหาสาระมันก็พลอยอาศัยอยู่ในตอนนี้ก็คือว่าคนที่เข้าใจก็รู้แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่จะฟื้นสาระขึ้นมาได้ถ้าแม้แต่รูปแบบไม่มีแล้วทีนี้ฟื้นยากนะนี่ก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมที่จะทำให้เราเข้าใจเรื่องของพระศาสนาแม้แต่ในแง่ประวัติความเป็นมาวิวัฒนาการความเสื่อมความเจริญได้ด้วยแต่มาถึงบัดนี้ก็เข้าสู่ที่พูดข้างต้นก็คือว่าคนจำนวนมากเนี่ยจะมองเรื่องพิธีกรรมไปในความหมายแบบที่หนึ่งก็คือแบบศาสนาโบราณที่ว่าเป็นเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์การสื่ออำนาจเร้นลับหรือไม่งั้นก็สองก็คือการทำตามประเพณีสืบกันมาสักตวธรรมก็เป็นเรื่องของเราที่จะต้องมาทำความเข้าใจให้ถูกต้องอย่างน้อยก็มาเริ่มที่จุดที่ว่าพิธีกรรมนี้ก็คือรูปแบบซึ่งมีความหมายมีประโยชน์ต่อเมื่อมันบรรจุไว้ซึ่งเนื้อหาสาระแล้วนำมาใช้สื่อเนื้อหาสาระเนื้อหาสาระนั้นมีอย่างไรก็มีมากมายเริ่มตั้งแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการใช้ฝึกศีลโดยถือเป็นวินัยเบื้องต้นอย่างที่ว่าแล้วก็เลยมีความหมายเชิงวัฒนธรรมที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของสังคมนั้นๆแล้วก็เลยมีประโยชน์ในแง่ของการนำคนรุ่นใหม่เข้าสู่ชุมชนหรือสังคมนั้นคนที่รู้จักใช้พวกพิธีกรรมเป็นเนี่ยนะก็ได้ประโยชน์คนรุ่นใหม่เนี่ยต้องมีวิธีที่เขาเรียกว่า socialization ใช่ไหมการนำเข้าสู่สังคมและอันหนึ่งที่สำคัญก็สังคมของตัวเองซึ่งมีวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ที่ว่านี่คนรุ่นใหม่เนี่ยจะเข้าสู่สังคมของรุ่นพ่อรุ่นแม่เข้าสู่วัฒนธรรมได้อย่างไรพิธีกรรมนี้ก็เป็นตัวนำเข้ามาใช่ไหมก็ใช้ประโยชน์อันนี้ด้วยแล้วก็ต่อมาก็เป็นประโยชน์ทั่วๆไปใช่ไหมเป็นเครื่องนัดพบเป็นเครื่องนัดหมายเป็นเครื่องเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจเพื่อเข้าสู่สิ่งที่จะปฏิบัติหรือเนื้อหาสาระที่สูงขึ้นไปนะเป็นการที่ว่าให้รู้ตัวว่าจะเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่จะทำต่อไปนะตลอดจนกระทั่งว่าเป็นโอกาสที่พระสงฆ์ได้พบปะญาติโยมและจะได้ปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทนะนำเอาพิธีกรรมหรือรูปแบบนี้มาสื่อสาระคือเนื้อหาธรรมะให้ธรรมะแก่ประชาชนแล้วก็เป็นวิธีการสำหรับคนส่วนใหญ่คนหมู่มากคือประชาชนว่าจะได้ประโยชน์จากพระศาสนาอย่างไรอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าพระนี่มีความเข้าใจแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พูดไปแล้วก็คือเรื่องของการที่อย่างน้อยก็ทำให้โน้มจิตใจของคนเข้ามาสู่ความดีงามความซาบซึ้งในความสงบความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะความมีปิติความประทับใจอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งควรจะเป็นจุดหมายอย่างหนึ่งในการจัดพิธีกรรมว่าเมื่อเราจะจัดพิธีกรรมเราต้องคำนึงว่าทำไงจะให้ได้ผลในทางจิตใจแก่ประชาชนที่เข้ามาร่วมไม่ใช่มุ่งแต่เพียงความใหญ่โตหรือความสิ้นเปลืองอย่างที่ว่ามาก็คิดว่าเราพูดเรื่องพิธีกรรมวันนี้ก็พอสมควรแล้วนะฮะพอจะเห็นประโยชน์ของพิธีกรรมไหมฮะ ก็อยู่ที่พระด้วยนะฮะพระก็ต้องเป็นผู้นำที่ว่าจะต้องเข้าใจแล้วก็นำมาใช้เป็นประโยชน์มิฉะนั้นแล้วก็จะเหลืออย่างที่ว่าที่ไร้ความหมายไม่มีเนื้อหาสาระก็ดีไม่ดีเขาก็จะเห็นเป็นขยะไปแล้วเขาก็อยากจะกวาดทิ้งซะด้วยใช่ไหมคนที่ไม่เข้าใจก็อยู่ที่เราเองจะต้องสร้างความเข้าใจเริ่มจากตัวเองแล้วปฏิบัติให้เกิดผลตามความมุ่งหมายที่แท้จริงมีอะไรสงสัยไหมครับว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยโชคดีที่มีพระพุทธศาสนาทำไมผู้ใหญ่ในวินัยคือการผู้ใหญ่ของการศึกษาเนี่ยถึงไม่บรรจุพระพุทธศาสนาเข้าไปในการเรียนด้วยเพราะว่าจะได้เข้าใจถึงหลักพุทธศาสนาที่ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติตัวเองให้เป็นคนที่มีคุณค่าที่จะพัฒนาตัวเองและพัฒนาสังคมให้ดีขึ้นได้ปัจจุบันนี้คือทั้งระดับมัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัยไม่
ที่เข้าใจผิดก็ได้ครับก็เหตุปัจจัยก็มีหลายอย่างอันที่หนึ่งก็คือท่านที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องการศึกษานี้เองท่านไม่ค่อยเห็นคุณค่าเพราะท่านไม่ค่อยเข้าใจหลักพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนาคืออะไรหลายคนก็จะมองพุทธศาสนาเหมือนศาสนาต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องความศักดิ์สิทธิ์สนองความต้องการปลอบประโลมใจไปไม่มีเหตุมีผลอะไรเนี้ยเมื่อเขาไม่เข้าใจแล้วเขาก็ไม่เห็นคุณค่าแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะจัดเข้าไปทำไมใช่ไหมอันนี้อันหนึ่งสองก็คือสภาพของสังคมเองสังคมนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่ามีแนวความคิดความเห็นมีค่านิยมที่มุ่งความเจริญทางวัตถุทางเศรษฐกิจกระแสวัฒนธรรมอารยธรรมตะวันตกเข้ามาครอบงำใช่ไหมดังนั้นการที่จะมาเห็นคุณค่าในด้านนี้ก็น้อยสังคมเองก็จะไม่เป็นตัวผลักดันเพราะนั้นสังคมส่วนใหญ่เนี่ยอย่างพ่อแม่อยู่กับบ้านบางทีก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังในการที่ว่าทางกระทรวงทางโรงเรียนให้ความรู้ลูกของตัวเองในเรื่องทางหลักธรรมคำสอนให้เกิดความเข้าใจหรือเปล่าใช่ไหมก็จะไปสนใจแต่เพียงว่าวิชาที่ลูกจะได้สอบได้ชั้นจะไปเข้ามหาวิทยาลัยได้จะได้เป็นการได้งานได้เงินดีเนี่ยมีหรือยังใช่ไหมแล้วก็ถ้าไม่มีวิชาอย่างนี้ไม่ได้ผลดีวิชาอย่างนี้สอนไม่ได้ผลก็จะเรียกร้องอาจจะอะไรไปหาปลัดกระทรวงหรือจะไปเรียกร้องหรือจะอะไรก็ตามนะขึ้นมาเอาจริงเอาจังแต่เรื่องวิชาทางเนื้อหาทางธรรมะคุณค่าทางจิตใจอะไรต่างๆพ่อแม่เองก็ไม่เอาใจใส่ใช่ไหมหรือบางทีเอาใจใส่บ้างบางคนก็ไม่เห็นมีเลยแล้วก็บ่นกันไปเท่านั้นแต่ว่าไม่มีอัดจริงจังไม่เหมือนของฝรั่งนะถ้าไม่มีแล้วเอาตายเลยใช่ไหมถึงตัวเลยเอาว่ากันเอาไงทำไมไม่จัดใช่ไหมแต่ในที่ฝรั่งเองมันเริ่มมาก่อนนี่ฝรั่งเขาไม่เห็นคุณค่าฝรั่งเองก็ตีจากศาสนามานานแล้วใช่ไหมแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีไอ้แนวคิดที่ว่าแยกเชิดกับสเตทศาสนากับรัฐออกจากกันเพราะภูมิหลังของสังคมของเขานี่ศาสนาเป็นตัวที่ทำให้คนแตกแยกกันเข้ากันไม่ได้เพราะแม้แต่นับถือแค่ศาสนาเดียวกันแต่ต่างนิกายก็ทะเลาะกันจะตายคือนำไปสอนในโรงเรียนก็แตกแยกกันใหญ่นี่พุทธศาสนาเราไม่มีเรื่องนี้แต่ว่าเพราะนักการศึกษาของเราจำนวนไม่น้อยท่านเนี่ยไปศึกษาจากตะวันตกก็ไม่เข้าใจก็นึกว่าตะวันตกเขาแยกเราก็ต้องแยกด้วยโดยไม่รู้เหตุรู้ผลแท้จริงใช่ไหมนั้นปมปัญหามันก็มาจากเหตุปัจจัยหลายอย่างแต่ว่าอันที่หนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็ให้เขาเห็นคุณค่าขึ้นมาแล้วก็พ่อแม่ครอบครัวนี้ก็เป็นสำคัญที่จะต้องเอาใจใส่ในการที่จะให้ลูกเนี่ยได้เจริญเติบโตพัฒนาอย่างถูกต้องได้รับการศึกษาที่มันเป็นความหมายที่แท้จริงไม่ใช่เป็นเพียงว่าเพื่อไปสนองค่านิยมของสังคมบริโภคในการที่จะไปแข่งขันแย่งชิงผลประโยชน์ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วพ่อแม่ครอบครัวก็เป็นส่วนร่วมในการสร้างปัญหาให้แก่สังคมแล้วก็มาโอดครวญว่าทำไมสังคมเป็นอย่างนี้ทำไมสังคมมันเสื่อมทำไมจึงมีแต่ยาเสพติดทำไมจึงมีความประพฤติเสียหายในทางกามอารมณ์ทำไมลูกไม่ได้เอาใจใส่ในการศึกษาอะไรต่างๆไม่รักพ่อแม่อะไรแต่ก็ไม่ดูว่าตัวเองพ่อแม่เนี่ยเป็นเหตุสำคัญนะก็ไปหนุนลูกในเรื่องที่ผิดแล้วเสร็จแล้วตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เขาไปผิดแล้วพอมีผลร้ายเกิดขึ้นมาก็ไปโทษโน่นโทษนี้ไม่เคยโทษตัวเองในการศึกษาก็มาจากปัจจัยหลายฝ่ายทั้งครอบครัวจากพ่อแม่ทั้งนักการศึกษาผู้รับผิดชอบการศึกษาเองแล้วก็รัฐผู้บริหารประเทศชาติผู้บริหารประเทศชาติก็ต้องมีผู้นำที่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ใช่ไหมไม่ใช่เป็นเพียงว่ารู้แค่จะไปแข่งกับประเทศอื่นได้ในสังคมยุคโลกาภิวัตน์ท่านี้มันไม่พอใช่ไหมเพราะว่าไปแข่งกันอย่างนั้นสังคมที่เจริญในยุคโลกาภิวัตน์ก็คือสังคมที่กำลังมีปัญหาอย่างเต็มที่ตัวเองอยากจะไปเจริญอย่างเขาทันเขาในแง่ความเจริญแบบนั้นบ้างอยากจะให้เก่งกับเขาในแง่นั้นอะไรต่างๆซึ่งแม้แต่จะไปแข่งกับเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดยังไงให้มันแข่งเขาได้อยู่แหละใช่ไหมอันนั้นก็แค่นั้นก็ไม่ได้แต่นี่มันต้องเหนือการที่จะแข่งขันด้วยซ้ำที่จะต้องทำให้มันดีคือแก้ปัญหาของโลกปัจจุบันที่ประเทศ
ที่เจริญแล้วก็ประสบอยู่ได้ด้วยนะทำไงเราจะพัฒนาประเทศชาติด้วยการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญที่จะให้ไม่ต้องไปประสบปัญหาอย่างที่ประเทศพัฒนาแล้วอย่างอเมริกาเขาประสบอยู่อเมริกาประสบปัญหาหนักๆหลายเรื่องแต่เวลานี้ไทยเรากลับจะหนักกว่าด้วยใช่ไหมเพราะว่าอเมริกานั้นเขามีข้อเสียเยอะก็จริงแต่พื้นฐานบางอย่างเขาแน่นดีพอสมควรของเราในพื้นฐานในแง่นั้นเราก็แย่อยู่แล้วแล้วยังมาเอาไอ้ค่านิยมไม่ดีในระยะหลังของเขานี่มาเติมให้กับตัวเองโดยรู้ไม่เท่าทันอีกก็เลยยิ่งซ้ำเติมตัวเองหนักเข้าไปอาจจะหนักกว่าประเทศอเมริกาอีกนะประเทศอเมริกาเองก็จะเอาตัวไม่รอดก็อย่างที่ในนิวกิงกริชพูดผมเคยยกมาให้ฟังหลายครั้งแล้วคืออเมริกาเดี๋ยวนี้พวกผู้รับผิดชอบผู้นำพวกนักคิดปัญญาชนเนี่ยก็มีความห่วงกังวลต่อสังคมของตัวเองมากว่ามันเสื่อมโทรมจะเอาไว้ไม่อยู่สภาพความเสื่อมนี่มันมากมายเหลือเกินทีนี้ว่ามันบรรยายกันต้องใช้เวลายาวพอดีในนิวกิงกริชซึ่งเป็นประธานสภาอเมริกันเนี่ยนะเขาเป็น House Speaker เนี่ยเขาก็พูดบ่อยแล้วเขาแต่งหนังสือออกมานี่ที่เขาไปพูดนี่ก็คนอื่นก็ไปอ้างในหนังสือของคนอื่นแต่ของเขาเองเดี๋ยวนี้เขาก็พิมพ์ออกมาแล้วชื่อ To Renew America ข้อความตอนหนึ่งเนี่ยพูดแค่ไม่กี่ประโยคก็สื่อสภาพสังคมอเมริกันได้เขาบอกว่าไม่มีอารยธรรมใดจะอยู่รอดไปได้นานเมื่อเด็กหญิงอายุ12ปีก็มีลูกแล้วนะนี่จะเข้าคำโบราณแล้วนะฮะนะฮะเด็กอายุ12มีลูกนี่มันก็ใกล้ที่โบราณพูดมาตอนเรื่องสังคมเสื่อมแล้วก็เด็กอายุ15ปีฆ่ากันตายนะเด็กอายุ17ปีตายด้วยโรคเอดส์เด็กอายุ18ปีเรียนจบไฮสคูลอ่านใบประกาศนียบัตรที่ตนได้รับไม่ออกว่างั้นนี่คือสภาพสังคมอเมริกันที่ในนิวกิงกริชเอามาพูดคือสื่อแค่นี้มันก็อธิบายในตัวว่าสังคมอเมริกันขณะนี้เป็นยังไงใช่ไหมสังคมที่คนไทยมาเห่อเหิมอยากจะเป็นเนี่ยขณะนี้ก็เสื่อมขนาดไหนมีเรื่องราวที่จะเล่าเยอะแยะแต่ว่าในบางแง่เขาก็ไม่ได้แย่อย่างเราเห่อเหิมในเรื่องของสิ่งบันเทิงอะไรต่างๆที่มาจากอเมริกาแต่คนอเมริกาเขาเอาเนื้อหาสาระเขาใช้สื่อมวลชนในทางเสริมความรู้มากกว่าเราแต่ไอ้สิ่งเหล่านี้เขาผลิตมาในเรื่องของระบบการแข่งขันเพื่อผลประโยชน์เขาหาผู้บริโภคเขาหาลูกค้าเขาก็ส่งมาขายไอ้เรากลับไปชื่นชมไปมองภาพอเมริกาจากไอ้ภาพผลิตภัณฑ์สิ่งที่เขาส่งมาขายเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์บันเทิงใช่ไหมวาดภาพสังคมอเมริกันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมากไม่เป็นเท่าเราคนที่นิวยอร์กผมไปคนที่นิวยอร์กเล่าคนไทยนะฮะเขาบอกว่าคนไทยไปจากเมืองไทยไปหาเขาไปพักที่นิวยอร์กบอกให้เขาช่วยพาไปหาแหล่งบันเทิงยามราตรีเขาบอกนี่ไม่ใช่เมืองไทยนี่นิวยอร์กมันไม่มีอย่างนั้นคนนิวยอร์กเขาไม่ได้อยู่อย่างเมืองไทยอย่างนั้นที่จะเที่ยวหาแหล่งราตรีนี่คนไทยไปอยากจะไปเที่ยวหาแหล่งราตรีนึกว่านิวยอร์กจะแหมเต็มไปด้วยไอ้สถานมั่วแบบของไทยเขาไม่มีอย่างนี้นะเขาบอกเขาไม่ได้พาไปไหนไม่มีอย่างเมืองไทยว่างั้นหรืออย่างพ่อแม่ที่โน่นเขามีลูกเรียนมหาวิทยาลัยอะไรนี่นะญาติไปจากเมืองไทยนะญาติไปเมืองไทยหาซื้อของให้ลูกซื้อกระเป๋ายี่ห้อดีๆราคาแพงเป็นพันเป็นหมื่นก็ลูกเขาอยู่ในโรงเรียนวิทยาลัยอเมริกันเขาไม่ได้ใช้ของพันนี้ก็ใช้ของง่ายๆเอาแต่ประโยชน์ใช่ไหมเขาไปเรียนไปค้นคว้าเข้าห้องสมุดแต่เด็กไทยโอ้โหนึกว่าอเมริกันนี่ วุ่นวายกันเรื่องของฟุ่มเฟือยไม่มีเด็กอเมริกันเขาไม่ได้ติดของฟุ่มเฟือยนะแต่พ่อแม่เมืองไทยไปเนี่ยไปสนองความต้องการของลูกอย่างนั้นไปเที่ยวหาซื้อของแล้วคนไทยไปอเมริกาเนี่ยนะน้อยนักที่จะไปหาสิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระไปหาแสวงหาปัญญาไป
ไปดูว่าประเทศอเมริกามีปัญหาอย่างไรนะมีสิ่งที่จะทำให้เกิดความเจริญอย่างไรนะใช่ไหมไปหาความรู้หาสติปัญญาน้อยครับโน่นไปช้อปปิ้งหาซื้อของบริโภคฟุ่มเฟือยกลายเป็นว่าเป็นเหยื่อเขาถูกไหมฉะนั้นเรายิ่งแย่กว่าเขาอีกแล้วภาพเหล่านี้มาอยู่ในสายตาหรือในความคิดในจิตใจในความเชื่อของประชาชนแล้วโดยเฉพาะเยาวชนที่มองภาพอเมริกาไม่ถูกต้องนะด้านหนึ่งอเมริกาก็เสื่อมยอบแยบจะแย่อยู่แล้วแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมีหลักยังมีฐานบางอย่างที่แข็งพอสมควรแต่ของเราสิมันจะฐานเองก็ไม่มีแล้วยังแถมไปเอาไอ้ค่านิยมที่ผิดมาอีกแล้วมองภาพอเมริกาจากสิ่งบันเทิงจากผลิตภัณฑ์ที่เขาส่งมาขายเพื่อหาลูกค้าเพื่อหาผลประโยชน์เข้าประเทศเขานั้นจึงอยู่ในภาวะที่ต้องเรียกว่าเป็นเหยื่อใช่ไหมอ้าวนิมนต์เกี่ยวกับสื่อนะครับภาพยนตร์สินค้าอะไรพวกนี้คือไม่มีมาตรการห้ามตามหรือว่าป้องกันนะครับก็มีความพยายามอยู่บ้างเหมือนกันนะแต่ว่าทำจริงจังแค่ไหนและความตั้งใจในการกระทำนี้ จุดมุ่งมาอยู่ที่นี่หรือเปล่าเสียงประชาชนที่พูดเวลานี้ก็คือว่าติเตียนกันว่านักการเมืองมุ่งหาผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าถ้าอันไหนเป็นทางมาของผลประโยชน์แกก็จะเอาถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็ไม่มีทางแก้ปัญหาใช่ไหมนักการเมืองนั้นจะต้องมีจุดมุ่งหมายแน่วแน่ว่าอะไรที่เป็นไปเพื่อประโยชน์กับประเทศชาติสังคมในทางสร้างสรรค์พร้อมทั้งแก้ปัญหาจะต้องเอาเต็มที่ใช่ไหมจะต้องศึกษาเลยอะไรบ้างที่เป็นปัญหากับประเทศอะไรเข้ามาแล้วจะทำให้คนของเราเสียอะไรที่จะสร้างสรรค์ทำให้ดีงามอะไรที่จะส่งเสริมพัฒนาสติปัญญาของประชาชนพอแกตั้งเป้าหมายอย่างนี้แกก็คิดแกก็ศึกษาแกก็มองเห็นหมดว่าจะจัดวางแผนยังไงในการเช่นว่าเรื่องการรับสินค้าเข้าเป็นต้นใช่ไหมมันก็ต้องมาจากจิตใจที่เห็นเป้าหมายก่อนแล้วก็วางแผนโดยสอดคล้องใช่ไหมถ้ามันไม่มีอันนี้อยู่แล้วมันไม่มีจุดเริ่มความคิดใช่ไหมฮะมันจะไปทำอะไรนะในประเด็นตรงนี้เนี่ยของทางมันก็ยากแม้กระทั่งเห็นปัญหาผู้นำจะมีสัมมาทิฏฐิในการแก้ไขแต่เมื่อกระแสโลกทุกวันนี้มันเป็นกระแสที่เราเรียกว่า globalization ประเทศมหาอำนาจจะมีอำนาจในการต่อรองสูงมากในการที่จะบีบให้ประเทศลูกค้าอย่างประเทศไทยจำเป็นต้องเปิดหรือว่าจะต้องนำเข้าสินค้าโดยมิฉะนั้นจะมีการปฏิบัติการตอบโต้ยกตัวอย่างแอค301นะครับซึ่งผมมองว่าประเด็นตรงนี้บางครั้งมันถึงแม้เราจะเข้มแข็งไม่ว่าจะมีผู้นำที่ดีแต่ในกระแส globalization ที่เป็นอยู่อย่างนั้นปัญหามันก็คงจะลุกลามแล้วก็ขยายไปในอนาคตก็อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ยกตัวอย่างง่ายๆก็เรื่องบุหรี่ไงตอนนั้นก็แทบแย่คือว่าเราก็จะไม่รับบุหรี่ใช่ไหมเสร็จแล้วอเมริกันก็บังคับเป็นเงื่อนไขนะถ้าแกไม่ยอมรับบุหรี่ฉันแล้วก็ ฉันก็กันสินค้าของคุณละทีนี้ไทยเราก็แย่สิใช่ไหมตอนนั้นก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่พักหนึ่งเหมือนกันเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนี่ก็เป็นเรื่องของนี่แหละที่ว่าเหตุปัจจัยมันหลายด้านแต่ว่ามันต้องเริ่มก่อนคือผู้นำต้องทันใช่ไหมผู้นำต้องแข็งเท่าที่ทำได้ตอนนี้ก็เมื่อมีจุดมุ่งหมายชัดเจนตัวเองมีเจตนาบริสุทธิ์แต่ประเทศชาติมีความหวังดีมีสติปัญญารู้เท่าทันแล้วนี้ก็เอาสิไอ้ปัจจัยภายนอกที่มันมาคุกคามและมาบีบคั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไม่มีความจริงแต่ตัวจะต้องมีปัญญาที่จะเรียกว่าทำให้ดีที่สุดที่จะกันได้ดีที่สุดแล้วจะได้รับประโยชน์จะดีที่สุดแกเอาจากฉันเท่านี้ฉันก็หาทางเอาจากแกให้ได้มากที่สุดเหมือนกันใช่ไหมมันจะมีทางดีขึ้นถูกไหมถ้าผู้บริหารนี่เก่งทันและเจตจำนงที่ดีงามต่อสังคมของตัวเองมุ่งมั่นอย่างชัดเจนตอนเรื่องของเวทีระดับโลกอันนั้นต้องยอมรับเรามีความรู้ตระหนักไว้ที่ว่าจะสู้กับมันอย่างไรทีนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากก็คือค่านิยมของประชาชนอันนี้จะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าความบีบคั้นจากต่างประเทศอีกถ้าประชาชนเป็นซะเองนะครับจะบีบคั้นผู้บริหารแล้วจะไม่เอาผู้บริหารที่ดีด้วยถูกไหมประชาชนก็จะเอาผู้บริหารที่สนองความต้องการของตนเองที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมโทรมเพราะนั้นก็เป็นผลกรรมร่วมกันของสังคม
นี้ความต้องการของประชาชนที่ขาดสติปัญญาแล้วก็ไม่ได้มีความคิดเจตจำนงเพื่อสร้างสรรค์สังคมของตนอย่างแท้จริงบุคคลแต่ละคนก็มุ่งแต่ผลประโยชน์ของตัวเองถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะแก้ปัญหายากเพราะตัวประชาชนเองนี่แหละนะจะทำให้ผู้นำผู้บริหารไม่สามารถแก้ปัญหาได้เมื่อจะทำสิ่งที่ดีประชาชนก็ไม่เอาด้วยนะแล้วแม้แต่ว่าการที่จะขึ้นมาสู่ตำแหน่งเขาก็จะกันคนที่ดีไม่ให้เข้ามาแล้วเขาก็จะเอาคนที่สนองความต้องการของเขาใช่ไหมนั้นประชาชนนี่เป็นตัวสำคัญเพราะนั้นปัญหาก็อยู่ที่ว่าต้องพัฒนาตัวประชาชนพัฒนาคุณภาพประชาชนเพราะในที่สุดแล้วประชาธิปไตยก็มาจากส่วนร่วมของคนในชาติที่เข้ามาร่วมการปกครองใช่ไหมอันนี้ตอนนี้เราพยายามจะให้คนมีส่วนร่วมแต่ว่ามันไม่รู้ว่าได้เป็นส่วนร่วมหรือเปล่าหรือเป็นส่วนร่วมในทางสร้างสรรค์หรือส่วนร่วมในทางทำลายประชาชนจะต้องมองตัวเองจะต้องยอมรับอย่าไปมองว่าคนอื่นก็ติเตียนเราอะไรต่างๆเพราะหลักการของสังคมที่ดีงามจะต้องสำรวจพิจารณาตนเองแล้วก็ช่วยกันพัฒนาตนเองขึ้นไปนะต้องอยู่ในความไม่ประมาทเสมอย้อนกลับมาในระดับสังคมนะครับก็ที่เมื่อกี้เราคุยกันระดับโลกที่ยืนเสนอท่านเด็กคุณตอนที่จะกลับมาสู่ระดับสังคมไทยมันก็เป็นเรื่องของค่านิยมซึ่งค่านิยมก็กำเนิดมาจากประชาชนส่วนมากที่นั่นสิถ้าหากว่ามีครอบครัวหนึ่งนะครับที่มีความแน่วแน่ไปทำนะครับแล้วก็พาลูกเข้าวัดอยู่สม่ำเสมอในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะพาลูกเข้าวัดเนี่ยได้เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ในวันหยุดซึ่งใช้เวลาที่พาเข้ามาได้ถึง2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงแข็งมากในสัปดาห์นะครับแต่เยาวชนเนี่ยจะต้องกลับไปสู่กระแสที่เป็นแล้วก็ใช้ชีวิตท่ามกลางสภาพอย่างนั้นเป็นเวลาที่อาจจะนับเนื่องได้เป็น100หรือว่า200 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไม่ทราบว่าเยาวชนจะมีทางออกอย่างอื่นไหมครับก็หนึ่งกระแสมันท่วมทับเราพูดกันเรื่อยว่าแม้แต่คนที่มีอุดมการณ์ดีออกไปสู่สังคมก็ถูกกลืนอะไรอย่างนี้อันนี้มันก็ต้องยอมรับความจริงกระแสใหญ่มันพาไปใครทำก็ทวนกระแสนี่ถ้าทวนกระแสก็ยังดีถ้าทำไม่เป็นไปต้านกระแสเลยพังเลยเพราะฉะนั้นต้องระวังนะทำได้แค่ทวนกระแสอย่าไปต้านกระแสวิธีปฏิบัติทีนี้ทวนกระแสนี่ก็ต้องมีความเข้มแข็งแต่เราอย่าไปลืมว่าไอ้ก่อนที่ค่านิยมแบบร้ายมันจะมาครอบงำสังคมมันก็เริ่มจากน้อยๆก่อนเหมือนกันนี่ใช่ไหมไอ้ตอนที่มันเริ่มมันก็มาจากน้อยๆแต่ว่ากระแสในเชิงกามอามิสเนี่ยมันจะชักจูงล่อเร้าง่ายกว่าเราต้องยอมรับความจริงอันหนึ่งแต่มันก็เริ่มจากน้อยก่อนแล้วก็แผ่ขยายไปทีนี้ในทางดีก็เหมือนกันว่าเราจะแก้ปัญหาเราจะไปย่อท้องไงมันก็ต้องเริ่มจากน้อยขยายออกไปเหมือนกันใช่ไหมก็ค่อยๆแผ่ขยายไปสิสร้างสติปัญญาสร้างความรู้ความเข้าใจปลุกจิตสำนึกความเข้มแข็งแล้วก็การที่ว่าได้มีฉันทะมีความปรารถนามีความใฝ่ในทางที่ดีงามปลุกกันขึ้นมาค่อยๆขยายออกไปท่านโอรัตมีอะไรฮะเมื่อกี้เห็นจะพูดในการชวนกระแสก็คือตัวเราต้องเข้มแข็งคือต้องรู้จักตัวเองครับรู้จักตัวเองแล้วก็เห็นชัดในเป้าหมายวิถีทางที่ดีงามที่ตัวจะเอาเป็นอย่างไรเห็นคุณค่าว่ามันดีแท้เห็นชัดโดยการเปรียบเทียบว่าสภาพที่เราไม่เอาที่เป็นกระแสใหญ่เนี่ยมันมีความผิดพลาดไม่ถูกต้องอย่างไรแล้วแนวทางที่เราต้องการนี้มันดีกว่าแน่นอนอย่างไรเมื่อเราชัดอันนี้แล้วเราจึงพร้อมที่จะทวนกระแสได้เมื่อเราทวนกระแสนั้นไม่ใช่หมายความเราไปต้านกระแสใช่ไหมทวนกระแสนี่กระแสมันไปของมันแต่ว่าเราสามารถขึ้นไปทีนี้พอมีคนทวนกระแสมากขึ้นไอ้กระแสที่ทวนมันชักใหญ่ขึ้นต่อมาไอ้กระแสที่ทวนกลายเป็นกระแสหลักไอ้กระแสเดิมกลายเป็นส่วนเล็กน้อยไปไอ้ฝ่ายน้อยนั้นกลายเป็นทวนกระแสใช่ไหมตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเพราะเป็นฝ่ายน้อยตอนนี้มันก็เลยเป็นฝ่ายทวนกระแสก่อนนะแต่ว่าอย่างที่ว่าต้องมีความชัดเจนตอนนี้ก็ต้องการ1ปัญญารู้เท่าทัน2ความใฝ่ดีนะในสิ่งที่เห็นคุณค่าเป็นประโยชน์แท้จริง
ถูกต้องแล้วสามมีความเข้มแข็งที่จะดำเนินตามวิถีทางนั้นนะอย่างน้อยมีอันนี้ไม่ทราบว่าท่านพระเดชคุณจะเสนอแบบพื้นฐานอะไรสำหรับเยาวชนหรือสำหรับประชาชนโดยทั่วไปที่จะมียังต้องพูดกันอีกต้องพูดกันอีกเยอะเรื่องนี้ยังมีต่อไปนะพระสุภาษิตจีนอยู่บทนะฮะบอกว่าเนี่ยธรรมะสูงขึ้น1คืบนะฮะธรรมสูงขึ้น1 ศอกแล้วก็ตามกฎของธรรมชาติที่คนชอบเปรียบเทียบว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไม่ทราบว่ากระแสของคนเนี่ยนะฮะมันจะไหลทวนกระแสได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องยอมรับความจริงว่ายากหน่อยแต่ว่าพุทธศาสนาก็มีหลักนะหลักไตรสิกขาถือว่ามนุษย์ต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองชีวิตที่ดีของมนุษย์ได้มาด้วยการฝึกฝนพัฒนาตนถ้าเราสร้างจิตสำนึกของการฝึกฝนพัฒนาตนอยู่เสมอนี่แหละมันจะมาเป็นตัวหลักที่จะช่วยให้อยู่ได้ท่ามกลางไอ้การไหลลงของกระแสน้ำทีนี้กระแสของคนคือกระแสไตรสิกขามันไหลขึ้นอยู่เลยใช่ไหมพัฒนานี่คือขึ้นใช่ไหมทีนี้ถ้ามันเป็นตัวหลักของชีวิตไปเลยไตรสิกขาก็หมายความว่าการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนนี้เป็นชีวิตของเราเพราะฉะนั้นมันก็ไปได้สมดุลกันเลยกับไอ้กระแสลงของน้ำใช่ไหมกระแสของตัวเราของมนุษย์ทุกคนนั้นก็คือหลักการแห่งไตรสิกขาที่ขึ้นเรื่อยนะมันก็เลยดุลกันอยู่ไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้มันไม่สามารถจะนำจิตสำนึกในการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนที่เรียกว่าไตรสิกขาเข้าไปสู่จิตใจคนได้ใช่ไหมฮะเหนือกระแสนั้นอีกขั้นหนึ่งจะเหนือกระแสต้องเก่งอีกขั้นหนึ่งเลยนะนี่ก็จะพูดกันต่อไปแหละนะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่นะตอนเหนือกระแสนี่ตอนนี้มันเราเองมันอยู่ในกระแสถูกกระแสท่วมได้ซ้ำเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นไปเหนือกระแสเพราะว่าตอนนี้จะดำได้แค่ว่าทำไงจะยืนหยัดอยู่ในกระแสได้ไม่ให้ถูกท่วมไม่ให้ถูกพัดพาใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ยืนหยัดได้ก็ทวนกระแสไปขึ้นฝั่งพอไปขึ้นฝั่งแล้วทีนี้ก็เหนือกระแสละทีนี้ใช่ไหมตอนนี้มันอยู่กลางทะเลกลางน้ำไม่รู้จะขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยตัวปลาเนี่ยที่ว่าที่เวลาที่ว่าปลาไหลตามน้ำนี่คือปลาที่ใกล้จะตายอันนี้ก็เอาคตินี้มาเตือนใจคนซะสังคมเป็นอย่างไรจึงเป็นสภาพแวดล้อมที่ทำให้เหตุการณ์อย่างนี้กรณีอย่างนี้คนอย่างนี้เกิดมีขึ้นบ่อยๆใช่ไหมค่านิยมสังคมกระแสสังคมที่เป็นสังคมบริโภคสังคมของนักเสพของกับเนี่ยในสถานการณ์เช่นนี้ที่เราคุยที่เรากำลังคุยกันอยู่นะครับไม่ทราบว่าจริงๆเราควรจะเริ่มสถาบันไหนที่จะเป็นสถาบันหลักก่อนอย่าไปบอกว่าเริ่มที่ไหนเลยใครรู้ตัวมีจิตสำนึกเริ่มเลยรอกันไม่ได้เกี่ยงไม่ได้ในสภาพสังคมอย่างนี้ไม่พอเกี่ยงให้คนนั้นเริ่มแล้วก็แย่รอไปเถอะใช่ไหมดังนั้นใครรู้ตัวใครอยู่ที่จุดไหนตัวเองก็เริ่มขึ้นนะเป็นแต่ว่าทำไงจะขยายผลแสวงความร่วมมือแล้วก็กระตุ้นจิตสำนึกของคนที่มีความรับผิดชอบเพราะโดยเหตุโดยผลโดยความสมควรนั้นผู้ที่อยู่ในสถานะที่รับผิดชอบต่อสังคมก็ควรเป็นผู้เริ่มเราได้แต่พูดว่าควรเช่นอย่างผู้บริหารประเทศหรือวงแคบลงมาสังคมย่อยที่สุดหน่วยย่อยก็คือครอบครัวพ่อแม่เนี่ยเปลี่ยนปัดความรับผิดชอบไม่ได้นะบางทีพ่อแม่ก็ไปปัดความรับผิดชอบให้ผู้บริหารประเทศอีกใช่ไหมปัดความรับผิดชอบไปให้ครูคือปัดกันไม่ได้ที่จริงมันรับผิดชอบในส่วนของตนพ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบเพราะเป็นหน่วยย่อยส่วนประกอบขั้นรากฐานของสังคมเลยถ้าพ่อแม่วางรากฐานดีเนี่ยก็จากสังคมที่ดีนั่นแหละก็ไปสู่สังคมหน่วยใหญ่ประเทศชาติที่ดีไปด้วยใช่ไหมแต่นี่พ่อแม่ก็บอกสังคมครอบครัวฉันครอบครัวเดียวจะไปทำอะไรได้แค่ไหนถ้าเรามัวพูดอย่างนี้มันก็ไม่มีจุดเริ่มใช่ไหมทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่รู้ตระหนักถึงความยากเพราะยิ่งยากก็จะทำให้เรายิ่งต้องเข้มแข็งใช่ไหมเราเอาใช้ความยากเอาสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อนี่แหละมาทำให้เราต้องใช้ปัญญาและความเข้มแข็งเพิ่มขึ้นไม่ใช่ไปเอาไอ้ความยากมาเป็นเหตุให้ตัวท้อ
ใช่สิก็ต้องสู้เพราะยิ่งยากก็ยิ่งต้องใช้พลังมากต้องใช้สติปัญญามากใช่ไหมเหมือนอย่างกับกองทัพรัชกาลที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจะเอาชนะทัพพม่า9 ทัพได้กองทัพน้อยสู้กองทัพพม่าทั้ง9 ทัพก็ต้องใช้สติปัญญามากใช่ไหมความเข้มแข็งของจิตใจความสงบนะการประสานสามัคคีในหมู่ทหารเสร็จแล้วรายการที่1ก็ทรงเอาชนะกองทัพพม่า9 ทัพได้จริงไหมนะเพราะนั้นในเมื่อพลังฝ่ายร้ายมันมามากเราก็ต้องยิ่งตระหนักอันนี้ใช้สติปัญญาให้ละเอียดรอบคอบยิ่งขึ้นถูกไหมฮะวางแผนให้มันถี่ถ้วนมันก็หลุดลอยจากบทบาทหน้าที่ของตนเองก็ไปเป็นเพียงผลผลิตของสังคมนะอันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าองค์ประกอบต่างๆทั้งหมดในสังคมเนี่ยเป็นปัจจัยแก่กันและกันอันนี้เวลาเราแก้เราจะไม่ปัดความรับผิดชอบถ้าเราพูดถึงตัวเองเราต้องพูดในเชิงที่ว่าต้องพูดเชิงไม่ประมาทหาข้อบกพร่องปัญหาของเราที่มีแล้วจะได้แก้ไขอย่างไรแต่ถ้าพูดถึงคนอื่นนะพูดเพื่อชี้จุดเพื่อจะปลุกใจให้ขึ้นมาแก้ปัญหาพูดได้แต่อย่าพูดแบบซัดกันถ้าพูดซัดกันเอาละพระก็ไม่รับความผิดของตัวเองแล้วใช่ไหมก็บอกว่าก็ญาติโยมอย่างนั้นงี้อะไรงี้นะถ้ามองภาพรวมมีวิธีมองอีกอย่างหนึ่งตอนที่เกิดปัญหามากเรื่องข่าวพระเสียหายมากมีแล้วมีอีกผมพูดอยู่เรื่อยแต่ไม่เห็นมีใครเอาใจใส่บอกว่าการที่เกิดเหตุร้ายความเสื่อมโทรมในหมู่พระสงฆ์นี้มันเป็นสัญญาณฟ้องว่าสังคมของเรานี้ได้เสื่อมโทรมอย่างยิ่งแล้วเพราะตามปกตินั้นพระสงฆ์คือส่วนที่เป็นยอดสุดดีที่สุดในทางความประพฤติความดีงามจริยธรรมของสังคมถ้าความเสื่อมนี้ได้เข้ามาถึงจุดที่ดีที่สุดของสังคมนั้นก็เป็นเครื่องบอกแล้วว่าเวลาเนี้ยสังคมส่วนใหญ่เนี่ยเลวร้ายขนาดไหนพระสงฆ์ถึงได้เป็นขนาดนี้เมื่อมองอย่างนี้แล้วจะได้รีบตื่นขึ้นมาช่วยกันแก้ปัญหาของสังคมไม่ใช่มาโมเพ่งจ้องแล้วเวลานี้เห็นไหมเนี่ยการที่ความเสื่อมจะมาถึงแกนกลางทางศีลธรรมสังคมเนี่ยสังคมส่วนใหญ่มันต้องแย่เต็มทีแล้วเวลานี้มันก็แย่แล้วแต่คนไม่ยอมมองคือควรจะมองในลักษณะความสัมพันธ์ความเป็นเหตุปัจจัยอย่างนี้สถาบันสงฆ์พระสงฆ์เนี่ยทั้งโดยบทบาทหน้าที่ของตนเองก็ต้องเป็นหลักให้ในทางธรรมะทางจริยธรรมอะไรที่ว่าแล้วทั้งโดยประเพณีสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมของสังคมก็ช่วยเชิดชูไว้มีเกราะมีอะไรก็ช่วยหล่อหลอมช่วยกันช่วยอะไรไว้ให้อยู่ในภาวะที่ดีที่สุดได้ใช่ไหมแต่นี้พระเองเป็นยังไงสังคมเป็นยังไงพระถึงได้เป็นอย่างนี้มันแสดงถึงภาวะสังคมเองด้วยเพราะนั้นเราจะไปมองแค่จุดหนึ่งจุดเดียวต้องมองในระบบความสัมพันธ์ทั้งสังคมเพราะนั้นเมื่อมองไปภาพรวมก็จึงต้องพูดอย่างที่ว่าถ้าพระเสื่อมโทรมขนาดนี้ให้ตื่นตัวขึ้นมาเสียว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วสังคมส่วนใหญ่มันต้องเลวร้ายอย่างหนักแล้วส่วนที่ดีที่สุดของเรามันถึงได้เสื่อมโทรมได้ถึงขนาดนี้นะงานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดี
ซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 11 เรื่องวัตถุมงคลต้องใช้ผูกใจประชาชนไว้กับธรรมพูดถึงเรื่องพิธีกรรมก็ถือว่าจบอันนี้เรื่องพิธีกรรมก็เป็นเรื่องรูปแบบอย่างที่ว่ามาแล้วเป็นด้านรูปธรรมที่มาสื่อนามธรรมสื่อหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทีนี้เรื่องรูปธรรมนี่นอกจากพิธีกรรมที่เป็นด้านกิจกรรมแล้วยังมีที่เป็นรูปธรรมชัดยิ่งกว่ากิจกรรมอีกคืออะไรก็คือสิ่งที่เป็นวัตถุโดยตรงในเมื่อพูดถึงเรื่องพิธีกรรมที่เป็นกิจกรรมที่เป็นด้านรูปธรรมส่วนหนึ่งแล้วก็พูดเรื่องรูปธรรมต่อไปเลยรูปธรรมที่สื่อธรรมะหรือสื่อนามธรรมแล้วก็เป็นด้านวัตถุเลยเนี่ยคืออะไรก็คืออย่างที่เราเรียกกันปัจจุบันว่าวัตถุมงคลคำว่าวัตถุมงคลนี่ก็เป็นคำที่ค่อนข้างใหม่ก็แปลกเหมือนกันใครเป็นคนคิดบัญญัติขึ้นมาสมัยก่อนนี่จะไม่ได้ยินจะพูดกันว่าเครื่องรางของขลังแล้วก็เครื่องรางของขลังก็จะมีเยอะแยะไปหมดแต่ว่าที่เด่นมากก็คือพระเครื่องนี่ก็เป็นสำคัญนี่ปัจจุบันคนก็จะมีทัศนะต่อเรื่องพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางของขลังอย่างอื่นที่ปัจจุบันนี้เรียกรวมว่าวัตถุมงคลเนี่ยก็มักจะมีเป็นสองฝ่ายเลยฝ่ายหนึ่งก็คือว่าเอาจริงเอาจังถือเป็นเรื่องสำคัญถือเป็นเรื่องสิ่งที่จะช่วยคุ้มครองให้โชคให้ลาภอะไรต่างๆบันดาลผลสำเร็จที่ต้องการอีกพวกหนึ่งก็ติเตียนคัดค้านแต่ก็ยังมีพวกที่สามก็ให้รู้จักใช้ประโยชน์แต่ว่าจะหนักไปสองฝ่ายที่สุดขั้วสองด้านเนี่ยมากนี่เรื่องวัตถุมงคลโดยเฉพาะพระเครื่องเนี่ยก็มีมาแต่โบราณเก่าแก่มากในการที่จะคิดเรื่องนี้เราน่าจะได้ศึกษาคนโบราณด้วยถ้าเราบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าเรามองเป็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ดีเลยเป็นโทษก็เท่ากับว่าติเตียนคนโบราณโดยส่วนเดียวว่าคนโบราณเหล่านั้นถือผิดหรือโง่เขลาเราก็น่าจะพิจารณาศึกษาท่านเพื่อมองหาความจริงก็ไม่ใช่หมายความว่าจะไปนิยมยกย่องคนโบราณหรือก็ไม่ใช่ว่าตั้งตาจะตำหนิทั้งนั้นแต่ว่าหาความเข้าใจในการหาความเข้าใจหนึ่งเราก็ดูความเป็นมาเท่าที่เราจะหาได้แล้วก็สองเรามีหลักการของพุทธศาสนาที่จะใช้วัดเทียบอยู่แล้วจะไปศึกษาท่านอย่างเดียวก็ไม่ถูกหลักการพุทธศาสนานี่เรามีคัมภีร์ที่จารึกพุทธพจน์ไว้โดยเฉพาะพระไตรปิฎกเนี่ยก็ทำให้เราสามารถเข้าไปมองดูหลักการได้เลยนะจากการศึกษาสองด้านนี้จะทำให้เราสามารถมาพิจารณามาคิดมาวางแนวอะไรต่างๆได้ดีขึ้นอันนี้เรื่องของพระเครื่องก่อนพระเครื่องนี่มีมากแล้วก็มีความสำคัญเหนือกว่าวัตถุมงคลอย่างอื่นสำหรับชาวพุทธแล้วถ้าเรามองดูในแง่โบราณคดีก็จะเห็นว่ามีมากมายในสมัยก่อนนั้นสำหรับชาวพุทธแล้วแทบจะไม่มีเรื่องวัตถุมงคลอื่น
คือว่าเรื่องพระนี่จะเด่นมากแล้วพระเครื่องนี่พระที่ทำสมัยก่อนเราอาจจะเรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่กว่าพระเครื่ององค์เล็กๆก็มีทั้งทุกขนาดเล็กๆก็มีขนาดใหญ่โตมากก็มีนะนี่ความเป็นมาแต่เดิมนี่ก็เป็นแบบพระพุทธรูปก็หมายความว่าทำพระพุทธรูปก็ทำในขนาดต่างๆความมุ่งหมายเดิมก็เราก็จะเห็นว่าอ้อเป็นที่ระลึกแทนองค์พระพุทธเจ้าแต่เดิมทีเดียวตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วคนนับถือพุทธศาสนาสำหรับปุถุชนก็ย่อมมีศรัทธาเริ่มต้นก็ศรัทธาในองค์พระพุทธเจ้าเมื่อศรัทธาแล้วเนี่ยความศรัทธานี่จะมีความรู้สึกผูกพันหรือกระทั่งเป็นความรักอย่างหลายๆท่านจะรักพระพุทธเจ้ามากอย่างพระเจ้าประเสนทิโกศลรักเหลือเกินและยังมีเศรษฐีอายุมากคู่หนึ่งชื่อนกุลปิตานกุลมารดาแก่มากแล้วรักพระพุทธเจ้าเหมือนลูกก็มีความสนิทสนมมากกับพระพุทธเจ้าแม้พระพุทธเจ้าจะตรัสเสมอว่าอย่ามาติดในตัวบุคคลอันนี้ก็เพื่อจะให้เตือนสติคือว่าอย่าให้กลายเป็นว่ามาติดอยู่แค่นี้เพราะว่าวัตถุประสงค์ของพุทธศาสนานั้นต้องการจะให้คนได้หลุดพ้นเป็นอิสระพึ่งตนเองได้พระพุทธเจ้าก็มาช่วยเป็นกัลยาณมิตรแต่บางทีก็มาติดในกัลยาณมิตรเสียแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ยอมรับว่าในระดับหนึ่งก็เป็นประโยชน์ทำให้มาเอาใจใส่โน้มจิตเข้ามาสู่ธรรมะได้มาศึกษาจริงจังมาเชื่อฟังตามฟังคำสอนแล้วก็จะเป็นทางให้เดินหน้าไปได้อันนี้ความเป็นกัลยาณมิตรที่ผูกกันไว้ด้วยศรัทธาก็เป็นประโยชน์อย่างนี้เป็นเครื่องนำไปสู่จุดหมายที่สูงขึ้นไปให้เกิดปัญญาแล้วก็หลุดพ้นแล้วก็เป็นแต่เพียงว่าต้องคอยระวังคอยเตือนอย่าให้มาติดอยู่แค่นี้ไม่ให้หลงนะนั้นพระพุทธเจ้าก็เตือนไว้แต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ให้มีศรัทธาเป็นตัวสำคัญที่จะช่วยเป็นตัวนำในเบื้องต้นนะเพื่อจะให้เดินหน้าได้มีพลังมีกำลังทำให้เอาจริงเอาจังด้วยอันนี้ความผูกพันความศรัทธาต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้อยากจะอยู่ใกล้ชิดและเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปไหนห่างไกลท่านเหล่านี้ก็จะระลึกถึงนะแล้วก็อยากจะมีอะไรเป็นองค์แทนที่ระลึกใช่ไหมก็เลยมีเหตุการณ์เช่นอย่างอนาถบิณฑิกเศรษฐีเมื่อพระพุทธเจ้าบางครั้งก็เสด็จไปที่อื่นก็อยากจะมีอะไรเป็นที่ระลึกแทนองค์พระพุทธเจ้าได้มาเห็นทุกวันนะเหมือนก็ได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เลยได้ขอพระอานนท์นะว่าอะไรไว้เป็นสิ่งที่แทนองค์พระพุทธเจ้าเป็นที่ระลึกก็เลยได้ปลูกต้นโพขึ้นต้นหนึ่งที่พระเชตวันนะต้นโพต้นนี้เวลาพระพุทธเจ้าไม่อยู่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้มาคอยบำรุงรักษาดูแลได้รู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าก็เรียกชื่อต้นโพนี้ว่าต้นโพอานันทโพธิต้นโพของพระอานนท์นี่อย่างนี้เป็นต้นแม้แต่พระอานนท์เองก็มีความรักพระพุทธเจ้ามากจนกระทั่งก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้พระอานนท์ได้ตรัสรู้ช้าเพราะความติดความผูกพันเนี่ยแล้วก็คติโบราณก็มีอยู่ว่าอย่างท่านที่ทำความดีหรือเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนเมื่อท่านจากไปแล้วก็จะเก็บสิ่งของที่เกี่ยวกับตัวท่านนั้นไว้เป็นตัวแทนไว้เป็นที่ระลึกโดยเฉพาะก็คืออัฐิใช่ไหมสำหรับพระพุทธเจ้าเราก็เรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุคตินี้มีมาแต่โบราณครับเป็นคติของการสร้างสถูปคือเมื่อ
ท่านที่เคารพนับถือล่วงลับไปก็เอาอัฐิของท่านมาเก็บไว้แล้วก็บรรจุไว้สร้างสถูปบรรจุไว้โดยปกติก็จะสร้างไว้ตามทาง4แพร่งหมายความว่าเป็นจุดที่คนเนี่ยเดินมาพบปะได้พบเห็นอยู่เสมอก็จะได้กราบไหว้บูชาเป็นที่ระลึกเตือนใจเราให้นึกถึงท่านที่เคารพบูชานั้นแล้วจิตใจจะได้โน้มไปสู่ความดีความงามไปด้วยแล้วสำหรับพระพุทธศาสนาก็เป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงคำสอนของพระองค์คือเมื่อนึกถึงพระองค์แล้วก็นึกถึงคำสอนของพระองค์ด้วยแล้วก็นึกถึงคำเตือนของพระองค์ให้เรามั่นอยู่ในคุณธรรมความดีงามใช่ไหมในคติเรื่องสร้างสถูปบรรจุที่เราเรียกว่าพระธาตุนี่ก็มีมาแต่ก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็จึงมีเรื่องแม้แต่ในพระไตรปิฎกที่ว่ากษัตริย์เมืองต่างๆก็ส่งทูตมาขอพระบรมสารีริกธาตุเพื่อจะบรรจุไว้แทนพระองค์ในเมืองของตนเป็นที่สักการะเคารพบูชาของประชาชนนี่เป็นคติโบราณที่นอกจากพระอัฐิธาตุพระสรีระของพระองค์พระสรีระธาตุของพระองค์แล้วนี่แม้แต่สิ่งที่พระองค์ทรงใช้นะเคยไปประทับที่ไหนนะคนก็จะเอาสถานที่นั้นเป็นที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ตรัสว่าสถานที่4แห่งต่อไปนี้นะเป็นสังเวชนีสถานเป็นสถานที่ที่เป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชสังเวชหมายความว่าเป็นเครื่องเตือนใจให้เกิดพลังสังเวชนี่ภาษาไทยสมัยหลังนี่เข้าใจผิดสังเวชนั้นกลายเป็นสลดหดหู่สลดหดหู่ก็เป็นอกุศลสิท่านเรียกว่าเป็นนิวรณ์ผิดสังเวชสังเวชะเนี่ยมาจากคำนามว่าสังเวคะเวคะแปลว่าพลังสังแปลว่าพลั่งพร้อมขึ้นมาพอนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เกิดพลังพลั่งพร้อมขึ้นมาไปเห็นสถานที่ที่พระองค์เคยทรงประทับเคยประทับมาก่อนก็คือที่เกี่ยวข้องกับพระองค์เริ่มตั้งแต่ที่ประสูติที่ลุมพินีวันแล้วก็ที่ตรัสรู้ที่พุทธคยาโดยเฉพาะที่ต้นโพซึ่งเดี๋ยวนี้โพที่พุทธคยาก็ไม่ใช่ต้นเดิมแล้วก็ที่ที่แสดงปฐมเทศนาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแล้วก็ที่ปรินิพพานที่กุสินาราอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้เองว่าเนี่ยเป็นที่ที่ชาวพุทธเนี่ยควรจะได้เห็นได้ดูแล้วก็จะได้เตือนใจให้ระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้าของเราเคยเสด็จมาอยู่ที่นี้เคยใช้สถานที่นี้แล้วก็จะได้เตือนใจเนี่ยให้นึกถึงพระองค์และคำสอนของพระองค์เป็นประโยชน์กับตัวเขาเองจิตใจก็จะได้น้อมเข้าไปสู่กุศลธรรมเนี่ยอันนี้เรียกว่าสังเวชนียสถานอย่างที่กล่าวแล้วว่าคำว่าสังเวคะนั้นแปลว่าเกิดกำลังพลั่งพร้อมขึ้นมาไม่ใช่หมายความว่าสลดหดหู่ใจนะปลุกใจนั่นเองเป็นที่ที่ปลุกใจเราจะได้นึกถึงมีกำลังใจที่จะปฏิบัติธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเห็นแล้วเกิดปีติอิ่มใจนี่พระพุทธเจ้าเคยอยู่ตรงนี้เราได้มาเห็นแล้วโดยตนเองนะต่อไปนี้ตั้งใจเราจะปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ให้เต็มที่อะไรต่างๆนะเคยตกอยู่ในความประมาทตอนนี้จะไม่ประมาทแล้วอะไรนี่นะนี่สังเวชนีสถานแม้แต่สถานที่แล้วก็สิ่งที่พระองค์เคยใช้สอยอาจจะเป็นบาตรหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะก็ถือว่าเป็นเครื่องระลึกแทนพระองค์เหมือนกันสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนี่ท่านใช้คำว่าเจดีย์นะแล้วก็เลยแบ่งพุทธเจดีย์ที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านี่เป็น4อย่างในคัมภีร์รุ่นหลังๆก็จะจัดออกมาว่าเจดีย์นี่สิ่งที่เตือนใจระลึกถึงองค์พระพุทธเจ้าสำหรับชาวพุทธเรานะมี4ประเภท1ทาตุเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุคือพระอัฐิของพระองค์ก็ได้แก่พระสถูปต่างๆแล้วก็2ธรรมเจดีย์บรรจุพระธรรมคำสอนก็เอาคัมภีร์เช่นบรรจุจารึกป
ฏิจจสมุปบาทเยธรรมาเหตุปภวานี่ไปบรรจุไว้อันนี้ก็เป็นเจดีย์ประเภทหนึ่งเตือนใจระลึกถึงธรรมะโดยตรงเลยคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อระลึกถึงคำสอนของพระองค์ก็คือระลึกถึงว่าพระองค์สอนว่าอย่างไรก็โยงไปหาพระพุทธเจ้าด้วยแล้วก็ต่อไปก็บริโภคขเจดีย์บริโภคขเจดีย์ก็คือเจดีย์ได้แก่สิ่งที่พระพุทธเจ้าเคยทรงใช้สอยแม้แต่สถานที่เนี่ยยังสังเวชนียสถานทั้ง4เนี่ยเป็นบริโภคขเจดีย์หมดบริโภคไม่ใช่หมายความว่าจะต้องเอามาฉันบริโภคก็คือในภาษาบาลีหมายถึงเคยใช้สอยสถานที่นั้นพระพุทธเจ้าใช้มาแล้วบ่ายสิปัตตนมฤคทายวันแล้วเจดีย์อีกอย่างอะไรลืมไปแล้วใครนึกออกบ้างเนี่ยไม่ได้ทันเตรียมนะฮะอุเทสิกเจดีย์เจดีย์ที่สร้างเพื่ออุทิศหรือหมายถึงว่าเจาะจงเป็นเครื่องหมายถึงพระพุทธเจ้าก็ได้แก่พระพุทธรูปนี่นะเป็นประเภทที่4อุเทสิกเจดีย์อันนี้อุเทสิกเจดีย์คือพระพุทธรูปเนี่ยเกิดหลังสุดเพราะว่าสมัยก่อนนี้เขามีคติว่าท่านที่เคารพนับถือสูงสุดเนี่ยไม่กล้าแม้จะทำรูปแทนเพราะมีความเคารพมากไปทำรูปแทนแล้วรู้สึกว่าไม่เคารพเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีพระพุทธรูปเห็นได้ชัดก็คือสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วตั้ง200 กว่าปีพระเจ้าอโศกมหาราชนี่นับถือพระพุทธเจ้าและอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งแล้วก็ได้สร้างสิ่งที่เป็นหลักเป็นฐานไว้เนี่ยเป็นถาวรวัตถุโดยใช้หินใช้ศิลาเพราะฉะนั้นโบราณวัตถุยุคพระเจ้าอโศกนี่จึงเหลือมามากอย่างยิ่งเลยที่เรารู้จักพุทธศาสนาในอินเดียยุคหลังที่มาขุดค้นกันได้เนี่ยก็เพราะไปเจอของพระเจ้าอโศกนี่แหละถ้าเป็นยุคอื่นๆนี่สร้างด้วยไม้อะไรต่างๆหมดไม่มีเหลือพระเจ้าอโศกนี่ใช้ศิลาเพราะนั้นก็เลยมีหลักฐานเหลือมาเยอะแยะหมดเลยเป็นยุคพระเจ้าอโศกเช่นศิลาจารึกเป็นต้นทั้งหลักเสาศิลาทั้งที่เป็นจารึกบนโขดหินแผ่นหินอันนี้พระเจ้าอโศกเคารพพระพุทธเจ้ามากก็ทำรูปภาพแกะสลักในศิลาไว้เป็นพุทธประวัติพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็มีรูปหมดแต่ว่าในเหตุการณ์เหล่านั้นไม่มีองค์พระพุทธเจ้าอยู่ว่างแล้วก็พยายามคิดสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายให้รู้ว่านี่คือเหตุการณ์ตอนนั้นใช่ไหมอย่างถ้าเป็นเหตุการณ์ตอนประสูติก็จะมีพระนางมายาโหนกิ่งไม้โหนกิ่งสาระอย่างนี้ก็คนดูก็รู้ว่านี่เป็นตอนประสูติใช่ไหมหรือเห็นดอกบัวรองรับเหมือนกับเป็นที่ที่จะเหยียบไป7-9เห็นดอกบัวนี่คนก็รู้นี่คือพระพุทธเจ้าประสูติแต่ไม่ทำองค์ไว้อะไรอย่างนี้นะทีนี้ตอนตรัสรู้ก็ทำต้นโพไว้สิมีพระแท่นใช่ไหมแล้วก็มีรูปอื่นประกอบก็รู้ว่านี่คือเหตุการณ์ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ปรินิพพานก็มีพระแท่นใต้ต้นสาระอย่างเงี้ยก็รู้กันนะแสดงปฐมเทศนาก็มีรูปกวางนะกวางหมอบอยู่ใต้พระแท่นอะไรอย่างนี้เนี่ยก็รู้ว่าป่าอิสิปตนมฤคทายวันเพราะว่าเป็นป่าที่เป็นที่อยู่ของพวกหมู่เนื้อหมู่กวางนะฮะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยสมัยพระเจ้าอโศกก็ยังไม่มีพระพุทธรูปชัดเจนเลยจนกระทั่งมาถึงประมาณพศ500ใกล้ๆ500เนี่ยจึงได้เกิดมีพระพุทธรูปขึ้นมาที่เกิดมีพุทธรูปก็เพราะว่ามีวัฒนธรรมอื่นเข้ามาก็คือพวกกรีกนี่เข้ามาความจริงก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ก่อนพระเจ้าอโศกแหละตั้งแต่ยุคปู่พระเจ้าอโศกคืออเล็กซานเดอร์มหาราช
ทุกท่านคงเคยได้ยินชื่ออเล็กซานเดอร์มหาราชนี่เป็นกษัตริย์กรีกที่แมซิโดเนียเป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างยิ่งเลยนะเป็นกษัตริย์หนุ่มที่มีความสามารถมากก็ได้รบชนะในดินแดนต่างๆมาแล้วยกทัพมาทางอินเดียแล้วก็ยกทัพมาจดชายแดนอินเดียกะว่าจะเข้าบุกตีอินเดียซึ่งเป็นดินแดนที่มีอารยธรรมยิ่งใหญ่นะก็ถ้าชนะอินเดียก็อเล็กซานเดอร์มหาราชก็จะยิ่งเกรียงไกรใหญ่เลยนะก็เตรียมพร้อมแล้วตอนนี้จะเข้าสู่ดินแดนที่มีอำนาจยิ่งใหญ่อีกดินแดนหนึ่งก็ยกทัพมาประชิดชายแดนไว้เตรียมรีพลไว้ก่อนวางแผนรบนะอันนี้ตอนนั้นอาณาจักรมคธกำลังรุ่งเรืองในประเทศอินเดียนะพวกอาณาจักรเล็กๆน้อยๆและที่เคยยิ่งใหญ่ในสมัยพุทธกาลอะไรตอนนี้หมดแล้วตกอยู่ใต้อำนาจมคธตีได้หมดแล้วมคธก็เป็นมหาอำนาจผู้เดียวอันนี้ก็มีชนเผ่าต่างๆหรือว่าพวกกษัตริย์เมืองเล็กๆน้อยๆอยากจะแย่งอำนาจมคธโดยเฉพาะมีผู้หนึ่งชื่อว่าจันทรคุปต์จันทรคุปต์นี่ก็อยู่ในวงที่บาลีเรียกว่าโมริยะสันสกฤตเรียกว่าเมาริยะเขาก็สืบกันว่าโมริยะนี้ก็คือตระกูลสายพระญาติของพระพุทธเจ้าอาจจะเป็นได้ว่าเป็นพวกที่ถูกกวาดล้างจากแคว้นโกศลแคว้นโกศลนี่ก็มีเรื่องเก่าตอนสมัยพุทธกาลต้องเอาไว้เล่าทีหลังนะก็คือเจ้าชายองค์หนึ่งชื่อวิทูตภะเนี่ยเป็นลูกทาสของกษัตริย์สากยะที่มีความหวงแหนถือตัวในเรื่องวรรณะเป็นอย่างยิ่งก็เลยทางกษัตริย์แห่งแคว้นโกศลคือพระเจ้าประเสริฐที่โกศลอยากจะเป็นญาติพระพุทธเจ้านี่ก็เลยไปขอลูกพระราชธิดาของกษัตริย์สากยะมาเป็นชายาเป็นมเหสีอันนี้ทางกษัตริย์สากยะนี่แหมเป็นเผ่าที่ถือวรรณะอย่างยิ่งเลยไม่ยอมแต่ว่าเพราะว่าโกศลมีอำนาจมากก็เลยต้องหลอกใช้วิธีว่าเอาลูกทาสีเนี่ยไปให้พอลูกทาสีนี่โตขึ้นมาก็ไปเยี่ยมบ้านของตัวเองแล้วต่อมาก็ถูกเขาแสดงความเหยียดหยามโดยที่ว่าเขาไม่ได้แสดงต่อหน้าแต่ไปล่วงรู้เข้าก็เลยโกรธและผูกอาฆาตว่าจะต้องล้างเผ่าสากยะพอได้ขึ้นครองราชย์ก็ยกทัพไปล้างเผ่าสากยะเรียกว่าแคว้นสากยะก็หมดสิ้นแต่ว่าก็มีผู้ที่หนีไปในบรรดาผู้ที่หนีไปเหล่านี้ก็ไปอยู่เชิงเขาหิมาลัยความจริงแคว้นสากยะก็อยู่ใกล้ๆเชิงหิมาลัยอยู่แล้วก็ลึกเข้าไปทางเชิงเขาหิมาลัยแล้วก็ว่ากันว่าพวกหนึ่งก็คือพวกโมริยะเนี่ยเป็นโมริยะกษัตริย์ก็สืบเชื้อสายต่อกันมาจนถึงจันทรคุปต์เนี่ยก็ถือได้ว่าตอนนั้นจันทรคุปต์ก็เป็นหัวหน้าเผ่าที่เป็นสืบเชื้อสายตระกูลกษัตริย์วงเล็กๆวงหนึ่งละนี่จันทรคุปต์นี่ก็คิดที่จะแย่งอำนาจของแคว้นมคธจะตั้งตัวเป็นใหญ่ให้ได้ก็ได้พยายามรบราสู้ก็ยังไม่สำเร็จทีนี้ก็พอดีตอนนี้อเล็กซานเดอร์มหาราชก็ยกทัพเข้ามาประชิดชายแดนอินเดียและเตรียมที่จะยกทัพเข้าตีแคว้นมคธเป็นเหตุการณ์ยิ่งใหญ่แล้วนะตอนนี้ตอนตกกับตอนออกกำลังจะเจอกันอันนี้ฝ่ายจันทรคุปต์นี่ก็กำลังหาทางที่จะขึ้นครองอำนาจอยู่ตอนนี้ความคิดของสองฝ่ายนี้มาบรรจบกันอเล็กซานเดอร์ก็คิดว่าแม้การครั้งนี้ใหญ่โตนักนะถ้าเราได้กำลังจากพวกในถิ่นเดิมของเขาเนี่ยมาช่วยนะก็จะทำให้ทำการได้ง่ายขึ้นก็เลยคิดว่าจะต้องหาพวกเผ่าต่างๆที่อยู่รอบนอกของแคว้นมคธเนี่ยมาเป็นกำลังใช่ไหมแล้วก็เข้าไปตีฝ่ายจันทรคุปต์ก็คิดว่านี่ถ้าเราได้อเล็กซานเดอร์มาเป็นกำลังนี่เราคงจะตีมคธได้ง่ายขึ้นนะ
เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็เลยมันกลายเป็นว่าความคิดประสานกันได้ใช่ไหมก็เลยมีการนัดพบก็จันทรคุปก็ได้รับนัดว่าให้ไปพบกับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชที่ค่ายของพระองค์ที่ชายแดนพอไปพบกันขัตติยมานะเอาละสิใครจะแสดงความเคารพก่อนอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ถือตัวนี่ฉันกษัตริย์ที่ปราบมาตลอดตั้งแต่กรีกมาจนกระทั่งถึงชายแดนอินเดียแล้วเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดเกรียงไกรอย่างยิ่งเลยฉะไหนจะมายอมคารวะแก่พวกชนกษัตริย์หัวหน้าเผ่าเท่านั้นฝ่ายจันทรคุปก็คิดเช่นเดียวกันเราก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ชาวท้องถิ่นอินเดียทำฉะไหนจะไปแสดงคารวะกับชนพวกมาจากดินแดนภายนอกใช่ไหมไม่ยอมต่างคนต่างไม่แสดงคารวะกันก่อนจันทรฝ่ายพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ทรงพระพิโรธโกรธกริ้วเป็นอย่างยิ่งเลยสั่งจับจันทรคุปขังไมตรีก็เลยขาดสะบั้นกลายเป็นว่าแทนที่จะมาช่วยกันรบก็เลยจบกันเท่านั้นนะก็จันทรคุปก็ถูกจับแต่ว่าเรื่องราวมีต่อมาว่าในที่สุดจันทรคุปก็หนีไปได้นะฝ่ายพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ต่อมาไม่ทราบว่าด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งก็เลิกทัพกลับกรีกนะไม่รบตกลงไม่เข้าตีอินเดียอันนี้เมื่อกลับก็เลยให้แม่ทัพในกองที่ได้ตามมานั้นน่ะครองดินแดนที่ได้รบชนะไปแล้วมาถึงชายแดนอินเดียก็เลยมีพวกกษัตริย์กรีกที่เป็นแม่ทัพเก่าๆนะครองดินแดนเหล่านั้นอยู่ชายแดนอินเดียแล้วพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เองก็กลับทางเรือแล้วไปสวรรคตกลางทางอันนี้จันทรคุปต่อมาก็เข้าตีมคธได้ด้วยตนเองนะก็มีเรื่องราวยาวต้องเล่ากันทีหลังนะมีการที่ตอนแรกแพ้แทบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วไปได้อุบายจากยายแก่อะไรเนี่ยนะหนีกสารแตกซอกซอนหลบลี้ไปแล้วไปได้ยินเสียงยายแก่พูดด่าหลานอะไรเนี่ยก็เลยได้ความคิดแล้วก็ใช้ยุทธวิธีใหม่แล้วเข้าตีแคว้นมคธได้สำเร็จก็ตั้งตัวเป็นกษัตริย์นะก็ตั้งราชวงศ์โมริยะหรือเมาริยะขึ้นมานะเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์นี้ก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากเพราะมคธใหญ่อยู่แล้วใครขึ้นครองมคธก็ยิ่งใหญ่ที่สุดแหละนะนี่จันทรคุปก็มีพระราชโอรสพระนามว่าพระเจ้าพินทุสารไม่ใช่พิมพิสารนะพิมพิสารในสมัยพุทธกาลนี่พินทุสารลูกเป็นโอรสของพระเจ้าจันทรคุปแล้วพินทุสารก็มีโอรสเยอะแยะโอรสเหล่านี้ก็ประมาณ100เศษก็มีพระองค์หนึ่งชื่อพระเจ้าชายอโศกพระเจ้าพินทุสารก็ส่งไปเป็นอุปราชครองแคว้นดุจอวันตีก็พอพระเจ้าพินทุสารสวรรคตอโศกนี่ดุร้ายมากร้ายกาจมากก็บุกฆ่าพี่น้องหมดเพื่อจะขึ้นครองราชผู้เดียวนะเหลือไว้แต่น้องร่วมคันมารดาองค์เดียวนะนอกนั้นฆ่าหมดแล้วเสร็จแล้วพอขึ้นครองราชก็ยกทัพตีบุกแหลกหมดจนกระทั่งมากลับใจมานับถือพุทธศาสนากล่าวนี้ก็เปลี่ยนนโยบายจากสังขารวิชัยชนะด้วยสงครามมาเป็นธรรมวิชัยชนะด้วยธรรมะเปลี่ยนจากการรบราฆ่าฟันมาสร้างสาธารณประโยชน์สร้างถนนหนทางสร้างโรงพยาบาลคนสร้างโรงพยาบาลสัตว์สร้างวัดวาอารามให้การศึกษาแก่ประชาชนทำ งานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มาก
ค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่ช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดี
ษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันวันนี้วันขึ้น3 ค่ำเดือน 3วันนี้ตรงกับวันพุธที่21 มกราคมพระพุทธศักราช 2569 รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันและท่านยังสามารถรับฟังรายการธรรมะสาระที่ดีๆจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆได้อีกเป็นจำนวนมากไม่มีข้อจำกัดแอปพลิเคชันนี้รวบรวมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาไว้ด้วยกันมากถึง
48 สถานีทุกภูมิภาคของประเทศไทยท่านสามารถเลือกรับฟังได้โดยอิสระสาธุชนผู้ฟังทุกท่านเดือนมกราคมเข้ามาสู่ช่วงปลายแล้วการที่เรามีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยกันมาได้จนถึงวันนี้ปีนี้เดือนนี้นับว่าเป็นมนุษย์ที่มีความโชคดีการโชคดีในระดับนี้เนี่ยเป็นการโชคดีแบบสามัญธรรมดาทั่วไปมนุษย์ที่ไหนในโลกที่มีชีวิตรอดปลอดภัยมาถึงวันนี้ก็คือโชคดีกันทั้งหมดแต่พวกเราที่นับถือพระพุทธศาสนาศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนนำมาปฏิบัติเพื่อถอดถอนความทุกข์ออกจากใจเนี่ยมีความโชคดีกว่าหลายเท่าเพราะมนุษย์ในโลกส่วนมากหาทางออกให้แก่ชีวิตไม่เจอจมอยู่กับกองทุกข์ตลอดทั้งวันทั้งคืนเจียนตายเพราะไม่เข้าใจในทุกข์นั้นๆถ้าหากว่าในโลกของเราไม่มีหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลงเหลืออยู่พวกเราก็ไม่แตกต่างอะไรจากบุคคลประเภทสามัญทั่วๆไปคือจะต้องจมอยู่กับกองทุกข์เช่นนี้ไปโดยตลอดหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้เพราะฉะนั้นพวกเราจึงถือว่าเป็นมนุษย์ที่มีความโชคดีที่สุดในโลกที่เราศึกษาเรียนรู้และเข้าใจในหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามารถที่จะรู้ทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นทันท่วงทีแล้วไม่ต้องตกเป็นหนี้ให้กับความทุกข์คือปลดความทุกข์ออกจากกายและใจตัวเองด้วยการกำหนดรู้ดูให้เห็นอาการเป็นไปของทุกข์ให้ชัดแจ้งเมื่อเห็นชัดแจ้งแล้วทุกข์นั่นแหละจะเป็นครูสอนพวกเราให้รู้สิ่งอื่นๆตามมาอีกมากมายหลายประการแล้วก็ทำให้ใจเรานั้นโน้มลงหมายความว่าใจนั้นอ่อนใจนั้นควรละหูตาปาคุญญตาทั้งเบาและทั้งควรแก่การงานที่ควรจะเป็นไปจิตใจของคนเรานั้นถ้ามันไม่อ่อนมันไม่ควรแก่การงานเนี่ยจะทำจะพูดจะคิดอะไรก็แล้วแต่ก็มักจะถูกกิเลสเข้าแทรกแซงจิตใจอยู่ตลอดมันก็หาความดีไม่เจอความถูกต้องก็หาไม่เจอมันจึงกลายเป็นกายทุจริตบ้างวจีทุจริตบ้างมโนทุจริตบ้างก็เป็นไปกับความทุจริตผิดศีลผิดธรรมอยู่อย่างนี้ร่ำไปแล้วจะหาความเจริญให้แก่ชีวิตคงยากชาตินี้อาจจะดูเหมือนว่าเจริญร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นอะไรต่อไม่อะไรตามที่โลกเขาว่ากันแต่พอสิ้นจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแล้วนั่นแหละมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะไปรู้ตัวเอง
เมื่อตอนตายไปสู่ภพหน้านั่นแหละแล้วเขาจะรู้ว่าการกระทำคำพูดความนึกคิดที่เป็นทุจริตที่เขาสร้างเขาทำอยู่ในโลกใบนี้ในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมันจะส่งผลร้ายแก่ดวงจิตดวงวิญญาณของเขาในภพต่อไปขนาดไหนอย่างไรใครก็ไม่อาจสามารถที่จะรู้ได้นอกจากตัวของตัวเองเท่านั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทรงอุบัติขึ้นในโลกก็จะบอกสอนมนุษย์ในโลกเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นหลักคือเรื่องของกรรมการกระทำรวมถึงคำพูดและความรู้สึกนึกคิดที่เรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งสามประการนี้เป็นหลักธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสสอนมนุษย์ในโลกมากที่สุดก็คือธรรมะในหมวดที่มีชื่อว่าอนุปุปพีกถามีทานเป็นต้นศีลสวรรค์โทษของสวรรค์และการถือบวชหรือการเว้นนั่นเองถือศีลนั่นเองเหมือนกันญาติโยมอนุปุปพีคถาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้พวกเรารู้จักการให้ทานเราจึงจะเห็นพุทธศาสนิกชนคนไทยเราทั่วหัวระแหงทั่วทั้งบ้านทั้งเมืองตื่นเช้าก็ทำมาหาหุงอาหารเตรียมการใส่บาตรพระสงฆ์นี่แหละเรียกว่าการให้ทานในเบื้องต้นถ้าคนทั่วๆไปทำไม่ได้นะโยมคนที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยอย่างชาวต่างประเทศเขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธไม่ได้เรียนไม่ได้เขียนไม่ได้อ่านไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนาเหมือนอย่างคนไทยเรามีสถานีวิทยุเปิดธรรมะให้เราฟังทุกวันทุกวันทุกวันโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเราก็ได้สดับพระธรรมคำสอนนั้นอย่างต่อเนื่องเลี้ยงตัวศรัทธาและปัญญาสัมมาทิฏฐิของเราเนี่ยเอาไว้ได้ตลอดการทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์จึงไม่มีวันหมดวันสิ้นก็เพราะเราได้สดับได้ตรับฟังพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เนืองๆนั่นเองถึงแม้ว่าสื่อหลักๆของประเทศไทยของเราจักไม่ค่อยนำเสนอหลักธรรมคำสอนเหล่านี้ผ่านสื่อเหล่านั้นสักเท่าไรก็ตามแต่เราก็มีสื่อรองลงมาเช่นสื่อวิทยุพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดต่างๆทั่วราชอาณาจักรที่มีพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้อำนวยการสถานีคอยเปิดธรรมะให้เราฟังตลอด24 ชั่วโมงเพื่อหล่อเลี้ยงบุญกุศลในจิตใจของเราเอาไว้ให้ต่อเนื่องจึงเกิดคำว่าบอกบุญบอกบุญญาติโยมตลอดมาพระสงฆ์มีหน้าที่บอกบุญนะโยมไม่ได้มีหน้าที่บอกบาปพระสงฆ์รูปไหนบอกบาปให้กับโยมโยมก็อย่าไปใส่บาตรให้พระรูปนั้นนะโยมแต่อาตมาภาพเชื่อว่าไม่มีพระสงฆ์รูปใดที่อุปสมบทเข้ามาอย่างถูกต้องตามพระธรรมวินัยเนี่ยเที่ยวไปบอกบาปญาติโยมให้โยมทำบาปกันทุกวันไม่มีแน่นอนฮะมีแต่จะให้ทำดีคือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาสอนตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับสั่งไว้ว่าให้นำไปสอนญาติโยม
ให้ทำแบบนี้นะอยู่ในหลักไตรสิกขานี้นะเพราะฉะนั้นโยมจะได้ยินได้ฟังพระสงฆ์ในประเทศไทยของเราสอนบอกญาติโยมให้บริจาคให้โยมรู้จักให้ทานให้รู้จักสนับสนุนวัดวาอารามพระภิกษุสามเณรแม่ชีอารามิกชนทั้งหลายที่อยู่ในวัดที่ช่วยงานพระศาสนาอยู่เนี่ยเราก็ต้องช่วยอุดหนุนจุนเจือกันและกันอย่างนั้นแล้วโยมที่ทำบุญมานี้เนี่ยที่ทำได้ก็เพราะโยมได้รับพระธรรมคำสอนจากพระสงฆ์เหล่านั้นจากสามเณรแม่ชีเหล่านั้นที่ช่วยกันขับเคลื่อนกงล้อของธรรมจักรไปสู่จิตสู่ใจให้บรรดาญาติโยมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนั่นเองจึงกลายเป็นความเกื้อหนุนเจือจุนซึ่งกันและกันแบบนี้ระหว่างพระภิกษุสามเณรแม่ชีกับอุบาสกอุบาสิกาต่างก็ทำหน้าที่ตามหลักไตรสิกขาที่สอดคล้องกันตลอดมาฝ่ายบรรพชิตหรือนักบวชที่มีพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีก็ถือ3 ข้อคือศีลสมาธิปัญญาส่วนคฤหัสถ์ญาติโยมที่ครองเรือนอยู่กับเหย้าอยู่กับเรือนอยู่กับการงานทำมาหากินไม่มีเวลาที่จะมาฝึกฝนอบรมตนเหมือนอย่างพระสงฆ์สามเณรแม่ชีเขาก็ปฏิบัติตามหลักไตรสิกขาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงวางเอาไว้ให้ก็สามารถที่จะรู้ธรรมบรรลุธรรมได้เหมือนกันนั่นก็คือทานศีลภาวนานี่คือความลงตัวของข้อปฏิบัติระหว่างพระสงฆ์สามเณรแม่ชีกับคฤหัสถ์ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานั่นเองเราก็ช่วยกันหมุนกงล้อธรรมจักรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสร้างหรือกำหนดให้มีขึ้นนี้ไปด้วยกันกงล้อของธรรมจักรก็ยังคงหมุนอยู่ไปเช่นนี้ตลอดตราบใดที่ประเทศไทยเรายังทำนุบำรุงส่งเสริมพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาที่รวมเรียกว่าพระพุทธศาสนาอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองถ้าฝ่ายบ้านเมืองไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเมื่อไรเนี่ยเมื่อนั้นแหละกงล้อของธรรมจักรก็จะค่อยๆหยุดหมุนและจะค่อยๆผุพังลงไปในที่สุดเพราะขาดการสนับสนุนส่งเสริมนั่นเองเพราะฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายจงเข้าใจเถอะว่าการพระศาสนาของพวกเราที่อยู่รอดปลอดภัยแล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อยู่ในสังคมยุคปัจจุบันได้เนี่ยก็เพราะเรายังได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนส่งเสริมจากฝ่ายผู้มีอำนาจอยู่ถ้าหากว่าฝ่ายผู้มีอำนาจหรือถือครองอำนาจไม่ใส่ใจไม่สนใจแล้วทำท่าทำทางเหมือนกับจะทำลายพระพุทธศาสนาด้วยแล้วเนี่ยเห็นทีพวกเราก็คงจะลำบากกันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นจึงขอให้พวกเราเนี่ยร่วมด้วยและช่วยกันทำรงรักษาความดีทั้งหลายทั้งปวงตามหลักปฏิบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนเราไว้นั้นให้เหนียวแน่นให้มั่นคงอย่าออกนอกลู่นอกทางกันไปให้ไกลนักไม่ได้ห้ามนะครับไปได้ไปแล้วก็ต้องรีบกลับไม่ใช่ไปแล้วก็ไปลับไม่กลับมาเลย
อย่างเนี้ยเขาก็ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนนะครับ การปฏิบัติตามพระธรรมวินัยจึงมีความจำเป็นตลอดกาลทุกเมื่อนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากทุกฝ่ายไว้ว่าขอให้เราร่วมด้วยและช่วยกันเช่นนี้กันต่อไปอย่าได้ย่อท้ออย่าได้ย่อหย่อนอย่าได้ถอยหนีเป็นอันขาดจะมากจะน้อยไม่สำคัญแต่สำคัญที่ใจของเราว่ามีความตั้งมั่นในการที่จะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนอุปถัมภ์ค้ำจุนส่งเสริมพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีกันหรือไม่พวกเราจะต้องทำให้ต่อเนื่องนะโยมนะนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในตอนต้นรายการวันนี้ทีนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์บอกข่าวญาติโยมสาธุชนถึงกิจกรรมซึ่งครูบาอาจารย์ได้จัดได้ทำให้แก่เรามีอยู่หลายกิจกรรมซึ่งถ้าจะนำมาประกาศมาบอกทั้งหมดในที่นี้ก็คงจะไม่ใช่เวลาที่จะเหมาะสมนะโยมนะก็ขอแนะนำญาติโยมอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าใครต้องการจะทราบว่าวัดไหนสถานีวิทยุใดมีกิจกรรมงานบุญอะไรเมื่อไรเวลาเท่าไรรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นให้โยมติดตามรับฟังสถานีวิทยุนั้นๆเอาไว้แล้วตอนต้นชั่วโมงก็จะมีสปอตโฆษณาประชาสัมพันธ์งานบุญกุศลให้เราได้ฟังกันเราก็ไปฟังกันในช่วงนั้นนั่นแหละแล้วเราจะทราบอย่างวัดหนองกายอำเภอแม่แตงเชียงใหม่เนี่ยกำลังสร้างอุโบสถทรงเจดีย์พุทธคยาอยู่ยังไม่แล้วเสร็จญาติโยมก็สามารถที่จะบริจาคปัจจัยเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนได้วัดหนองกายมีพระสงฆ์มาอยู่ปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมกันตลอดทั้งวันทั้งคืนเรียกว่าตลอดทั้งปีก็ว่าได้พระสงฆ์เหล่านั้นก็ต้องฉันภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลน้ำปานะตอนค่ำตอนเย็นทุกวันถ้าโยมมีศรัทธามีความสามารถก็รับเป็นเจ้าภาพภัตตาหารมื้อใดมื้อหนึ่งหรือวันใดวันหนึ่งทั้งวันก็ได้มีมื้อเช้ามื้อเพลแล้วก็น้ำปานะมื้อค่ำพระสงฆ์ท่านก็อยู่สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมตนเองอยู่อย่างนั้นที่วัดหนองกายนะโยมนะมีพระเยอะนะโยมแต่อยู่ข้างในอยู่ในป่าปริวาสท่านมาชำระศีลมาอยู่ปริวาสกรรมแล้วเจ้าอาวาสท่านก็ให้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระเป็นหลักเพื่อชำระศีลของตนเองให้บริสุทธิ์พระสงฆ์เหล่านี้ถือว่ามีความรับผิดชอบต่อตัวเองนะโยมพระที่ไปอยู่ปริวาสเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อตนเองเมื่อท่านรู้ตัวว่าต้องอาบัติสังฆาทิเศษซึ่งรองจากอาบัติปาราชิกเนี่ยนะฮะแล้วท่านก็สำนึกเมื่อสำนึกแล้วท่านก็หาสถานที่เพื่อชำระศีลตัวเองวิธีการชำระศีลก็คือการเข้าอยู่ปริวาสกรรมเรียกว่าอยู่ใช้นะโยมปกปิดเอาไว้กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ให้อยู่ปริวาสอยู่ใช้ไปเท่านั้นวันเดือนปีที่ตนเองปิดไว้โยมพอครบกำหนดแล้วพระอาจารย์ก็จะให้มานัดเพื่ออยู่มานัดอีก6 ราตรีเมื่อครบ6 ราตรีแล้วพระอาจารย์เหล่านั้นก็จะไปแสวงหาพระสงฆ์มานั่งอันดับเพื่อทำสังฆกรรมออกอัปพานให้กับพระสงฆ์เหล่านั้น
ให้กลายเป็นผู้หลุดจากอาบัติทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นภิกษุบริสุทธิ์เหมือนเดิมที่บวชมาตั้งแต่วันแรกญาติโยมเห็นอานิสงส์ผลไหมโยมการสนับสนุนส่งเสริมพระสงฆ์ที่มาอยู่ปริวาสเนี่ยโยมคิดว่าเป็นประโยชน์ไหมถ้าฟังอาตมาเมื่อสักครู่นี้แล้วได้ประโยชน์จริงๆคือเราได้พระภิกษุสงฆ์บริสุทธิ์ด้วยศีลกลับมาในสังคมเพิ่มขึ้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นงานปริวาสก็ต้องอาศัยญาติโยมช่วยกันบริจาคทำบุญทำทานอาหารน้ำดื่มให้กับพระสงฆ์เหล่านั้นเช่นกันญาติโยมที่วัดหนองกายมีกิจกรรมอยู่ปริวาสกรรมตลอดทั้งปีนะโยมนะใครจะร่วมทำบุญกับทางวัดหนองกายก็จดเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้โยมแล้วโยมก็โทรศัพท์ไปสอบถามด้วยตัวเองหมายเลขโทรศัพท์081-765-6469หรือ0837893642หมายเลขนี้นะโยมนะโทรเข้าไปสอบถามเรื่องการสนับสนุนทำบุญอาหารคาวหวานน้ำดื่มแด่พระสงฆ์ที่มาอยู่ปริวาสกรรมทั้งปีทั้งชาติที่วัดหนองกายนะถ้าโยมไม่ไปช่วยกันเนี่ยทางวัดก็ต้องแบกรับภาระเช่นนี้ไปตลอดทั้งปีเลยโยมจึงขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมได้ร่วมด้วยและช่วยสนับสนุนส่งเสริมกันนะโยมนะส่วนที่วัดศรีอุดมวงศ์นั้นก็จะมีงานวางศิลาฤกษ์มหาเจดีย์ศรีสงครามญาติโยมวัดศรีอุดมวงศ์จะสร้างเจดีย์อยู่ข้างๆอุโบสถนะใครที่ได้ยินประกาศประชาสัมพันธ์นี้แล้วจะร่วมทำบุญสร้างเจดีย์ที่วัดศรีอุดมวงศ์ให้โทรศัพท์ติดต่อไปที่เจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์โดยตรงเลยโยมที่หมายเลขโทรศัพท์ส่วนวัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยปัจจุบันกำลังสร้างมหาอุโบสถนะโยมญาติโยมสาธุชนท่านใดจะร่วมบุญในการสร้างมหาอุโบสถให้แก่วัดป่าจริยธรรมก็สามารถทำบุญได้อย่างต่อเนื่องตลอดไปเลยโยมนะติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เจ้าอาวาสโดยตรงหมายเลขโทรศัพท์ส่วนวัดอารามมงคลตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์วัดนี้ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่ท่านทำประโยชน์ให้กับสังคมมาโดยตลอดโดยเฉพาะการสร้างคนคือเด็กๆและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาทางวัดอารามมงคลก็จะรับเด็กเหล่านี้แหละเข้ามาอยู่ที่วัดอารามมงคลแล้วก็ให้การบรรพชาเป็นสามเณรทั้งหมดเพื่อให้สามเณรเหล่านั้นเนี่ยศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม
สร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของเขาเมื่อเขาได้ศึกษาเล่าเรียนจนกระทั่งได้รับความรู้จนจบแล้วเนี่ยเด็กเยาวชนเหล่านี้เขาก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเขาก็จะกลายเป็นกำลังสำคัญให้แก่พระศาสนาต่อไปตลอดชีวิตเลยโยมนี่อันนี้เขาเรียกว่างานสร้างคนคือพัฒนาคนให้มีองค์ความรู้ให้มีศีลให้มีธรรมเมื่อเขาออกไปจากตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเพศบรรพชิตหรือเป็นเพศคฤหัสถ์ก็ตามเขาเหล่านี้ออกไปกลายเป็นคนดีของสังคมเท่ากับว่าวัดอารามมงคลเนี่ยผลิตคนดีป้อนกลับสู่สังคมญาติโยมแล้วอย่างนี้ใครที่ส่งเสริมสนับสนุนก็จะได้บุญมหาศาลเลยโยมนะเท่ากับว่าเป็นการช่วยประเทศชาติบ้านเมืองอีกทางหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นใครจะส่งเสริมการศึกษาเล่าเรียนพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดอารามมงคลติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์อีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่ทำงานด้านการเผยแผ่ทั้งในสถานที่ต่างๆและทางสถานีวิทยุกระจายเสียงวัดนี้อยู่ไกลออกไปนะที่ปลายท้องทุ่งนานู่นนะโยมจะธุระกันดารนิดนึงแต่ทางวัดทั้งเจ้าอาวาสทั้งลูกวัดญาติโยมในหมู่บ้านตำบลต่างก็สู้กันช่วยกันรักษาทำรงความดีงามทั้งหลายทั้งปวงผ่านกระบวนการศึกษาเรียนรู้ที่ครูบาอาจารย์เหล่านี้ท่านได้ถ่ายทอดให้ทุกวันทุกวันทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นถ้าใครจะสนับสนุนวัดนี้โยมอาตมาจะยินดีเป็นอย่างยิ่งโทรศัพท์เข้าไปร่วมทำบุญกับท่านนะโยมนะวัดนี้ก็คือวัดบ้านปลาคูนอยู่ที่ตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัด101จัดรายการวิทยุเปิดธรรมะให้ญาติโยมได้ฟังกันทุกวันทางคลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดบ้านปลาคูนหมายเลขโทรศัพท์วัดทางภาคเหนืออีกวัดหนึ่งที่ทำงานในลักษณะที่คล้ายๆกันเลยนั่นก็คืองานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเมืองแต่อยู่บริเวณขอบของเมืองโยมไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองนะตัววัดนั้นตั้งอยู่เชิงเขาสุเทพนาดอยสุเทพนั่นเองอยู่ไม่ไกลจากวัดศรีโสดาของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าวาดวัดนี้เป็นพระสงฆ์ที่มีเมตตาจิตสูงรูปหนึ่งและท่านก็เป็นพระสงฆ์ที่เรียบง่ายไม่มีพิธีรีตองอะไรกันมากทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ
ของวัดวาอารามที่อยู่รอบนอกนะโยมท่านไม่ใช่พระอารามหลวงที่จะต้องมาปฏิบัติพิธีรีตองอะไรให้มันเคร่งครัดมากนักคือท่านแบบง่ายๆแต่ใจท่านสูงส่งนะโยมวัดนี้ก็คือวัดฝายหินวัดฝายหินตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เป็นคลื่นเดียวเลขเดียวกันกับวัดบ้านปลาคูนเลยและตอนนี้ท่านก็กำลังมีความดีใจที่ได้รับอนุญาตเป็นเจ้าของคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วโยมจะไม่แสดงความยินดีโทรศัพท์เข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือกิจการงานของวัดฝายหินกันหน่อยหรือโยมใครจะทำบุญกับวัดฝายหินนะโทรศัพท์โดยตรงไปที่เจ้าอาวาสเลยพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจนะโยมหมายเลขโทรศัพท์โทรศัพท์เข้าไปได้เลยนะโยมนะอีกวัดหนึ่งโยมไหนๆก็พูดก็กล่าวถึงแล้วอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีวัดนี้เจ้าอาวาสจบปริญญาธรรม5 ประโยคจบพระอภิธรรมบัณฑิตเป็นพระวิปัสสนาจารย์เป็นพระนักต่อสู้เพื่อพระพุทธศาสนามาโดยตลอดจนกระทั่งถึงปัจจุบันท่านก็ยังสู้เหมือนกับรายการคดีโลกคดีธรรมเป๊ะเลยโยมสู้ไม่มีวันถอยนะความอายุติธรรมความไม่เป็นธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองก็ดีโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นกับพระบวรพุทธศาสนาของเราเนี่ยหลวงพ่อองค์นี้ท่านก็สู้สุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันทำเท่าที่ความสามารถของท่านจะทำได้ปัจจุบันนั้นท่านเป็นด็อกเตอร์จบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยสงฆ์หมาดเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองอายุอานามท่านก็เข้า72 ปีนี้แล้วโยมแต่ท่านยังสู้ตลอดนะที่วัดก็มีสถานีวิทยุเผยแผ่ธรรมะตลอด24 ชั่วโมงเหมือนกันคลื่น 100.25 เมกะเฮิรตซ์ปรากฏว่าท่านจะได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการแล้วหรือยังนั้นไม่ทราบนะโยมเพราะว่ายังไม่สามารถติดต่อทางเครื่องมือสื่อสารได้แต่ถ้าหากโยมจะทำบุญกับวัดนี้นะโยมก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะวัดนี้ก็คือวัดสามชุกตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีหมายเลขโทรศัพท์โทรศัพท์ไปทำบุญกับหลวงพ่อได้เลยนะโยมนะและนี่ก็เป็นสถานีวิทยุและวัดวารามต่างๆที่ทางรายการได้มีการประสานติดต่อและนำรายการออกอากาศอยู่เป็นประจำญาติโยมอาตมาเชิญชวนญาติโยมช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนครูบาอาจารย์เหล่านี้กันนะในส่วนของรายการคดีโลกคดีธรรมนั้นอาตมาก็ได้ประกาศให้ญาติโยมได้ส่งเสริมรายการไปแล้วเมื่อตอนต้นปีและมันเป็นสัจจะอธิษฐานของอาตมานะโยมว่าในแต่ละปี
ทางรายการจะบอกบุญญาติโยมให้ร่วมสนับสนุนรายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยเพียงปีละครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งในปีนี้ก็ได้บอกบุญญาติโยมไปแล้วเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละตอนต้นเดือนมกราคมเนี่ยโยมบอกเบอร์โทรศัพท์บอกเบอร์บัญชีไปให้ญาติโยมก็ได้ฟังกันแล้วรู้แล้วถ้าใครจะมีศรัทธาจะร่วมทำบุญสนับสนุนรายการก็ทำตามที่อาตมาได้แจ้งบอกไปนั่นแหละอันนี้เพียงแค่มาปรารภให้ฟังนะว่าบอกไปแล้วนะโยมอาตมาจะไม่มีสิทธิ์บอกซ้ำในปีนี้อีกแล้วบอกได้แค่ครั้งเดียวตามสัจจะอธิษฐานที่ตั้งไว้โยมแต่สำหรับสวนป่าสามัคคีธรรมที่อาตมาภาพปลูกป่าไว้อยู่เนี่ยอันนี้ไม่ได้ตั้งสัจจะไว้แต่บอกตามโอกาสที่เหมาะสมอย่างตอนนี้ที่สวนป่าสามัคคีธรรมของอาตมากำลังที่จะล้อมรั้วด้วยลวดตาข่ายซึ่งมีจำหน่ายในท้องตลาดโดยเฉพาะตลาดออนไลน์โยมเราสั่งออนไลน์จ่ายเงินแล้วเขาก็ไปส่งให้เราถึงที่เลยม้วนละ 1,200 บาทท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์ท่านก็ทำมา1 ม้วนโยมแม่ฟองจันทร์ปัญญาตุ้ย2 ม้วนกว่าโยมแม่จันทิพย์แสงทอง1 ม้วนแล้วก็มีคุณโยมเหมยจุมอ่อนคุณยายติ๊บคุณตาอุ่นก็ร่วมกันมา1 ม้วนญาติโยมได้มาประมาณ5 ม้วนแล้วโดยที่สวนป่าสามัคคีธรรมนั้นต้องการ20 ม้วนถ้า20 ม้วนก็ยาวประมาณ1 กิโลเมตรญาติโยมเชื่อไหมว่าพื้นที่โดยรอบรั้วของสวนป่าสามัคคีธรรมของอาตมาเนี่ยถ้าล้อมรั้วโดยรอบแล้วจะเป็นระยะทางถึง1 กิโลเมตรนะโดยประมาณนะโยม1 กิโลเมตรโยมใครจะร่วมบุญก็ขอเชิญได้นะตามกำลังศรัทธาก็ได้โดยโยมโอนปัจจัยเข้ามาที่บัญชีธนาคารนี้ได้เลยธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี11421498997ธนาคารไทยพาณิชย์เลขบัญชี11421498997ชื่อบัญชีพระประหลัดนรงค์ฤทธิ์เป็นชื่ออาตมาโดยตรงเลยโยมอาตมาจะล้อมรั้วนะเพราะว่าสัตว์ตัวใหญ่ๆที่มีเขายาวๆเนี่ยมันพังรั้วเข้ามากัดกินต้นไม้เสียหายโยมอาตมาก็เลยต้องล้อมรั้วเพราะความจำเป็นใครจะรับเป็นเจ้าภาพก็ขอเชิญได้ม้วนละ 1,200 บาทท่วนๆจริงๆมันมีเศษนะ 2,000 กว่าบาทนั่นแหละนะ 2,200 กว่าบาทแต่อาตมาก็ตัดให้โยมว่า 1,200 บาทขออภัยนะ 1,200 บาทต่อม้วนหนึ่งเนี่ยยาว50 เมตรความสูง1 เมตร 50 เซนเป็นลวดตาข่ายถักรั้วทำรั้วนะโยมนะก็ขอเชิญทุกท่านร่วมบุญกันได้โยมโทรศัพท์นะโยมโทรศัพท์ของอาตมานะใครจะร่วมทำบุญแล้วโทรศัพท์มาแจ้งอาตมาได้เลย094
6 6 2 6 9 3 5 094 6 6 2 6 9 3 5ไปมาเวลาก็ใกล้จะหมดอีกแล้วท่านผู้ฟังนะเวลานี้เร็วจริงๆญาติโยมแท้จริงแล้วเนี่ยนะเวลาเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกโยมมันเป็นเพียงการสมมุติกันขึ้นมาใช้กับมนุษย์ในโลกให้มนุษย์ในโลกนั้นเดินไปตามที่เขากำหนดตามทางตามเวลาพวกเราบางทีก็ไม่ได้ฉุกคิดในเรื่องนี้กันซึ่งในตอนหลังๆเนี่ยมีผู้ที่มีข้อมูลในเชิงลึกเขาได้นำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลอาตมาฟังแล้วมันแปลงก็เลยสนใจลองติดตามรับฟังดูไปสักระยะหนึ่งเข้าท่าดีนะแนวทางแนวคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนี่ยมันตรงกับหลักของความเป็นจริงโดยเฉพาะเรื่องของเวลาที่เรานับกันอยู่ทุกวันเนี้ยบ่ายโมงเที่ยง3 โมง4 โมง5 นาฬิกา10 นาฬิกาพวกเนี้ยเอาเข้าจริงแล้วมันไม่มีนะโยมลองพิจารณาในข้อนี้ให้ดีแต่โยมต้องนั่งสมาธิถ้าไม่นั่งสมาธิแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกโยมเชื่ออาตมาไหมเรื่องเนี้ยถ้านั่งสมาธิแล้วโยมจะรู้จะเข้าใจในสิ่งที่อาตมาภาพกล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าเวลามันไม่ได้มีจริงในโลกหรอกโยมอย่าเพิ่งเชื่ออาตมานะให้โยมไปพิสูจน์ดูเองว่าจริงหรือไม่นะไปศึกษาเรียนรู้เรื่องการฝึกฝนอบรมตนตามหลักของสมาธิให้ดีแล้วเดี๋ยวโยมจะรู้เองโยมจะเข้าใจด้วยตัวของตัวเองนะโยมนะสำหรับวันนี้รายการก็มาสู่ช่วงท้ายแล้วท่านผู้ฟังก็ขอฝากทุกท่านทุกคนนะพระพุทธศาสนาของเรานั้นต้องการให้พวกเราเนี่ยช่วยกันผลักดันช่วยกันขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเรานั้นมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติใครไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรส่วนใครที่เห็นด้วยเราก็ออกมาสนับสนุนญัตตินี้กันนะโยมเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยของเราต่อไปในอนาคตที่จะได้ไม่ต้องตกเป็นทาสของใครเพราะทุกวันนี้คนที่ล่าอาณานิคมที่แท้จริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องนำกองกำลังอาวุธที่ทันสมัยเข้ามาบุกรุกประเทศอีกแล้วโยมเขาไม่ทำกันแล้วแต่เขามีวิธีที่ดีกว่านั้นเยอะซึ่งวิธีเหล่านั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้แต่เหล่าบรรดาอาตมาภาพหลายๆรูปที่ทำงานกันอยู่เนี่ยรู้แจ้งแดงแจ๋ไปหมดแล้วโยมแต่มันก็พูดทุกเรื่องไม่ได้เท่านั้นเองพูดได้เท่าที่พูดนะโยมนะเอาละเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำ